กลางปีนี้มันก็ไปเสริมต่อโครงการต่างๆที่มันมีมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาการเกษตรการเพิ่มอาชีพรายได้นะเพิ่มสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนนะครับรวมความไปถึงใช้ไปดูแลในส่วนของผู้ถือบัตรผู้มีรายได้น้อยเข้าไปด้วยนะครับก็วงเงินมันก็มากหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการสานต่อทั้งหมดที่เราทำมาแล้วนะครับระยะที่1ก็ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องของการเมืองนะไปเอางบมาไปหาเสียงจะไปหาเสียงได้ยังไงในเมื่อผมไม่ได้ไปให้กับใครสักคนเลยนะให้เป็นกลุ่มให้เป็นหน่วยให้เป็นพื้นที่นะให้เป็นหมู่บ้านคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติเร่งขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบยารองรับการปฏิรูประบบสาธารณสุขตามยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงยาจำเป็นที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึงพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรองนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติเปิดเผยหลังการประชุมกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติวันนี้ว่าในช่วง2 ปีที่ผ่านมาคณะกรรมการมีผลการดำเนินงานที่สำคัญคือได้ปรับปรุงบัญชียาหลักแห่งชาติแล้วเสร็จ4 ฉบับส่งผลให้เพิ่มการเข้าถึงยาจำเป็นเช่นวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกยารักษาตับอักเสบซียาสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ HIV รวมทั้งอยู่ระหว่างการพิจารณาวัคซีนป้องกันโรคฮิปเพื่อใช้ในแผนงานสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคในปี 2562ได้กำหนดราคากลางยาเพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายด้านยาของภาครัฐรวม667รายการช่วยประหยัดงบประมาณในปี 2561 ถึง 31,000 ล้านบาทได้ส่งเสริมการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลค่าใช้จ่ายด้านยาลดลงอย่างน้อย 3,000 ล้านบาทและเพิ่มการเข้าถึงยาใน6 กลุ่มโรคได้แก่โรคสมองเสื่อมลมชักแพ้อากาศโรคติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีโรคเอดส์และโรคความดันหลอดเลือดปอดสูงนายกรัฐมนตรีปลุกจิตสำนึกคนไทยร่วมลดปริมาณขยะโดยให้โรงเรียนเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการศาสตร์พระราชาว่าปัญหาขยะในประเทศไทยเกิดจากประชาชนไม่ค่อยตระหนักรู้เรื่องการใช้การแยกการทิ้งและการกำจัดขยะส่งผลให้มีขยะพลาสติกปีละประมาณ2 ล้านตันพร้อมทั้งยกตัวอย่างโรงเรียนปลอดขยะได้แก่โรงเรียนบ้านน้ำมินจังหวัดพะเยาเดิมใช้วิธีกำจัดขยะโดยการเผาก่อนที่ภายหลังจะจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางภายใต้หลัก 3R คือลดปริมาณขยะการใช้ซ้ำและการนำกลับมาใช้ใหม่ปัญหาของบ้านเราก็คือไม่ค่อยมีความตระหนักรู้เรื่องของการใช้การแยกขยะการทิ้งและการกำจัดขยะถ้าช่วยกันแยกขยะโดยเฉพาะพลาสติกเพื่อนำไปรีไซเคิลได้ก็จะเป็นการดีเรามาช่วยกันดีไหมครับเริ่มที่ตัวท่านเราทุกคนห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าหรือหน่วยงานราชการเริ่มต้นโดยการแยกทิ้งขวดน้ำพลาสติกก่อนนะครับแล้วค่อยปลูกนิสัยสร้างวินัยไปยังก็อย่างอื่นในอนาคตเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยผู้ประกันตนมาตรา39ที่สิ้นสภาพกว่า 760,000 คนได้รับสิทธิการคืนสภาพแล้วโดยสามารถตรวจสอบสิทธิได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศหรือโทรศัพท์สายด่วน1506ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่19 เมษายน 2562นายสุรเดชวลีอิทธิกุลเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกล่าวว่าพระราชบัญญัติการกลับเป็นผู้ประกันตนพุทธศักราช 2561 ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2561 เป็นต้นไปมีผลทำให้ผู้ประกันตนมาตรา39ที่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนจำนวน 762,274 คนอยู่ในข่ายได้รับการคืนสภาพให้กลับเป็นผู้ประกันตนเช่นเดิมโดยสามารถตรวจสอบสิทธิการคืนสภาพก่อนยื่นส่งเงินสมทบได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการสิ้นสภาพของผู้ประกันตนมาตรา39จึงขอให้ผู้ประกันตนปกป้องสิทธิของตนเองโดยให้ความสำคัญในการตรวจสอบการนำส่งเงินสมทบด้วยตนเองกับสำนักงานประกันสังคมอย่างสม่ำเสมอและควรนำส่งเงินสมทบอย่างต่อเนื่องหากผู้ประกันตนขาดส่งเงินสมทบ3 เดือนติดต่อกันหรือภายในระยะเวลา12 เดือนส่งเงินสมทบมาแล้วไม่ครบ9 เดือนจะสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนทันทีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง12 แห่งหรือโทรศัพท์สายด่วน1506
ตลอด 24 ชั่วโมงดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sso.go.th การปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อวานนี้เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่การเกษตรเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าไม้รวมทั้งเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักในเขื่อนทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในพื้นที่เป้าหมายทั้ง 8 หน่วยประกอบด้วยหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณพื้นที่บ้านโฮงหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดพิษณุโลกทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณพื้นที่3เงาหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุดรธานีทำให้มีฝนตกเล็กน้อยบริเวณพื้นที่ภูเรือและวังสะพุงหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงนครราชสีมาทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนลำตะคองหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดกาญจนบุรีทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณพื้นที่สังขละบุรีและพื้นที่รับน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์และพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดลพบุรีทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณพื้นที่สระโบสถ์หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดจันทบุรีทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราและพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำคลองสี่ยัดและหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทำให้มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและพื้นที่รับน้ำเขื่อนแก่งกระจานต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าครับรัฐบาลขอเชิญประชาชนร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมใต้ร่มพระบารมี236ปีกรุงรัตนโกสินทร์ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 เมษายน 2561 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของบุรพมหากษัตริย์ไทยที่ทรงสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นและเจริญรุ่งเรืองมาตลอดระยะเวลา 236 ปีโดยภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วยริ้วขบวนแสดงประวัติความเป็นมาของกรุงรัตนโกสินทร์การแสดงนาฏยะหุ่นไทยการจำหน่ายอาหารของดีวิถีชุมชนกิจกรรมยนต์วังหน้ายามเย็นเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำณโรงละครแห่งชาติพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครสวนสันติชัยปราการลานคนเมืองโรงภาพยนตร์สกาล่าและรอบเกาะรัตนโกสินทร์ทั้งนี้ขอเชิญผู้ที่สนใจแต่งกายชุดไทยไปร่วมงานได้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาตามที่สถานที่จัดงานกำหนดครับร่วมเดินหน้าประเทศไทยกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสามัคคีหรือการปรองดองกันไม่ได้หมายความว่าคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคนอื่นต้องพูดเหมือนกันหมดลงท้ายชีวิตก็ไม่มีความหมายต้องมีความแตกต่างกันแต่ต้องทำงานให้สอดคล้องกันแม้จะขัดกันบ้างก็ต้องสอดคล้องกันพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรข้าราชการต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากตำแหน่งหน้าที่และยึดถือประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนสารประโยชน์ของชาติและปวงประชาอีกหนึ่งหัวข้อเรื่องจริยธรรมที่ข้าราชการพลเรือนทุกคนพึงควรปฏิบัติทำความดีเพื่อชาติไทย7:16 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศสำนักข่าว KCNA ของทางการเกาหลีเหนือรายงานวันนี้ว่านายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือประกาศจะไม่ทดสอบนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธข้ามทวีปอีกพร้อมทั้งจะปิดสถานที่ทดสอบนิวเคลียร์ด้วยซึ่งคำประกาศดังกล่าวเป็นสิ่งที่สหรัฐแสวงหามานานและยังถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการทูตที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วบนคาบสมุทรเกาหลีในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ก่อนที่ผู้นำเกาหลีเหนือจะร่วมประชุมสุดยอดครั้งประวัติศาสตร์กับประธานาธิบดีมุนแจอินผู้นำเกาหลีใต้ในเขตปลอดทหารที่แบ่งแยกเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้รายงานระบุว่าผู้นำเกาหลีเหนือได้กล่าวต่อที่ประชุมพรรครัฐบาลว่าเมื่ออาวุธนิวเคลียร์ได้รับการตรวจสอบแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่เกาหลีเหนือจะต้องดำเนินการทดสอบนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธพิสัยกลางและขีปนาวุธข้ามทวีปอีกต่อไปเนื่องจากถือว่าภารกิจการทดสอบนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือได้เสร็จสมบูรณ์แล้วประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียพร้อมที่จะพบปะกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐตามคำเชิญของสหรัฐ
นายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเปิดเผยระหว่างให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเรียโนวอสตีเมื่อวานนี้ว่าขณะนี้รัสเซียกำลังรอรายละเอียดเกี่ยวกับคำเชิญดังกล่าวหลังจากที่ผู้นำสหรัฐได้เสนอที่จะพบปะกับประธานาธิบดีปูตินที่ทำเนียบขาวระหว่างการสนทนากันทางโทรศัพท์เมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาและรัสเซียหวังว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะให้ความชัดเจนเกี่ยวกับคำเชิญของเขารายงานระบุว่าคำเชิญของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นมีขึ้นก่อนที่สหรัฐจะสั่งขับนักการทูตรัสเซียครั้งใหญ่และหลังจากนั้นก็ไม่มีการสานต่อใดๆจนกระทั่งความสัมพันธ์ของสองประเทศเสื่อมถอยลงจากข้อกล่าวหาการใช้อาวุธเคมีในซีเรียชาวโรฮิงญาราว 800 ขออภัยครับชาวโรฮิงญาราว 80 คนเดินทางด้วยเรือไม้จากเมียนมาไปขึ้นฝั่งที่จังหวัดอาเจบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ตำรวจท้องที่ในจังหวัดอาเจเปิดเผยว่าทั้งหมดปลอดภัยดีและมีเด็กๆเล็กๆมาด้วยจำนวนหนึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดหาอาหารและตรวจร่างกายเป็นรายคนแต่ยังไม่มีข้อมูลว่าชาวโรฮิงญาเหล่านี้ล่องเรืออยู่กลางทะเลมานานเท่าใดรายงานระบุว่านับตั้งแต่ทางการไทยกวาดล้างแก๊งค้ามนุษย์ในปี 2558 มีชาวโรฮิงญาล่องเรือไปยังภูมิภาคนี้ลดลงแต่เริ่มเกิดกระแสวิตกว่าชาวโรฮิงญาอาจยอมเสี่ยงชีวิตอีกครั้งหลังจากกองทัพเมียนมาเข้าปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธในรัฐยะไข่เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนเกิดวิกฤตผู้อพยพชาวโรฮิงญาโดยเมื่อต้นเดือนชาวประมงอินโดนีเซียพบชาวโรฮิงญา5 คนบนเรือที่ลอยลำอยู่ห่างจากจังหวัดอาเจ325 กิโลเมตรจึงได้พาขึ้นฝั่งที่จังหวัดอาเจก่อนส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเฮลิคอปเตอร์ประสบอุบัติเหตุตกในจังหวัดสุลาเวสีกลางของอินโดนีเซียเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต1 คนและอีก9 คนได้รับบาดเจ็บโฆษกกระทรวงขนส่งอินโดนีเซียเปิดเผยกับสำนักข่าวซินหัวของทางการจีนว่ามีผู้โดยสารบนเครื่อง6 คนเป็นชาวจีนทั้งหมดรวมทั้งนักบินผู้ช่วยและพนักงานบริษัทที่ดำเนินกิจการเฮลิคอปเตอร์ได้รับบาดเจ็บนอกจากนี้อุบัติเหตุยังฆ่าชีวิตพนักงานของบริษัทอีกคนด้วยขณะที่โฆษกสำนักงานการจัดการภัยพิบัติแห่งชาติอินโดนีเซียแถลงว่าหลังทะยานออกจากลานขึ้นลงเฮลิคอปเตอร์ของบริษัทเฮลิคอปเตอร์ได้บินกลับและขณะพยายามลงจอดได้พุ่งชนพนักงาน2 คนทำให้คนหนึ่งเสียชีวิตและอีกคนได้รับบาดเจ็บต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยได้มีการมอบแผนการพัฒนาฟุตบอลแห่งชาติระยะยาว 20 ปีให้กับสโมสรสมาชิกเพื่อให้ถือปฏิบัติและพัฒนาเป็นไปในทิศทางเดียวกันรวมทั้งแจ้งให้กับสโมสรสมาชิกได้ทราบว่าในรอบปีที่ผ่านมาสมาคมมีรายได้สูงกว่ารายจ่าย90 ล้านบาทนางนนท์พันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้ได้รวบรวมเงินรางวัลที่จะมอบให้กับทีมฟุตบอลหญิงไทยที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีหน้าเป็นเงินประมาณ20 ล้านบาทโดยคาดว่าน่าจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมและถือว่าเป็นจำนวนเงินที่มากที่สุดนับตั้งแต่ทำทีมฟุตบอลหญิงมาเกือบ10 ปีพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยกล่าวว่าภายหลังจากการหารือกับนายเดวิดลาปาเจนประธานสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ UCI ประธานสหพันธ์จักรยานนานาชาติได้ให้ความสนใจที่จะให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการฝึกจักรยานในภูมิภาคเอเชียประเภท BMX และเสือภูเขาที่ศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีโดยประธานสหพันธ์จักรยานนานาชาติเห็นว่าขณะนี้แม้ว่าจะมีศูนย์ฝึกอยู่หลายแห่งในภูมิภาคเอเชียแต่ยังไม่มีศูนย์ฝึกสำหรับจักรยานทั้ง2ประเภทและศูนย์ฝึกของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยที่จังหวัดชลบุรีมีความพร้อมและสามารถที่จะรองรับการพัฒนาตั้งแต่ระดับเยาวชนโดยทางสหพันธ์กีฬาจักรยานนานาชาติพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในทุกเรื่องพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมโดยสมาคมต้องการที่จะยกระดับกีฬาทางน้ำให้มีมาตรฐานสากลซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลโดยขณะที่ทางสมาคมมีโครงการเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬาว่ายน้ำทั้งหมด3 กลุ่ม
ทั้งชุดที่เตรียมไว้สำหรับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ที่ประเทศอินโดนีเซียชุดที่เตรียมไว้สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์โดยจะมีการส่งนักกีฬาไปเก็บตัวและฝึกซ้อมในต่างประเทศอย่างต่อเนื่องและมีผู้ให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาว่ายน้ำในปีนี้รวมทั้งสิ้น49 ล้านบาทสำหรับการเก็บตัวและฝึกซ้อมนักกีฬาสมภพจันทร์ฝากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยรายงานครับต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่อันหนึ่งในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 เมษายนบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและมีลูกเห็บตกได้บางพื้นที่ซึ่งจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 8:13 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง90 เซนติเมตรและเวลา 23:14 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 2 เซนติเมตรท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดของอินเดียในสมัยนั้นนะครับอดข้าวอดน้ำจนถึงที่สุดแล้วก็ยังไม่ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณระยะเวลายาวนานที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตนโดยเปล่าประโยชน์เสียเวลาเปล่าๆนะครับ6 ปีก็ได้สดับเสียงพิณจากพระอินทร์ที่ดีดพิณ3 สายหนึ่งหย่อนเกินไปก็เสียงไม่เพราะสายหนึ่งตึงเกินไปก็เสียงไม่เพราะสายกลางๆไม่ตึงไม่หย่อนก็เป็นเสียงไพเราะเพราะพิ้งนะครับก็ทำให้ได้สติพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะที่บำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ในสมัยนั้นก็ได้สติว่าทางสายกลางด้วยเสียงพระอินทร์ที่มาดีดพิณ3 สายให้ฟังก็ได้สติได้ข้อคิดในการพิจารณาธรรมก็สามารถที่จะเดินทางสายกลางโดยปฏิบัติตามหลักของมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญานะครับเป็นฐานของวิปัสสนาอยู่แล้วเราก็เริ่มที่อธิศีลอธิศีลสิกขาศึกษาในศีลอธิจิตตสิกขาศึกษาในจิตอธิปัญญาสิกขาศึกษาในปัญญาดังนั้นเราก็ไม่ต้องอาทรร้อนใจนะครับถ้าเราเริ่มต้นมีศีลเป็นฐานที่เรามีโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5ก็ดีโครงการเหล่านี้มีมาก่อนถึงจะไม่มีโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5แต่มนุษย์ชายหญิงเรา
ถือมั่นในศีลห้าเคร่งครัดในศีลห้าก็ทำให้สีเลนะสุขติงยันติสุขติงยันติก็ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจได้เพราะเรารักษาศีลเมื่อเราไม่เบียดเบียนใครใครก็ไม่เบียดเบียนเรานะครับสีเลนะโภคสัมปทาคนเราจะมีโภคทรัพย์ของกินของใช้สมบัติภัสถานต่างๆก็ด้วยอำนาจของศีลถ้าเราจะเห็นได้ว่าอาจจะเป็นการทวนกระแสว่าคนทำผิดศีลในศีลห้าแล้วทำไมยังเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินั้นก็คงไม่นานแต่เราพิจารณาในเรื่องของความเป็นจริงสีเลนะโภคสัมปทาโภคทรัพย์สมบัติจะมานอนเนื่องได้สืบทอดจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยลงมาถึงรุ่นพวกเราแล้วก็ต่อไปถึงลูกหลานนั้นก็เพราะว่าต้องเป็นครอบครัวหรือเป็นตระกูลที่รักษาศีลก็จะรักษาสมบัติไว้ได้จะไม่อันตรธานไปสีเลนะนิพุติงยันติการที่เราจะล่วงพ้นจากความทุกข์ได้คือการปฏิบัติวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุในมรรคสี่ผลสี่นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เราเรียกว่าวิชาวิปัสสนานั้นก็ต้องมีฐานจากศีลถ้าศีลไม่มีฐานจากศีลเป็นบาตรสมาธิก็ไม่เกิดปัญญาก็ไม่เกิดหรือว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญามีสมาธิครับก็อาจจะเป็นการเจริญสมถะเพ่งกสิณของโยคีฤาษีแต่เขาเหล่านั้นก็ต้องมีฐานจากศีลไม่ได้เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือไม่ได้ไปทำผิดในศีลห้าก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วดังนั้นศีลจึงเป็นฐานที่สำคัญเราจะเจริญสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานเราจะเป็นชาวพุทธหรือชาวต่างชาติถ้าเขาเข้าในลักษณะ5ข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยสติไม่มาปัญญาไม่มีถ้อยคำนี้ควรฟังไว้เถิดหากสติมาแล้วปัญญาเกิดตัณหาตะเลิดกิเลสสลายสติไม่มาปัญญาไม่มีจดจำคำนี้วลีง่ายปล่อยใจกระเจิงระเริงละลายเพลิดใจลืมกายไร้ความควบคุมโทสะโทโสโมโหโมหะกำหนดไว้นะสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อมหากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมโทสะโทโสโมโหโมหะกำหนดไว้นะสติคอยคุ้มกำหนดใจและกายมิใช่เดาสุ่มสติคอยคุมรู้ตัวทั่วพร้อมสติกลับมาปัญญาร่าเริงจิตใจเคยเลิงรู้ตัวโดยอ้อม
หากปล่อยใจกายเผลอไปทุกย่อมหัวใจก็ย่อมฟุ้งซ่านให้มานเข้าคุมข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมใจกันจัดงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุท่านเจ้าคุณพระอภัยสารธาตุสังฆปาโมกข์ครูบาโสภาครบ187 ปีปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาไทยสมัยรัชกาลที่5และเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกท่านเกิดวันอังคารที่12 เมษายนพุทธศักราช 2374 มรณภาพวันอังคารที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2457 ก็เป็นส่วนที่จะได้มีกิจกรรมงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุกำหนดการประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุพระอภัยสารธาตุสังฆปาโมกข์ในวันที่ 21 เมษายน 2561 มีกำหนดการเวลา 12:30 นาทีพระสงฆ์และคณะศรัทธาพร้อมกันในพิธี 13:09 นาทีประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชานำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลอาราธนาธรรมประธานสงฆ์ให้ศีลแสดงพระธรรมเทศนา1 กันพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปเจริญพุทธมนต์และก็สวดมาติกาบูชากล่าวคำถวายน้ำสงฆ์อธิธาตุและถวายเครื่องทายทานพระสงฆ์อนุโมทนาสงน้ำรูปปั้นครูบาโสภาแทนเจดีย์อธิธาตุเป็นเสร็จพิธีข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมของวัดใหม่ห้วยทรายหมู่ที่ 4 ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ปัจจุบันก็มีพระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเป็นเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทรายพร้อมด้วยศรัทธาทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลร่วมกันเป็นเจ้าภาพท่านที่จะสอบถามรายละเอียดร่วมทำบุญสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสอบถามรายละเอียดได้ที่พระอธิการบุญเพ็งปิยธรรมโมเจ้าวาดวัดใหม่ห้วยทราย 0871815231 ร่วมบุญร่วมกุศลได้บุญสุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนสาระต่างๆวันนี้ผมกเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการก็จะนำเล่าประวัติของพระอภัยสารธาตุครูบาเจ้าโสภาของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็ทุกวันที่ 21 เมษายนของทุกปีก็จะมีการทำบุญเรียกว่าชาตการของครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารธาตุวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดขออนุญาตนำเล่าประวัติของพระอภัยสารธาตุครูบาเจ้าโสภาวัดฝายหินปฐมสังฆราชาของล้านนาไทยพระอภัยสารธาตุสังฆปาโมกข์ฉายาโสพโนนะครับก็ในส่วนเป็นพระมหาเถระผู้ทรงความรู้ในภาษาบาลีเชี่ยวชาญในกรรมฐานเป็นเจ้าอาวาสวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในอดีตตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกประวัติโดยย่อส่วนตัวของท่านนะครับที่เราได้รับมาเป็นข้อความที่ฝากไว้เป็นข้อคิดเตือนจิตเตือนใจของศรัทธาของวัดฝายหินก็ดีญาติธรรมทางใกล้ทางไกลที่มีความเคารพนับถือในตัวครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารธาตุก็ดีประวัติของครูบาวัดฝายหินชื่อเด็กชายควายหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าอุ่นเรือนเป็นผู้มีบรรพบุรุษมาจากเชียงแสนเกิดที่เชียงใหม่วันอังคารขึ้น1 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะพุทธศักราช 2374 บิดาชื่อหนานอินตะมารดาชื่อนางซอนในสมัยนั้นยังไม่ได้มีการตั้งนามสกุลท่านมีถิ่นฐานอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในสมัยนั้นเป็นเด็กที่มีบุคลิกลักษณะดีล่ำสันแข็งแรงมาแต่เด็ก
แผ่นดินล้านนาไทยนอกจากมีชื่อเสียงในความอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารแล้วก็ถือว่าเป็นหลักใหญ่ในสมัยอดีตนั้นก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ทางด้านเศรษฐกิจยังได้รับการต้อนรับจากอาคันตุกะอย่างน่าปลื้มปีติอย่างหนึ่งก็คือทางศีลธรรมอันดีงามของประชาชนสิ่งที่สำคัญของที่ได้รับรู้รับทราบกัน2ประการก็คือทั้งฝ่ายวัตถุทางโลกและก็ฝ่ายธรรมะอย่างที่2นั้นก็เป็นทางด้านจิตใจบ้านเมืองทรงไว้ซึ่งสันติสุขสิ่งที่ขอกล่าวในทางด้านจิตใจก็คือศีลธรรมอันดีงามของประชาชนว่ามีความรุ่งเรืองในยุคอดีตมาเป็นเวลาช้านานแล้วสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนมีศีลมีธรรมก็คือปราชญ์มีอยู่3ประการด้วยกันความเป็นอยู่ของประชาชนดีเช่นการทำมาหากินที่อยู่อาศัยไม่ลำบากข้อที่2สิ่งแวดล้อมจูงใจให้ดีมากเช่นวัดวาอารามอันสง่างามเป็นขวัญของวัดเป็นขวัญของบ้านเมืองผู้ที่คอยชี้แจงเอาใจใส่ในการทำดีมีความแข็งแรงในภาระหน้าที่โดยเฉพาะพระเถระครูบาอาจารย์สิ่ง3ประการนับว่าเป็นหลักสำคัญในการที่ทำให้ประชาชนมีศีลมีธรรมในยุคอดีตจนถึงปัจจุบันก็ขอเล่าถึงประวัติของครูบาวัดฝายหินในปีพุทธศักราช 2094 ในปีนั้นพม่าได้ยกกองทัพมาทำการลุกลานอาณาจักรล้านนาไทยก็มีการยึดนครต่างๆในภาคเหนือไว้ในอำนาจหมดนะครับแม้กระทั่งนครเชียงใหม่ราชธานีของล้านนาไทยในยุคนั้นได้กระจัดกระจายในส่วนกระจัดกระจายไพร่ฟ้าราษฎรต่างอพยพตัวเองไปอยู่ตามป่าตามเขาโดยมากการพระศาสนาวัดวารามเคยรุ่งเรืองก็อับเฉาเศร้าหมองลงในมีปัญหาด้านการบ้านการเมืองในสมัยนั้นสังฆะพระธรรมก็กระจัดกระจายไปคนละทิศละทางเมื่อยึดเมืองได้แล้วพม่าข้าศึกก็จะเข้ามานั่งเมืองด้วยการเป็นเหนือหัวอยู่ครองถึง236ปีก็มีคนล้านนาไทยกลุ่มหนึ่งอันมีพระยาสุรวลือชัยสงครามเจ้าทิพย์ช้างเป็นหัวหน้าเล็งเห็นความเสื่อมโทรมของพระศาสนาก็มีความสังเวชสลดใจเป็นอย่างมากก็ชักชวนบริวารมิตรสหายกลุ่มหนึ่งทำการกู้อิสรภาพของล้านนาไทยให้กลับคืนมาก็มีการเข้ายึดเมืองลำปางคืนได้ก่อนเจ้าทิพย์ช้างมีบุตรคนหนึ่งชื่อเจ้าฟ้าชายแก้วภายหลังพม่าที่รักษาเมืองเชียงใหม่รู้ระแคะระคายการกู้แผ่นดินจึงจับเจ้าฟ้าชายแก้วไว้แล้วได้นำไปคุมขังณเมืองเชียงใหม่เจ้าฟ้าชายแก้วมีบุตรหลายองค์ด้วยกันที่นับว่าเป็นยอดทหารหารอยู่ก็คือพระเจ้ากาวิระกับพระเจ้าธรรมรังการาชบุตรทั้งสองได้นำไพร่พลหักด่านเข้าเมืองเชียงใหม่เพื่อแหกเอาเจ้าฟ้าชายแก้วผู้เป็นบิดาได้มาแล้วก็ทำการขับไล่พม่าออกจากเมืองไปเจ้ากาวิระผู้เป็นพี่ใหญ่ก็ได้เข้านั่งเมืองเชียงใหม่เป็นปฐมกษัตริย์ต่อมาจัดบ้านเมืองแล้วและการพระพุทธศาสนาให้เป็นไปด้วยความรุ่งเรืองภาระใดที่เป็นของแผ่นดินล้านนาพระเจ้ากาวิระก็ได้รับไปจัดการหัวเมืองฝ่ายเหนือที่ใดยังไม่เป็นสุขด้วยทุกภัยเบียดเบียนจากการกดขี่ข่มเหงของพม่าผู้ครอบครองอยู่เจ้ากาวิระก็ได้ระดมกำลังไปตีเพื่อขับไล่พม่านะครับก็เป็นส่วนที่เราได้รับรู้รับทราบกันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังพระเจ้ากาวิระกับพระเจ้าธรรมรังกาผู้น้องได้ยกกำลังไปตีเชียงแสนเพื่อขับพม่า
ตกถอยไปแล้วสองพี่น้องก็ประชิดติดตามตีจนสุดเขตแดนล้านนาไทยก็ได้กวาดผู้คนมาเป็นจำนวนมากพวกที่พระเจ้ากัมเวระนำมาครั้งนั้นก็มีพวกไตยวนพวกลื้อเขินอันเป็นชาวล้านนาไทยเผ่าเดียวกันพระองค์ได้นำมาด้วยเมื่อมาถึงบ้านเมืองเชียงใหม่แล้วพระเจ้ากัมเวระก็ได้จัดให้อยู่ในคามเขตของบ้านเมืองต่อไปพวกลื้อให้ไว้ตะวันออกของเวียงพวกเขินก็ให้ไว้ทางใต้ของเวียงประตูเชียงใหม่อันพวกเขินนี้มีศิลปะวิทยาการในทางหัตถกิจและศิลปกรรมต่างๆเช่นในท้องที่อำเภอสันทรายสันกำแพงดอยสะเก็ดเหล่านี้ในบรรดาหมู่ชาวเขินที่พระเจ้ากัมเวระพามาทางเหนือนะครับท่านผู้ฟังเมื่อมาตั้งรกรากเป็นปึกแผ่นแล้วก็ได้ช่วยกันทำนุบำรุงบ้านเมืองและก็การศาสนาให้รุ่งเรืองสืบกันมาบรรลุถึงปีเต่าศรีมะโรงจัตวาศกนะครับพุทธศักราช 2374 ยังมีสามีภรรยาชาวเขินหนตะวันตกเวียงคู่หนึ่งมีผัวชื่อหนานอินตะผู้ภรรยาชื่อนางซอนได้กำเนิดลูกชายผู้หนึ่งในวันอังคารขึ้น1 ค่ำเดือน 8เหนือปีนั้นด้วยเหตุอัศจรรย์อยู่ว่าเวลาใกล้รุ่งที่ลูกชายกำเนิดนั้นควายโคที่ชาวบ้านปล่อยให้ไปหากินหญ้าตามลำพังในป่าทั้งหมดโดยไม่มีเจ้าของควบคุมดูแลก็ได้หวนกลับเข้ามาบ้านหมดทุกตัวโดยไม่มีใครต้อนจับมาโดยนิมิตอันเป็นมงคลเหตุนั้นลูกชายที่เกิดมาจึงได้ตั้งชื่อว่าควายเมื่ออายุผ่านปฐมวัยแล้วนะครับท่านผู้ฟังครูบามีความสมบูรณ์ตั้งแต่เด็กปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเด็กชายควายเติบโตก็ช่วยบิดามารดาทำกิจการต่างๆบางครั้งก็ไปเลี้ยงควายเป็นการช่วยพ่อแม่ตามวัยเมื่อเด็กชายควายอายุ11 ปีนะครับท่านผู้ฟังก็ได้มีสาธุเจ้าครูบามารวิชัยผู้มาเจริญศีลสมณธรรมในบริเวณดังกล่าวท่านก็ออกมารับบิณฑบาตทุกวันที่บ้านของพ่อหนานนะครับก็พบแล้วก็เห็นเข้าก็ครูบามารวิชัยจึงได้ขออนุญาตจากหนานอินตะผู้เป็นพ่อนำครูบาไปอยู่วัดด้วยในสมัยเป็นเด็กเด็กชายควายจึงมาเป็นลูกศิษย์วัดฝายหินกับครูบามารวิชัยเมื่ออายุ11 ปีเมื่อมาอยู่วัดก็ช่วยกันปรนนิบัติครูบาอาจารย์ตามลักษณะของเด็กวัดศิษย์วัดนะครับก็ศึกษาอักขระสมัยอดีตนั้นก็ตามประเพณีก็ก่อนที่จะอุปสมบทก็ก่อนที่จะบรรพชาจนถึงอายุ15 ปีครูบามารวิชัยผู้เป็นอาจารย์ก็ทำการบรรพชาให้สามเณรควายในปีนั้นสามเณรควายเมื่อได้น้อมตัวลงสู่ร่มเงาพระพุทธศาสนาเป็นสามเณรแล้วนะครับก็จึงก็อยู่ในความเรียกว่าเป็นสามเณรที่ว่าง่ายสอนง่ายมีความอุตสาหะวิริยะศึกษาอักขระสมัยนั้นแล้วก็พระไตรปิฎกในสำนักของอาจารย์จนเข้าใจอักษรศาสตร์และพระธรรมวินัยให้ได้เชี่ยวชาญได้เป็นอย่างดีก็เป็นที่ล่ำลือในสมัยนั้นว่าสามเณรควายผู้นี้รู้บาลีรู้มูลกระจายสัทธศาสตร์จนหาผู้ใดเสมอเหมือนไม่ได้เหมือนมิตรในส่วนของอายุวัยของสามเณรควายมาถึง22 ปีครูบามารวิชัยผู้เป็นอาจารย์ก็ทำการอุปสมบทในสำนักวัดฝายหินก็มีพระมหาเถรสวามีสิริวังโสวัดป่าแดงเป็นพระอุปชามีสาธุเถระอินตะวัดป่าแพ่งเป็นกรรมวาจาจารย์สาธุเถระมารวิชัยวัดฝายหินเป็นอนุสาวนาจารย์ได้ฉายาทางศ
ศาสนาว่าโสภาภิกขุ เมื่อได้อุปสมบทแล้วนะครับท่านผู้ฟังก็ศึกษาพระธรรมพระวินัยมูลกระจายเพิ่มเติมอีกในสำนักของพระมหาเถระสิริวังโสจวบจนปีพุทธศักราช 2398 นะครับอุปสมบทแล้วได้1 ปีท่านอาจารย์สาธุเถระมารวิชัยก็ได้ถึงแก่มรณภาพลงก็ต้องมารับภาระเป็นเจ้าวาดวัดฝายหินสืบต่อในครั้งนั้นกิจการพระบวรพุทธศาสนายังไม่เจริญเหตุนั้นโสภาภิกษุครูบาวัดฝายหินในสมัยอดีตก็รับภาระเป็นเจ้าวาดวัดฝายหินแล้วก็จัดการศึกษาขึ้นเป็นครั้งแรกทางอักขระภาษาเมืองมีการเรียนคัมภีร์มูลกระจายบ้างคัมภีร์สมัญญาพิธานนามบ้างครั้งนั้นเรียกว่าสทา8 มรรคฝ่ายพระปริยัติธรรมก็รุ่งเรืองขึ้นมาผู้สนใจศึกษาก็ได้มีมาทั่วทุกสารทิศต่างๆหัวเมืองอื่นออกไปอีกเช่นเมืองลำพูนลำปางแพร่น่านเชียงรายแม้กระทั่งเชียงตุงก็มีพระมาร่วมศึกษาด้วยนอกจากฝ่ายปริยัติธรรมแล้วเมื่อจบนี้ลดภาษาทางอักษรศาสตร์ภาษาล้านนาไทยภาษาบาลีมูลกระจายและเป็นผู้เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาและได้รับการยกย่องว่าเป็นพหูสูตรในสมัยนั้นโดยเฉพาะท่านครูบาเองก็ได้ออกไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานบำเพ็ญสมาธิวิปัสสนาในวิเวกสถานที่อยู่ใกล้กับวัดฝายหินนะครับเงื้อมผานะครับทางหลังวัดฝายหินห่างออกไปประมาณ200 เมตรหลักฐานก็ปรากฏอยู่ก็คือมีคนไปสร้างศาลาที่พักของผู้ไปคารวะวิสาสะธรรมกับท่านได้ไว้1 หลังในสมัยนั้นขั้นฝ่ายพุทธจักรคือสงฆ์ในร้านนาเจริญรุ่งเรืองเช่นนั้นทั้งคำวาสีอยู่ใกล้บ้านอรัญญวาสีอยู่ใกล้ป่าศิลปะวัฒนธรรมในร้านนาจึงเจริญรุ่งเรืองนอกจากฝ่ายปริยัติธรรมเจริญแล้วการบริหารพระศาสนาทางด้านปริยัติธรรมครูบาโสภาหรือท่านโสภาได้จัดให้มีขึ้นโดยคณะสงฆ์ที่เคยกระจัดกระจายเพราะการศึกษาได้จัดการเป็นหมวดหมู่ขึ้นด้วยความสามัคคีธรรมและสมรรถภาพของท่านจวบจนถึงปีพุทธศักราช 2438 เป็นปีที่ 36 ตั้งแต่อุปสมบทนะครับเป็นพระภิกษุมาพระเจ้าอินทวิชยานนท์ราชบิดาพระราชชายาเจ้าดารารัศมีพระเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่จึงได้ถวายตำแหน่งให้แต่งตั้งให้เป็นปฐมสังฆนายกองค์ที่1ของล้านนาไทยโดยมีสมณศักดิ์ตำแหน่งนามว่าปฐมสังฆนายกโสภาวัดฝายหินสังฆราชาที่1เชียงใหม่ในสังฆราชาทั้ง7มี1ปฐมสังฆนายกวัดฝายหินเชียงใหม่2สังฆราชาศาสนโพธิวัดแม่วางอำเภอสันปะตอง3สังฆราชาสรพังวัดนันทารามประตูเชียงใหม่ตระกูลเขินเชียงใหม่4สังฆราชาคันธาวัดเชตุพน5สังฆราชาคุบายะวัดหนองโขงเขตลำพูนภายหลังก็มาอยู่วัดดับไพอำเภอเมืองเชียงใหม่6สังฆราชาเจ้าตุปัญญาวัดพวกแต้มองค์นี้เป็นราชตระกูลณเชียงใหม่7สังฆราชายานะรังสีวัดสันขยอมในการถวายตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ฟังพระเจ้าอินทวิชยานนท์ได้ประกาศถวายเป็นมหาสังฆพิธีณวัดพระธาตุดอยสุเทพวันขึ้น15ค่ำเดือนวิสาขะ8เหนือจุลศก1257ก็บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองด้วยพระบวรพุทธศาสนาตามลำดับมาด้วยวิริยะอุตสาหะในการเอาใจใส่ฝ่ายปกครองและก็จัดสรร
การคณะสงฆ์ทั้งในด้านคันธธุระการศึกษาและก็วิปัสสนาธุระการปฏิบัติวิปัสสนาท่านก็ดำเนินการทั้งสองอย่างมาด้วยความเรียบร้อยเมื่อได้ถวายตำแหน่งสังฆนายกะและสังฆราชาทั้ง7ของเมืองแล้วได้1 ปีในปีพุทธศักราช 2439 พระเจ้าอินทวิชยานนท์และไพร่ฟ้าบ้านเมืองจึงอาราธนาให้ท่านมาจำพรรษาอยู่ณวัดเชียงยืนเหนือเวียงเชียงใหม่เพื่อจัดการคณะสงฆ์และก็การพระศาสนาได้โดยสะดวกในการพระศาสนาได้รุ่งเรืองเมื่อเวลาบ้านเมืองก็สงบสุขนั้นเสียงแต้ซ่องอนุโมทนาในกุศลผลบุญของครูบาโสภาประกาศหยาดน้ำแล้วก็ปล่อยหลวงก็เป็นมหากรรมพิธีอึงคนึงอยู่ไม่ได้ขาดในเวลาเช้ารุ่งอรุณสังฆภิกขุคือหมู่สงฆ์และสามเณรก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์โปรยบุญสุนทานอารามรุ่งเรืองเป็นขวัญเมืองเชียงใหม่ครับจนเสียงกังวานดังกล่าวของเด็กที่วัดสนั่นนะครับพระสงฆ์ก็สวดสูตรนั่งเป็นระเบียบตามอายุพรรษาการมีปริมณฑลการนุ่งห่มมัดอกตามแบบสังฆบุรพาจารย์แต่ก่อนมาเป็นผลผาสุกตั้งแต่ครั้งกันนั้นต่อมาอีกไม่นานเท่าใดยังมีกุลบุตรชาวชนบทผู้หนึ่งมีนามว่าปิงนะครับเป็นชาวบ้านรวงใต้อำเภอดอยสะเก็ดได้ไปทำการศึกษาพระปริยัติธรรมมาจากกรุงเทพตำนักวัดบวรนิเวศวิหารผู้เป็นเจ้าหัวคณะใหญ่ฝ่ายพระธรรมยุติกานิกายเรียนปริยัติจนสำเร็จปริญญาธรรมเป็นพระมหาปิงมาแล้วได้กลับมาสำนักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับมาพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงชาวบ้านชาวเมืองมีเจ้าขุนมูลนายฝ่ายใต้และก็ฝ่ายเหนือนิยมชมชอบในลัทธิธรรมที่มหาปิงนำมาจากใต้แต่ว่าการนิยมนี้ก็มีนัยยะ2 ประการเพราะเจ้านายฝ่ายสูงทางใต้นิยมเจ้านายฝ่ายไพร่และฝ่ายเหนือก็คล้อยตาม2เพราะลัทธิที่มหาปิงนำมาเป็นของใหม่คนก็ตื่นกันดังนั้นลัทธิใต้ที่มหาปิงนำมาจึงเรียกว่าลัทธิกุมผ้าไม่รัดอกนะครับเป็นที่นิยมของเจ้านายทั้งหลายแล้วการพระศาสนาฝ่ายเหนือก็ซบเซาลงไปผู้เอาใจช่วยฝ่ายที่เป็นเจ้านายก็เหลือน้อยเพราะไปนิยมกับนิกายใหม่ฝ่ายมหาปิงเสียจนหลายปีดีดักนะครับท่านผู้ฟังเมื่อได้ลูกศิษย์ลูกหาสาวกสาวิกามากมายแล้วพระมหาปิงก็ลงเรือร่องไปทางเวียงใต้ทำนองที่เป็นไปเพื่อรายงานตัวจวบจนกลับมาพระมหาปิงก็ได้รับตำแหน่งเจ้าคุณนพีศรีพิสารคุณขึ้นมาด้วยคนทั้งหลายก็ยิ่งรักใคร่เลื่อมใสมากยิ่งขึ้นเป็นล้นพ้นเจ้านายหลายคนนะครับท่านผู้ฟังถึงกับปวารณาตัวใส่ใจต่อฝ่ายพระมหาปิงหรือเจ้าคุณใหม่เสียฝ่ายเดียวลัทธิของเจ้าคุณนพีศรีจึงรุ่งเรืองในยุคนั้นจนเจ้านครเชียงใหม่ฝ่ายหนนอกครั้งนั้นก็คือเจ้าอินทวโรรสกำหนดอารามให้เป็นสำนักใหม่โดยนิมนต์ย้ายพระมหาปิงสำนักไปพำนักเสียที่วัดเชียงมั่นพระเจ้าอินทวโรรสเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่นี่รูปนี้มีพระองค์นี้มีน้ำพระทัยนะครับมีอคติครอบงำเสียแล้วที่ทิ้งวัดวาอารามทิ้งธรรมเนียมเดิมฝ่ายสงฆ์มาเป็นไปเรียกว่าทิ้งธรรมเนียมและการพระศาสนาครั้งนั้นก็เกิดการโอลเวงมากมายสังฆราชาครูบาวัดฝายหินจึงได้จัดการระงับความวิปฏิสารครั้งนั้นด้วยประการต่างๆแม้จะมิได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ฝ่ายใดก็ตามภายนอก
ได้ปกครองหมู่สงฆ์ทั้งหลายด้วยความเรียบร้อยมีบางครั้งที่ฝ่ายบ้านเมืองที่ไปติดข้างพระมหาปิงจะมีความเอ็นเอียงใช้อำนาจบ้างสังฆราชาราชครูบาฝ่ายหินก็มิได้ยอมนะครับถือธรรมาธิปไตยเป็นแบบในการปฏิบัติงานสงฆ์อยู่คนทั้งหลายที่ศรัทธาภาษาท่าตามขนบธรรมเนียมแผนเดิมพลอยตำหนิเจ้านายด้วยตามนัยยะต่างๆบางครั้งจวนเจียนเกิดความร้าวรานถึงขนาดใช้กำลังกันบ้างตามความดื้อรั้นการที่มีความเห็นผิดต่างฝ่ายก็มีอยู่ครับก็เรียกว่าทำให้ไม่มีใครเรียกว่าจะไหว้ตุป่าไหว้ตุบ้านตุป่าก็ได้แก่ครูบาฝ่ายหินความแตกร้าวในสมัยนั้นก็มีมากขึ้นจนลุกลามไปเป็นถึงฝ่ายบ้านเมืองเจ้านายทั้งหลายก็นำความกราบทูลพระเถระทั้งหลายในกรุงเทพอยู่เป็นเนืองนิดเมื่อความอื้อฉาวไปถึงพระกันของเจ้านายผู้ใหญ่แล้วนะครับท่านผู้ฟังทางฝ่ายใต้อันเป็นรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชรัชกาลที่5ได้ดำรัสถึงได้ดำรัสให้เจ้ากรมมหาดไทยไปอาราธนาขึ้นมาอาราธนาครูบาฝ่ายหินลงไปเฝ้าครั้งนั้นฝ่ายหนการพระศาสนาจึงโกลาหลปั่นป่วนด้วยข่าวลือประการต่างๆบางคนก็ว่าครูบาฝ่ายหินจะถูกกักตัวบางคนก็ว่าครูบาฝ่ายหินถูกข้อหาเป็นกบฏบางคนหมู่ที่เป็นฝ่ายปฏิปักษ์กับครูบาฝ่ายหินก็หาว่าถูกประหารชีวิตก็มีกรณีที่เล่าลือกว้างแผ่ไปอีกวันก็ถือว่าแผ่ไปทุกๆวันนะครับไม่ใช่วันเดียวนะครับจนครูบาลงเรือที่ท่าวัดชัยมงคลชาวบ้านชาวเมืองก็อึงคนึงสาธุไปส่งครูบาบางคนหูไม่มีน้ำหนักหูเบาก็ร้องไห้พระสงฆ์ที่มาเจริญชัยมงคลคาถาถวายครูบาฝ่ายหินเนืองแน่นอารามไปด้วยผ้ากาสาวพัดเต็มอยู่ที่ท่าเรือวัดชัยมงคลครูบาฝ่ายหินไปครั้งนั้นกับสังฆราชาที่5วัดเชตุพนขณะที่ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยแค่ล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยต้องเวทีชัยชโยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการข่าวบ้านวัดราชการดำเนินรายการโดยเกษตรเพชรสำริดการที่5ยิ่งภาษาท่าเรื่อมใสในจริยวินัยและอากัปกิริยาที่สังวรยิ่งที่สำรวมสงบเสงี่ยมของครูบาวัดฝ่ายหินจนวันต่อมาเสด็จเยี่ยมอีกหลายหนครูบาสังฆราชาทั้งได้ดูกิจการงานและศึกษาความเป็นไปในการพระศาสนาอยู่ที่กรุงเทพเป็นเวลาพอสมควรตราบจนกลับสู่นครพิงค์เชียงใหม่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงถวายพระราชทานตำแหน่งพระราชาคณะให้สังฆราชาที่1วัดฝายหินเป็นพระราชาคณะที่
ผ้าไผ่สารธาตุสังฆปาโมกข์ในปีพุทธศักราช 2449 และให้สังฆราชาที่ 5 วัดเชตุพนเป็นพระครูโพธิรังสีเป็นรองเจ้าคณะใหญ่เมื่อกลับสู่นครพิงค์เชียงใหม่ครั้งนั้นชาวบ้านชาวเมืองและคณะสงฆ์ได้นำขบวนเรือไปรับถึงจังหวัดลำพูนสังฆนาวานำเรือก็จึงเหลืองอลามไปด้วยพระภิกษุสามเณรทุกคุ้งแควน้ำพระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ท่าวัดชัยมงคลทางบ้านเมืองต่างปลื้มปีติกันอย่างมากการกลับของพระสังฆราชานายกะราชครูบางคนก็กับทอดกายและเอามวยผมก้มปูให้สังฆราชาได้เหยียบเดินก็มีแต่บางคนที่ใส่ซ้ำครูบาวัดไฝหินด้วยความริษยามายาถึงกับเป็นลมล้มบนคุ้มบนวังก็มีครั้งหลังนี้พระบวรพุทธศาสนาในร้านนาไทยจึงเจริญรุ่งเรืองเรียกว่าโชติช่วงชัชวาลมากขึ้นอีกมากนะครับในขณะที่เจ้าคุณพระอภัยสารธาตุสังฆปาโมกข์ครูบาโสภาวัดไฝหินกับสู่นครเชียงใหม่แล้วก็บริหารกิจการคณะสงฆ์ในนครพิงค์เชียงใหม่ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นลำดับทั้งในด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระในด้านสาธารณูปการก็ได้เป็นประธานสร้างวัดวาอารามเช่นกุฏิวิหารโบสถ์และถาวรวัตถุต่างๆทั้งในวัดและก็ต่างวัดในล้านนาไทยที่ชำรุดทรุดโทรมให้มั่นคงถาวรเป็นสง่างามสืบต่อมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับท่านผู้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งนำเล่าเรื่องนี้นะครับในส่วนลุมาถึงปีพุทธศักราช 2453 พระปิยมหาราชสวรรคตสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธมกุฎราชกุมารได้สืบสันติวงศ์ในรัชกาลที่ 6 เมื่อถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกก็ได้รัตนาราชครูสังฆราชานายกะอภัยสารธะวัดไฝหินลงไปร่วมในพระราชพิธีด้วยการไปกรุงเทพครั้งที่ 2นี้ท่านได้โอกาสวิสาสะสนทนาปรึกษากับพระเถรานุเถระทั้งหลายที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงเกี่ยวกับกิจการคณะสงฆ์ในร้านนายอีกซึ่งมีสมเด็จพระวรรณรัตน์จ่ายวัดเบญจมบพิตรเป็นต้นเป็นประธานภายหลังกลับจากกรุงเทพมหานครแล้วนะครับท่านผู้ฟังพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้มีพระบรมราชโองการอาราธนาพระธรรมวโรดมสมเด็จพระวรรณรัตน์จ่ายก็ให้ช่วยจัดการพระศาสนาฝ่ายหนเหนือการบริหารพระศาสนาในล้านนาไทยจึงเจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับจนปัจฉิมวัยสังฆราชใหญ่วัดฝายหินก็ได้ส่งพระสงฆ์ผู้เป็นกำลังศาสนาไปดูการบริหารคณะสงฆ์ที่กรุงเทพมหานครก็มีพระอินทจักรคัมภีรธรรมวัดเจตวันเจ้าคณะจังหวัดองค์ที่ 2พระอภิวงศ์ญาณรังกาวัดทุงอยู่เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ที่ 3พระคันธราโลโพธิรังสีวัดศรีดอนชัยเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ที่ 4นะครับก็เป็นส่งไปดูการพระศาสนาที่กรุงเทพนะครับฝ่ายการศึกษาพระปริยัติธรรมก็ได้จัดให้พระสงฆ์ที่มีวิริยะอุตสาหะเรียนบาลีนักธรรมผู้เป็นกำลังสำคัญมันสมองของพระศาสนาทำให้จังหวัดเชียงใหม่ในเวลาต่อมาก็มีพระครูปริยัติยานุรักษ์สุดใจวัดเกศการามเป็นต้นนะครับเจ้าคุณพระอภัยสารธาตุสังฆปาโมกข์ปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาอดีตเจ้าวาดวัดไฝหินและเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกได้บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาทั้งด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระตลอดจนการก่อสร้างธนุบำรุงถาวรวัตถุต่างๆของวัดในล้านนาไทยเป็น
งานสาธารณูปการเป็นการทำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาและศิลปะวัฒนธรรมในล้านนาไทยเจริญรุ่งเรืองเป็นที่ประจักษ์กับชาวล้านนาไทยจนถึงวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2457 ท่านได้อาพาธด้วยโรคชราและได้มรณภาพรวมสิริอายุ 83 พรรษา 83 ปี พระเถรานุเถระและศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจึงได้สร้างอนุสาวรีย์ไว้ณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตราบเท่าทุกวันนี้ดังนั้นปฐมสังฆราชาที่ได้รับการสถาปนาเป็นราชครูใหญ่จนถึงวันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช ในปีทุกวันที่ 21 เมษายนนะครับก็เรียกว่ามีชาติการปีนี้ก็เป็นชาติการนับอายุการเกิดของครูบาเจ้าโสภาครูบาฝายหินก็จะได้187 ปีนะครับก็เป็นการนำเล่ารวบรวมจากหนังสือประวัติของเจ้าคุณอภัยสารทะบ้างแล้วก็หลากหลายนะครับข้อมูลเหล่านี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดวันนี้ผมเกษตรเพชรสำลิดผู้ดำเนินรายการก็ได้นำเล่าประวัติครูบาหลวงโสภาผ้าภัยสารทะเป็นการถวายเป็นส่วนกุศลเป็นอาจาริยบูชาพระเถระครูบาอาจารย์ในยุคอดีตที่ยังมีวัดฝายหินตราบเท่าจนถึงทุกวันนี้กิจการคณะสงฆ์ฝ่ายปริยัติปฏิบัติของคณะสงฆ์ล้านนาของคณะสงฆ์เชียงใหม่ด้วยความขอบคุณนะครับก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลทุกวันที่ 21 เมษายนคณะสงฆ์คณะศรัทธาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลผู้มีความเคารพนับถือก็จะมีการจัดการส่งน้ำพระธาตุเรียกว่าอธิธาตุครูบาผ้าภัยสารทะครูบาโสภาและรูปเหมือนเป็นประจำทุกปีนะครับที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ปีนี้ก็เป็นไปตามที่ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับรู้รับทราบในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเล่าประวัติชีวประวัติของครูบาเจ้าโสภาผ้าภัยสารทะเป็นอาจาริยบูชาขอทุกคนทุกท่านฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันมนุษย์อมนุษย์เทวบุตรเทวดาทั้งหลายรับทราบอนุโมทนาสาธุการโดยทั่วหน้ากันท่านผู้ฟังที่เคารพในโอกาสหลังจากเทศกาลปีใหม่เมืองสงกรานต์ผ่านพ้นไปแล้ววันนี้ท่านเจ้าคุณประชานาถมุนีเจ้าวาดวัดดอนจันทร์ตำบลทัตตารามอำเภอเมืองเชียงใหม่มีธรรมเมตตาพร่ำสอนธรรมะเป็นแนวทางของการปฏิบัติในชีวิตประจำวันดังนี้ขอเจริญพรผู้ฟังรายการสถานีวิทยุแห่งนี้ธรรมะคือความจริงของชีวิตธรรมะได้แก่ศีลห้าเช่นมนุษย์ทุกๆคนมนุษย์จะมีศาสนาไม่มีศาสนารักชีวิตตนเองไม่ยอมให้ใครไม่ยอมให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเบียดเบียนชีวิตตนเองนี่แหละธรรมะคือความจริงของชีวิตธรรมะได้แก่ศีลห้าข้อที่สองมนุษย์ทุกๆคนจะมีศาสนาไม่มีศาสนารักสมบัติของตนเองปกป้องสมบัติของตนเองไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สินสมบัติของตนเองนี่แหละธรรมะคือความจริงของชีวิตธรรมะเป็นผู้ตอบโจทย์ชีวิตของเราได้ธรรมะเป็นผู้ตอบโจทย์ชีวิตของเราได้ธรรมะนั้นคือชีวิตของเราศีลห้าก็อยู่ในตัวตนของเราศีลห้ามีอยู่เป็นอยู่ในตัวตนของเราเมื่อศีลห้ามันมีอยู่เป็นอยู่เราต้องประพฤติปฏิบัติในให้อยู่ในบทบัญญัติหลักศีลห้าชีวิตปีใหม่เดือนใหม่วันใหม่ของเราจะเกิดคำว่ามั่นคงปลอดภัยยั่งยืนงอกงามศีลห้าเป็นกฎข
ของคนดีศีลห้าเป็นกฎของคนทำความดีคนทำความดีต้องประกอบด้วยศีลห้าคนทำความดีต้องประกอบด้วยศีลห้าหลักการเราจะสร้างความดีเราจะทำความดีก็ต้องประกอบด้วยศีลห้าเช่นเราจะสร้างกุฏิวิหารสักหลังหนึ่งผู้สร้างก็ต้องประกอบด้วยศีลห้าวัตถุสิ่งของที่เรานำมาสร้างก็ต้องประกอบด้วยศีลห้าเนื่องว่าบุคคลบริสุทธิ์วัตถุบริสุทธิ์จะทำให้บุญที่เราทำความดีที่เราสร้างก็จะเกิดผลกับชีวิตของเราความดีทุกคนต้องการความดีทุกคนปรารถนาอยากให้ความดีนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตของตนมันก็หนีศีลไม่พ้นอีกถ้าเราต้องการความดีเราปรารถนาแสวงหาความดีเราก็ต้องพึ่งเราต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติหลักศีลห้าศีลห้ามันเป็นลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายศีลห้ามันไม่จบมันไม่หมดพูดเท่าไหร่มันก็เป็นชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตของเราเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายศีลห้านั้นมันเป็นกฎในการสร้างคนดีสร้างความดีเป็นกฎการสร้างความสงบสุขเป็นกฎของสร้างความมั่นคงเป็นกฎของการสร้างความปลอดภัยเช่นลูกในครอบครัวใดลูกรักษาศีลห้าครอบครัวนั้นจะมีแต่ความสงบสุขพ่อแม่ก็มีความสุขขณะเดียวกันครอบครัวใดล่วงละเมิดศีลเช่นลูกขัดแย้งกันพ่อแม่ก็เป็นทุกข์เพราะว่าลูกขัดแย้งกันล่วงละเมิดศีลเพราะฉะนั้นศีลจะสร้างความสงบสุขสร้างสันติสุขในการดำเนินชีวิตศีลห้าเป็นเข็มทิศชี้ทางให้เราเดินถ้าเราเอาศีลห้ามาเป็นกรอบมาเป็นเข็มทิศชี้ทางเดินตามเงื่อนไขบทบัญญัติหลักศีลห้าชีวิตของเราก็จะถึงจุดหมายเป้าหมายอย่างมั่นคงงอกงามยั่งยืนตลอดเวลาศีลห้านั้นเป็นอาวุธที่ป้องกันความชั่วและปราบปรามคนความชั่วได้ความชั่วก็คือกิเลสเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายศีลห้าก็เป็นเครื่องมือกำจัดความชั่วร้ายป้องกันความชั่วร้ายศีลห้าเปรียบเสมือนกำแพงเปรียบเสมือนกำแพงเราป้องกำแพงคือป้องกันคนชั่วแต่ศีลห้าป้องกันความคิดคำพูดการกระทำของเราที่ไม่ดีป้องกันไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งมาเบียดเบียนชีวิตของเราถ้าคนทุกคนรักษาศีลคนทุกคนก็เหมือนบ้านหลังนั้นมีกำแพงมีรั้วบ้านทุกหลังมีรั้วมีกำแพงอยู่และมีความสุขอยู่อย่างมีความสุขสุขนั้นก็จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าใจสุขจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าใจสุขจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราทำการใดๆเป็นไปตามบทบัญญัติหลักศีลห้าศีลห้าเท่านั้นจะทำให้เราปกติสุขตลอดเวลาสาธุสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการนำศึกษาพุทธกิตติภาพพรรษามาถึงพรรษาสุดท้ายพรรษาที่45หลังจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วนะครับก็มีส่วนนำเล่ามาถึงพระมหากัสสปะเถระพร้อมด้วยพระเถระก็จะได้ทำสังฆายนาหลังจากมีการถูกกล่าวจ้วงจาบนะครับในธรรมวินัยโดยการทำสังฆายนาครั้งที่หนึ่งโดยพระมหากัสสปะเถระเป็นประธานก็นำเล่ามาถึงเรื่องของพระอานนท์ก็กล่าวถึงพระอานนท์ว่าพระอานนท์นั้นเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุโกธนะกับพระนางกิสาโคตมีเมื่อนับตามลำดับสากยวงศ์พระอานนท์ก็เป็นพระอนุชาและเป็นสหชาติของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เสด็จออกมหาพิเนศกรมพระก็ได้ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณพระพุทธองค์ได้บรรลุพระโพธิญาณแล้วทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐแล้วเสด็จไปกรุงกบิลพัสดุเพื่อโปรดพระโอษฐ์พุทธ
ระบิดาในขณะที่เสด็จกลับกรุงราชคฤห์แวะประทับที่อนุปิยะอัมพวันพระอานนท์พร้อมด้วยพระราชวงศ์5 พระองค์และอุบาลีผู้เป็นภูษามาราทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้ฟังธรรมกถาของท่านปุณณมันตานีบุตรผู้เป็นหลานของพระอัญญาโกณฑัญญะพระอานนท์ก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเป็นอริยบุคคลพรรษาที่20พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้งให้เป็นพุทธอุปถากประจำท่านเป็นผู้เอาใจใส่ในการอุปถากมีความจงรักภักดีในพระบรมศาสดาแม้ชีวิตก็สละแทนพระพุทธองค์ได้พระอานนท์เป็นผู้ประกอบด้วยความทรงจำธรรมะอันน่าอัศจรรย์เป็นผู้รักษาคลังพระธรรมของพระศาสดาทั้งที่ยังเป็นพระเสขะผู้ยังต้องศึกษาอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสรรเสริญพระอานนท์ว่าเป็นภิกษุผู้เป็นพหูสูตรมีสติมีคติมีทิฏฐิปัญญาและการเป็นอุปถากที่เลิศเพราะเหตุที่พระอานนท์เป็นผู้ทรงคุณการเป็นพระหูสูตรนั่นเองหลังจากพระศาสดาปรินิพพานแล้ว4 เดือนพระมหากัสสปะประสงค์จะทำการสังคายนาพระธรรมวินัยเหตุจากสุภัททวุฒิบรรพชิตกล่าวจ้วงจากพระธรรมวินัยพระมหากัสสปะเถระจึงเลือกให้พระอานนท์เป็นผู้วิสัชนาพระธรรมในส่วนของพระสุตตันตปิฎกและก็พระอภิธรรมปิฎกครั้งนั้นพระอานนท์คิดว่าพรุ่งนี้จะทำสังคายนาพระธรรมวินัยเรายังเป็นเพียงเสขบุคคลการจะไปประชุมร่วมกับพระเถระผู้เป็นอเสขะเป็นพระอรหันต์นั้นเป็นสิ่งไม่สมควรเลยก็บังเกิดความอุตสาหะเจริญกายคตาสติภาคเพียรเป็นอันมากตลอดราตรีนั้นจงกรมอยู่จนล่วงมัชฌิมยามดำริว่าเราอาจจะทำความเพียรมากเกินไปจึงลงจากที่จงกรมในเวลา ใกล้รุ่งเข้าไปสู่ที่พำนักด้วยประสงค์จะพักผ่อนขณะที่กำลังเอนกายลงนั้นศีรษะยังไม่ทันถึงหมอนเท้าทั้งสองเพียงพ้นจากพื้นในระหว่างนั้นจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายพระอานนท์บรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยอภิญญา6และปฏิสัมภิทา4ในคืนก่อนวันประชุมสังคายนานั่นเองครั้นใกล้ถึงเวลากระทำสังคายนาภิกษุพร้อมเพรียงกันแล้วพระอานนท์คิดว่าบัดนี้เป็นเวลาอันสมควรที่จะเข้าสู่ที่ประชุมเมื่อจะแสดงอานุภาพพระอานนท์ผุดจากพื้นดินแสดงตนบนอาสนะในขณะนั้นพระมหากัสสปะเห็นอาการพระอานนท์ดังนั้นก็ทราบว่าพระอานนท์ได้บรรลุพระอรหันต์แล้วมีความรู้สึกว่าหากพระศาสดายังดำรงพระชนอยู่พระพุทธองค์ก็จะพึงประทานสาธุการแก่พระอานนท์ในวันนี้แน่แท้บัดนี้เราจะให้สาธุการซึ่งพระศาสดาควรประทานแก่พระอานนท์ดังนี้แล้วพระมหากัสสปะได้ให้สาธุการ3 ครั้งในเวลาต่อมาพระอานนท์ดำริว่าเราจะได้ล่วงเวลาผ่านวัยมานานจนกระทั่งบัดนี้พระพุทธศาสนาได้แพร่หลายออกไปพอสมควรแล้วบรรดาภิกษุสงฆ์และเหล่าชนทั่วไปก็ยอมรับและปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาด้วยความเลื่อมใสสมควรแก่เวลาที่เราจะนิพพานได้แล้วท่านจึงแจ้งแก่ภิกษุและชนทั้งหลายว่าจากนี้ไปอีก7 วันเราจะนิพพานบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่2 ฝั่งแม่น้ำโรฮินีได้ทราบข่าวแล้วต่างกล่าวกันว่าพวกเราได้อุปการะพระเถระมามากดังนั้นท่านจึงควรนิพพานในเขตแดนของเราพระอานนท์เถระทราบความแล้วก็คิดว่าชนทั้ง2 ฝั่งนั้น
ำนี้ให้ความอุปการะแก่เรามาเท่าเทียมกันหากเราจะนิพพานบนฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะเกิดการวิวาทกันระหว่างชนทั้งสองฝั่งเป็นแน่จึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ณฝั่งใดขอให้ประชุมกันอยู่ที่ฝั่งของตนเราจะกระทำให้พวกท่านได้รับความพอใจโดยทั่วหน้าเท่าเทียมกันครั้นถึงวันที่7พระอานนท์เถระจึงสำแดงฤทธิ์ขึ้นไปประดิษฐานอยู่ในอากาศกลางแม่น้ำโรฮินีอธิษฐานว่าขอปาฏิหาริย์จงบังเกิดมีแก่สรีระของเราเมื่อเราดับขันธ์นิพพานแล้วขอให้เตโชธาตุบังเกิดขึ้นเผาไหม้สรีระเองและขอให้อธิธาตุของเราจงกระจายไปทั้งสองฝั่งน้ำเท่าๆกันคันแล้วก็เข้าสมาบัติในบัดดลบังเกิดเตโชธาตุพุ่งขึ้นเผาไหม้สรีระจนหมดสิ้นท่ามกลางแม่น้ำโรฮินีอธิธาตุของพระอานนท์กระจายตกลงยังสองฝั่งน้ำเท่าๆกันพระราชาแห่งโกริยนครและกบิลพัสได้สร้างพระเจดีย์ใหญ่บรรจุอัฐิธาตุของพระอานนท์ณสองฝั่งแม่น้ำนั้นชนทั้งหลายต่างก็คร่ำครวญถึงพระเถระด้วยความอาลัยยิ่งส่วนเรื่องของพระจุนทเถระเป็นบุตรของพราหมณ์วังคันตะและปนางสาลีถือกำเนิดที่บ้านนารกะเป็นน้องชายของพระสารีบุตรออกบรรพชาเป็นสามเณรตามพี่ชายตั้งแต่อายุ7 ขวบก็มีพระอานนท์เป็นอุปชาบรรพชาได้ไม่นานก็สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยอภิญญา6ในขณะที่ยังเป็นสามเณรภิกษุทั้งหลายนิยมเรียกมหาจุนทะหรือจุนทะสมนุเทศอุปนิสัยของพระจุนทะชอบอยู่ในสถานที่สงบสงัดอันเป็นสปายะควรแก่การบำเพ็ญสมณธรรมสมัยหนึ่งขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่หมู่บ้านสามคามแคว้นสกะเวลานั้นนิครนนาถบุตรเจ้าลัทธิผู้หนึ่งบำพักอยู่ณเมืองปาวาป่วยหนักก่อนตายได้คิดว่าลัทธิของเรานี้ไม่สามารถที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติตามสิ้นทุกข์ได้แต่หากเราจะกลับคำสอนในขณะนี้ก็จะไม่มีผู้ใดเชื่อฟังจึงหาทางทำให้บริวารแตกแยกกันเมื่อพระศาสดาในส่วนที่พระศาสดาจะได้แสดงธรรมโปรดในภายหลังเมื่อนิครนนาถบุตรถึงแก่กาลตายแล้วพวกนิครนแตกกันเป็นสองพวกเกิดขัดใจทะเลาะวิวาทกันว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงแต่เรารู้ทั่วถึงธรรมวินัยของเรานี้ต่างก็ถกเถียงกันตามความเข้าใจในสิ่งที่ตนได้รับฟังมาจากอาจารย์แม้สาวกอรหันต์ก็มีใจถอยกลับเห็นว่าธรรมวินัยที่นิครนนาถบุตรกล่าวสอนนั้นผิดให้รู้ผิดไม่เป็นทางนำออกจากทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่เป็นที่พึ่งอาศัยได้พระจุนทเถระนำความนั้นมาบอกกับพระอานนท์ทั้งสององค์จึงพากันไปกราบทูลความแก่พระศาสดาโดยคิดว่าเมื่อพระศาสดาปรินิพพานแล้วขอหมู่สงฆ์จงอย่าแตกแยกกันเช่นนี้เลยพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอานนท์ธรรมเราใดอันเราแสดงแล้วแก่เธอทั้งหลายด้วยความรู้ยิ่งสติปัฏฐานทั้ง4สัมมาปัฏฐานทั้ง4อิทธิบาท4อินทรีย์5ภละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8อานนท์เธอเห็นภิกษุของเราแม้2 รูปมีวาทะต่างกันในธรรมเหล่านั้นหรือพระอานนท์ทูลว่าข้าพระองค์ยังไม่ได้เห็นภิกษุแม้แต่2 รูปจะมีวาทะแตกต่างกันในธรรมเหล่านี้เลยพระศาสดาจึงตรัส3 มคามสูตรแสดงมูลเหตุของการวิวาท6 ประการภิกษุเมื่อเกิดความโกรธความลบหลู่ความริษยาความโอ้อวดความเห็นผิดความถือมั่นในความเห็นผิดของตนภิกษุควรละเสียให้สิ้น เ
พื่อระงับต้นเหตุแห่งการวิวาทจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าตัดถึงเรื่องของสารานิยธรรมทำเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกถึงกันก็จะทำความรักทำความเคารพกันเป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อไม่วิวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน6ประการตั้งกายกรรมมันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรตั้งวจีกรรมมันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรตั้งมโนกรรมมันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณรแบ่งปันลาภที่ได้มาโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณรรักษาศีลให้บริสุทธิ์เสมอกับเพื่อนภิกษุสามเณรมีความเห็นร่วมกันกับเพื่อนภิกษุสามเณรอื่นแล้วก็ตักเตือนว่าพวกเธอพึงสมาทานสารานิยธรรม6ประการนี้ประพฤติแล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่พวกเธอตลอดกาลนานจากนั้นทรงแนะนำพระมหาจุนทเถระให้เทียบเคียงกับพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วและควรสังคายนาคือรวบรวมพระธรรมไว้ให้เป็นหมวดหมู่เพื่อจะได้เป็นแบบแผนเดียวกันโดยถูกต้องทั้งเนื้อความและพยัญชนะทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนของพระศาสนาต่อไปในการเวลาภายหน้านอกจากนั้นก็ยังทรงแสดงปาสาธิกสูตรให้คำแนะนำว่าหากมีเจ้าหน้าที่อื่นใดมาสอบถามถึงอานิสงส์ของฌานสี่ว่าเพื่อหวังผลอะไรให้ตอบว่าหวังที่จะเป็นพระโสดาบันก็จะได้ตรัสรู้ต่อไปในเบื้องหน้าพระสกทาคามีเพื่อจะได้ตรัสรู้ต่อไปพระอนาคามีซึ่งจะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียวพระอรหันต์เพื่อความหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงพระมหาจุนทเถระออกจากการเป็นพระธรรมกถึกแล้วก็ยังมีความสามารถด้านอิทธิฤทธิ์ก็กล่าวในคราวที่พระศาสดาทรงแสดงจมกปาฏิหาริย์ว่าพระจุนทะในขณะนั้นยังเป็นสามเณรได้กราบทูลพระศาสดาขอแสดงปาฏิหาริย์แทนเมื่อพระศาสดาถามว่าเธอจะแสดงเช่นใดจุนทะสามเณรก็ตอบว่าจะไปเขย่าต้นว่าใหญ่ในชมพูทวีปนำผลว่ามาให้มหาชนที่ชุมนุมอยู่นี้บริโภคและจะไปนำดอกปาริชัดจากเทวโลกมาถวายพระศาสดาแต่พระพุทธองค์ทรงห้ามไว้พระมหาจุนทเถระเคยทำหน้าที่อุปถากพระศาสดามาก่อนที่จะทรงแต่งตั้งพระอานนท์แต่ก็ยังช่วยพระอานนท์อยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเว้นแต่เวลาที่ท่านต้องไปบำรุงพระสารีบุตรเถระเท่านั้นในเวลาใกล้จะปรินิพพานของพระศาสดายังตรัสเรียกให้พระมหาจุนทะปูผ้าสังฆาติเพื่อนอนพักที่ฝั่งแม่น้ำกากุธาก่อนที่พระศาสดาจะเสด็จถึงสารวันกรุงกุสินาราอันเป็นสถานที่ปรินิพพานหลังจากพระศาสดาปรินิพพานแล้วในเวลาต่อมาพระมหาจุนทเถระก็นิพพานแต่มิได้กล่าวถึงท่านนิพพานเมื่อใดอธิษฐานของท่านบรรจุอยู่ณที่ใดเวลาล่วงไปถึงสมัยของพระเจ้าโศกมหาราชนะครับท่านผู้ฟังก็กล่าวถึงพระเจ้าโศกขึ้นครองราชสมบัติในปีพุทธศักราช218พระเจ้าโศกมหาราชนั้นเป็นราชโอรสของพระเจ้าพินทุสารและพระนางธันมามีพระอนุชาร่วมพระมารดานามว่าติสะเมื่อเจริญวัยพระราชบิดาทรงแต่งตั้งให้เป็นอุปราชครองแคว้นอวันตีมีกรุงอุเชนีเป็นเมืองหลวงหลังจากพระราชบิดาสวรรคตจึงเสด็จกลับมายังปาตรีบุตรดำรงตำแหน่งพระราชาสืบแทนทรงรับสั่งให้สำเร็จโทษพระอนุชาต่างมารดาทั้งปวงเว้นติสสกุมารซึ่งเป็นอนุชาร่วมพระมารดา
แต่ผู้เดียว พระเจ้าโศกขึ้นครองราช4 ปีจึงกระทำการราชาภิเษกทรงตั้งติดสากุมารไว้ในตำแหน่งอุปราชระยะแรกที่ขึ้นครองราชพระเจ้าโศกทรงบริจาคทานแก่เหล่าพราหมณ์และปริพาชกตามที่พระราชบิดาเคยกระทำมาวันหนึ่งพระราชาประทับยืนอยู่ที่สีหบัญชรทอดพระเนตรเห็นนักบวชเหล่านั้นบริโภคอาหารด้วยมารยาทไม่เรียบร้อยไม่มีความสำรวมในอินทรีย์จึงรับสั่งให้เชิญนักบวชเหล่านั้นเข้ามาในพระราชนิเวศพระราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยาที่นั่งนั้นแล้วทรงทราบได้ทันทีว่านักบวชเหล่านั้นไม่มีธรรมที่เป็นสาระใดๆเลยพระราชาจึงถวายของที่ควรแก่การบริโภคแก่นักบวชเหล่านั้นแล้วก็ส่งกลับไปเวลาล่วงไปวันหนึ่งขณะประทับอยู่บนปราสาทพระราชาทอดพระเนตรเห็นสามเณรรูปหนึ่งมีกิริยามารยาทเรียบร้อยมีอินทรีย์สงบสมบูรณ์ด้วยอิริยาบถที่ดีนะครับกำลังเดินผ่านไปทางพระลานหลวงทรงพอพระทัยการก็ดำริว่าสามเณรน้อยรูปนี้น่าจะมีโลกุตตรธรรมแน่นอนทรงบังเกิดความเลื่อมใสและก็ความรักในสามเณรสมจริงดังคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าความรักย่อมเกิดเพราะเหตุ2 ประการเพราะการอยู่ร่วมกันในภพก่อนเพราะการเกื้อกูลกันในปัจจุบันสามเณรรูปนั้นก็คือนิโครธสามเณรโอรสของสุมาณะราชกุมารราชบุตรเรียกว่าราชบุตรองค์โตของพระเจ้าพินทุสารกับพระนางสุมาณาที่พระเจ้าโศกสั่งประหารก่อนจะขึ้นครองราชย์พระมหาวรุณเถระให้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ7 ขวบจึงได้สำเร็จอรหัตผลในขณะที่กำลังปรงผมพระราชารับสั่งให้อมาตย์ไปนิมนต์สามเณรเข้ามาในพระราชนิเวศเพื่อถวายบิณฑบาตทรงน้อมถวายอาหารทุกชนิดที่เตรียมไว้สำหรับพระองค์สามเณรรับอาหารบิณฑบาตแต่พอยังอัตภาพให้เป็นไปในที่สุดของภัตกิจพระราชาตรัสถามว่าพ่อเณรรู้พระโอวาทที่พระศาสดาทรงประทานแก่พวกพ่อเณรบ้างไหมสามเณรตอบว่ามหาบพิตรอาตมาภาพย่อมรู้โดยบางส่วนเท่านั้นพระราชารับสั่งว่าพ่อเณรขอจงแสดงโอวาทในส่วนที่พ่อเณรรู้นั้นแก่โยมบ้างนิโครธสามเณรได้แสดงอัปมาทวรรคซึ่งได้ถวายพระราชาว่าความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายความประมาทเป็นทางแห่งความตายพระราชาทรงพอพระทัยเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งในสามเณรก็อนุโมทนาแล้วพระราชาทรงรับสั่งว่าพ่อเณรโยมจะถวายทุวพัดที่ถวายเป็นประจำแก่พ่อเณรสามเณรถวายพระพรว่าอาตมาภาพจะถวายพัดเหล่านั้นแก่พระภิกษุสงฆ์พระราชาตรัสถามว่าพ่อเณรผู้ที่ชื่อว่าภิกษุสงฆ์แก่บุคคลเช่นใดสามเณรทูลตอบว่ามหาบพิตรบรรพชาได้อุปสมบทของอาตมาภาพอาศัยหมู่ภิกษุใดหมู่ภิกษุนั้นชื่อว่าภิกษุสงฆ์พระราชาจึงปวารณาถวายนิตยพัฒน์แก่ภิกษุสงฆ์ในพระราชนิเวศรับสั่งให้เลิกการบริจาคพัดแก่เหล่านักบวชนอกศาสนาทั้งสิ้นสามเณรยังพระราชาพร้อมทั้งบริษัทให้รับไตรสรณคมและเบญจศีลศีล 5ดำรงมั่นอยู่ในพระพุทธศาสนาติสสาอุปราชผู้เป็นพระพาดาร่วมมารดากับพระราชาวันหนึ่งเสด็จไปล่าเนื้อทอดพระเนตรเห็นพระโยนกมหาธรรมรักขิตาเถระผู้นั่งให้พญาช้างจับกิ่งสาระโบกพัดอยู่เกิดความปราโมทย์ว่าดำริว่าเมื่อไรหนอเราจะได้บวชเหมือนพระมหาเถระนี้พระเถระ
พระเถระนั้นรู้อัธยาศัยของติสสะอุปราชได้เหาะขึ้นไปในอากาศแล้วยืนอยู่บนพื้นน้ำที่สระโบกกรณีห้อยจีวรและผ้าอุตราสงไว้ในอากาศแล้วเริ่มส่งน้ำติสสะอุปราชเห็นอานุภาพของพระเถระทรงเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่งคิดว่าเราจะบวชให้ได้ในวันนี้ทีเดียวแล้วเสด็จกลับไปทูลพระราชาว่าหม่อมฉันจะบวชพระราชาทรงยับยั้งเป็นอเนกประการพระเจ้าโศกเมื่อไม่ทรงสามารถให้ติสสะอุปราชกลับพระทัยได้จึงทรงนำไปยังวิหารภิกษุเป็นอันมากได้ฟังข่าวว่าพระอุปราชจะบวชจึงพากันตระเตรียมบาตรและจีวรไว้พระอุปราชเสด็จไปยังเรือนเป็นที่บำเพ็ญเพียรแล้วได้ทรงผนวดในสำนักของพระมหาธรรมรักขิตาเถระพร้อมอัคคิพรหมผู้เป็นพระสวามีของพระนางสังฆมิตราในสุมาณราชกุมารโอรสของเจ้าอัคคิพรหมและพระนางสังฆมิตราทูลขอบรรพชาเป็นสามเณรในวันนั้นด้วยในครั้งนั้นมีกุลบุตรผนวดตามพระอุปราชอีกเป็นจำนวนมากเหตุผลอีกประการหนึ่งที่พระเจ้าโศกหันกลับมาเริ่มใสในทางพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นประมาณปีที่13หลังจากขึ้นครองราชย์พระองค์ยกทัพไปทำสงครามกับแคว้นกาลิงคะได้ประสบชัยชนะแต่ในการสงครามครั้งนั้นต้องสูญเสียทั้งชีวิตมนุษย์และก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากพระองค์ทรงสลดพระทัยจึงเปลี่ยนพระดำริจากสังฆามวิชัยการชนะด้วยสงครามเป็นธรรมวิชัยชนะด้วยธรรมคือชนะใจกันด้วยความดีสร้างสรรค์ประโยชน์สุขให้แก่ปวงชนโดยทั่วไปอย่างกว้างขวางนะครับก็เป็นส่วนที่พระเจ้าโศกทรงสร้างวัดและพระเจดีย์ซึ่งพระเจ้าโศกมหาราชนั้นมีความเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งวันหนึ่งพระราชาทรงถวายมหาทานที่อโศการามตรัสถามปัญหาท่ามกลางภิกษุสงฆ์ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญชื่อว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วมีประมาณเท่าใดพระสงฆ์ถวายพระพรว่ามหาบพิตรชื่อว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วมี 84,000 พระธรรมขันธ์พระราชาเมื่อทราบว่าพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามี 84,000 พระธรรมขันธ์จึงรับสั่งว่าเราจะบูชาพระธรรมขันธ์แต่ละขันธ์ด้วยวิหารแต่ละหลังประดิษฐานไว้ทั่วชมพูทวีปพระเจ้าโศกมหาราชจึงโปรดให้สร้างวิหารและเจดีย์ไว้ในนครต่างๆจนครบ 84,000 แห่งทั่วทั้งชมพูทวีปส่วนพระองค์เองก็ทรงสร้างมหาวิหารในเมืองปาตรีบุตรชื่ออโศการามก็มีพระอินทคุตตะเถระผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากสิ้นอาสวะแล้วเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างพระเถระได้ดูแลการก่อสร้างจนสำเร็จลงภายใน3 ปีเมื่อวิหารสร้างเสร็จแล้วพระราชาตรัสถามภิกษุสงฆ์ว่าโยมให้สร้างวิหาร 84,000 วิหารแล้วจะได้พระบรมธาตุจากไหนเล่าภิกษุสงฆ์ทูลว่าถวายพระพรพวกอาตมาภาพได้ฟังมาว่าสถานที่เก็บพระบรมธาตุมีอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนพระราชาจึงรับสั่งให้รื้อพระเจดีย์ในกรุงราชคฤห์ทั้งหมดก็ไม่พบทรงให้ทำพระเจดีย์คืนดีอย่างเดิมแล้วทรงพาบริษัท4มีภิกษุภิกษุณีบาศกบาติกาไปยังกรุงเวสาลีแม้ในที่นั้นก็หาไม่ได้เสด็จไปยังกรุงกบิลพัสเมืองปาวาเมืองกุสินาราเมืองอัลละกปะเวททีปะในที่ทุกแห่งที่เสด็จไปหรือพระเจดีย์แล้วก็ไม่ได้พระบรมธาตุเลยจากนั้นได้เสด็จไปยังรามคามเหล่านาคในรามคามไม่ยอมให้รื้อพระเจดีย์ของตน
รั้นทำเจดีย์เหล่านั้นให้คืนดีดังเดิมแล้วก็เสด็จกลับไปยังกรุงราชคฤห์นะครับก็เป็นเรื่องราวหลังพุทธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำเสนอมาถึงเรื่องของพระเจ้าโศกมหาราชยังไม่จบลงในหลังพุทธปรินิพพาน200 กว่าปีนะครับที่มีเรื่องราวที่นำเล่าต่อท่านผู้ฟังก็ติดตามในคราวหน้าขอทุกคนทุกท่านได้สร้างบุญบารมีเจริญรอยตามพระยุคลบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโชคดีในที่ทุกประการในการทุกเมื่อสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพในส่วนของการนำธรรมสาระวันนี้ผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดวิทยากรก็นำเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้คิดได้พิจารณากันในสารธรรมแบ่งปันความคิดดีๆก็พูดต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วเรื่องของกรรมฐาน2สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานก็ถือว่าอุบายสงบใจชื่อว่าสมถกรรมฐานอุบายเรืองปัญญาชื่อว่าวิปัสสนากรรมฐานพระโยคีผู้ปฏิบัติธรรมก็จะได้ขึ้นกรรมฐานเรียกว่าเป็นศิษย์มีครูนะครับทุกคนจะทำอะไรก็จะเป็นลักษณะศิษย์มีครูนะครับท่านผู้ฟังก็ต้องมีการไหว้ครูคำว่าครูที่สุดยอดในทางพระพุทธศาสนาก็คือพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูเป็นศาสดาเอกในโลกเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายดังนั้นถ้าเราได้พิจารณาถึงความเป็นครูของพระพุทธเจ้าที่สอนทั้งเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์แล้วก็มนุษย์ทั้งหลายในมนุษย์สีทวีปไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ชาวชมพูทวีปหน้ารูปไข่ก็คือพวกเรานี่แหละครับท่านผู้ฟังที่มีอายุขึ้นลงด้วยอำนาจของศีลห้าที่ไม่แน่นอนการถือปฏิบัติในศีลห้าเมื่อไม่แน่นอนแล้วก็ทำให้อายุในยุคที่ถือศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์เป็นศีลสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลเป็นศีลสมบัติเป็นผู้ถึงพร้อมมีความสมบูรณ์ด้วยศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือการมีศีลห้านะครับท่านผู้ฟังดังนั้นเราก็คงไม่ได้แปลกใจหรือว่ามีอะไรที่แปลกใจว่าเราได้ความสมบูรณ์ของความเป็นมนุษย์นั้นได้มาจากศีลห้าเป็นกุศลกรรมบทเป็นปากทางแห่งความเจริญในการได้เป็นมนุษย์ชาวชมพูทวีปนั้นถ้าเรามาพิจารณากันแล้วที่ว่าอายุไขขึ้นไปถึงเป็นอสงไขยปีนับไม่ได้ด้วยอำนาจของศีลห้าที่สมบูรณ์บริบูรณ์มากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ศีลห้ามีมากเท่าไหร่คนก็ไม่ฆ่ากันไม่ทะเลาะไม่เบาะแว้งกันอย่างในยุคปัจจุบันนั้นเป็นยุคขาลงด้วยอำนาจของศีลธรรมหรือว่าศีลห้าที่เสื่อมทรามลงในยุคที่ไขขึ้นนะครับท่านผู้ฟังถ้าเราพิจารณากันแล้วก็จะเห็นได้ว่าชาวชมพูทวีปนั้นมนุษย์ในยุคต้นกับก็จะมีอายุนับไม่ได้ถ้าเราจะหาคนแก่คนตายก็หาได้ยากเพราะว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็เห็นหน้ากันอยู่ร่วมในสังคมมนุษย์ด้วยกันของชาวชมพูทวีปเท่านั้นนะครับที่เราพูดถึงก็อายุยืนมากถึงอสงไขยปีนี้ไม่ใช่ธรรมดาจนนับปีไม่ได้เพราะศีลห้าเนี่ยนะครับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ทีเดียวในส่วนที่พระคุณเจ้าท่านสรุปศีลสีเรนะสุขติงยันติศีล5ข้อ5ประการเป็นต้นเหล่านี้ก็ดีที่ทำให้เราได้รับความสุขกายสุขใจอยู่ในสังคมในยุคต่างๆด้วยการไม่เบียดเบียนกัน
ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยความสมบูรณ์เหล่านี้อายุไขก็ไขขึ้นมากขึ้นนะครับก็จนถึงอสงไขยปีชาวชมพูทวีปซึ่งหน้ารูปไข่ก็คือโลกมนุษย์ใบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยยุโรปอเมริกาเอเชียด้วยกันโลกใบนี้100 กว่าประเทศนะครับในส่วนของชาวชมพูทวีปถ้ายุคใดไขขึ้นมีความสมบูรณ์ก็ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่มาปรงสังเวชในการที่อายุไขลดลงไปถึงที่สุดถึง10 ปีเป็นอายุไขก็เห็นแต่ภาพอนิจอนาถด้วยการเข็นฆ่ากันไม่ว่าจะเป็นระเบิดปรมาณูหรืออาวุธสงครามนิวเคลียร์หรืออะไรก็ตามในยุคข้างหน้าเราไม่ทราบนะครับว่าจะมีอายุอะไรที่เป็นการเข็นฆ่ากันในกาลียุคของการเข็นฆ่ายุคของการข่มเหงคะเนงร้ายยุคเรียกว่าทุกทรมานทีเดียวไม่ว่าจะเป็นส่วนของผู้ทำผิดแล้วถูกจำคุกถูกต้องขังหรือจับคนไปทรมานไปฆ่าไปเบียดเบียนกันให้อดข้าวอดน้ำด้วยการทรมานจนถึงตายยุคของการเข็นฆ่าที่เรียกว่ากาลียุคในปัจจุบันนะครับท่านผู้ฟังก็เข้ามาแล้วก็เป็นยุคที่เสื่อมศีลธรรมก็โดยเฉพาะอำนาจของศีล 5ที่เป็นพื้นฐานของคฤหัสถ์หรือความเป็นมนุษย์เรานี่นะครับที่ถือศีล 5เป็นพื้นฐานเบื้องต่ำรักษาศีล 5ยังไม่ครบถ้วนก็ไม่สามารถจะเป็นมนุษย์หรือเป็นคนที่สมบูรณ์กันก็ดูได้จากปัจจุบันนะครับในการที่เราได้พิจารณาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์พระธรรมพระวินัยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมแล้วก็บัญญัติพระวินัยไว้ก็เป็นรากฐานของพระพุทธศาสนาด้านพระวินัยแล้วก็พระธรรมคำสอนจากพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีตจนถึงปัจจุบัน28พระองค์ล่วงมาแล้วจนถึงองค์ปัจจุบันนั้นว่าสัพพปาปัสสะอาการนังไม่ทำความชั่วกุศลสูปสัมปทาทำกุศลคุณงามความดีทั้งหลายให้ถึงพร้อมสัจจิตะปริโยทปนังการทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองดังนั้นเมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์เราก็จะมีคุณธรรมแห่งการเมตตาก็ในปัจจุบันเราอาจจะมองไปที่คนหรือใครก็ตามที่ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ฆ่าสัตว์ก็นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นมังสวิรัติหรือจะอาหารเจก็ตามอันนั้นก็เป็นตามความเชื่อแต่ว่าคนเราไม่ใช่ละกิเลสเครื่องเศร้าหมองด้วยเรื่องของอาหารจะเป็นอาหารมังสวิรัติอาหารเจก็ไม่สามารถจะละกิเลสได้ถ้าไม่ใช่ทางที่จะประหารกิเลสหรือบุคคลที่ทานเนื้อทานอะไรอยู่ก็ตามก็ไม่ใช่จะหลุดพ้นจากการละกิเลสเครื่องเศร้าหมองกิเลส 1,500 ตัณหา 108หรือเราเรียกว่าโลภะโทสะโมหะไม่ใช่ละด้วยการกินหรือการบริโภครับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มแต่อยู่ในทางเอกายนมรรคทางแห่งการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่จะไปสู่ความบรรลุมรรคผลนิพพานที่จะเป็นตัวประหารกิเลสดังนั้นอันนี้ก็เป็นการบรรเทาการเบียดเบียนจัดด้วยการทานอาหารมังสวิรัติทานอาหารเจท่านจะทานเจไม่ทานเจนั้นเราผู้ดำเนินรายการก็มองว่าเรารับประทานอาหารหรือว่าทานอาหารถ้าพระคุณเจ้าก็ฉันภัตตาหารเพื่อยังชีพแต่จะไม่ได้ด้วยการเห็นการได้ยินหรือการรังเกียจว่าเขาฆ่าสัตว์เจาะจงมาเพื่อเราแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับหลายคนหลายท่านหลายรูปหลายนามที่ยังทานเจหรือทานมังสวิรัติก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เลวร้ายหรือก็ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์จากการทานอาหารเจหรือมังสวิรัติก็ไม่ได้ไปกล่าวโทษคนที่ยังทานเนื้ออยู่หรือยัง
บริโภคเนื้ออยู่นะครับก็ไม่ใช่อาหารนั้นไม่ใช่ทางหลุดพ้นจากการถือการอดดังนั้นในอินเดียโบราณเราจะเห็นได้ว่าโยคีที่ปฏิบัตินะครับอดข้าวอดน้ำทรมานตนพระพุทธเจ้าก่อนจะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณก็อดข้าวอดน้ำทรมานพระวรกาย6 ปีถ้าเราเห็นปางทรมานของพระโพธิสัตว์ก่อนการตรัสรู้ก็ผอมแห้งเกือบตายนะครับลมออกหูออกตานะครับทรมานอดข้าวอดน้ำแต่ก็ไม่ใช่ทางบรรลุมรรคผลนิพพานดังนั้นถ้าเราก็ไม่ได้ไปกล่าวโทษหรือว่ายกย่องคนที่ทานเจหรือทานมังสวิรัติหรือทานเนื้อแต่ทางพ้นทุกข์นั้นเกิดจากการปฏิบัติในมรรคมีองค์8ตามคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าธรรมจักรกับปวัตตนสูตรก็คือวิชาวิปัสสนากรรมฐานที่พระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลกพระองค์เดียวเท่านั้นที่ค้นพบวิชาวิปัสสนากรรมฐานส่วนสมถกรรมฐานก็มีอยู่คู่โลกนะครับฤาษีชีไพรที่ได้ปฏิบัติสมถกรรมฐานได้ฌานรูปฌานอรูปฌานฝึกจนชำนาญจนเกิดวสีชำนาญก็เป็นฌานสมาบัติเข้าฌานสมาบัติเหาะเหินเดินอากาศแสดงฤทธิ์ได้ในส่วนของคุณของฌานสมาบัติดังนั้นฌานสมาบัตินั้นก็เกิดในวิสัยของปุถุชนได้ของพระอริยบุคคลก็ได้ในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนาก็เป็นยุคของฤาษียุคของผู้ที่ปฏิบัติสมถกรรมฐานบำเพ็ญตบะบำเพ็ญที่เราเรียกว่าโยคีในอินเดียโบราณใครหลายคนในปัจจุบันได้เดินทางไปไหว้พระที่อินเดียก็ยังเห็นโยคีหรือผู้ที่บำเพ็ญตบะอดข้าวอดน้ำนะครับฤาษีก็ดีนิคัมพรพวกถือไม่นุ่งเสื้อนุ่งผ้านะครับแก้เสื้อแก้ผ้าเป็นลัทธิฉี่เปลือยก็ยังมีอยู่เขาคิดว่าการที่ไม่มีเสื้อผ้าไม่ได้นุ่งห่มเสื้อผ้านั้นจะเป็นการละกิเลสจะถูกทางจะผิดทางจะทางถูกทางผิดอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผู้ที่ผ่านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมาแล้วก็จะพิจารณาเห็นการที่ปฏิบัติของโยคีอินเดียโบราณจนถึงปัจจุบันจะถูกทางไม่ถูกทางแต่ว่าก็ชาวอินเดียจากยุคโบราณจนถึงปัจจุบันฤาษีชีพายบำเพ็ญตบะก็ยังมีผู้เคารพนับถือยอมรับนับถือกันว่าเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชทรงคุณตามตบะตามส่วนที่ฤาษีได้บำเพ็ญอยู่ตามถ้ำตามป่าตามเหวตามสถานที่ที่หลีกเล้นไปอย่างไรก็ตามถ้าเรามองกันถึงศีล5ที่พื้นฐานของความเป็นผู้มีตบะสมถกรรมฐานนั้นเกิดขึ้นอยู่คู่โลกนะครับแม้ในช่วงสุญญกับที่ไม่มีพระพุทธเจ้ามาบังเกิดนะครับก็ยังมีบุคคลที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญตบะเกิดขึ้นได้อยู่แต่ก็ไม่สามารถจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ก็จะไปบังเกิดเป็นรูปภพอรูปภพจากการที่ได้เจริญสมถกรรมฐานได้ฌานแล้วก็ได้ไปบังเกิดตามภพตามภูมิในการเข้าสมาบัติฌานสมาบัติก่อนตายก็จะไปบังเกิดตามฌานที่เป็นรูปฌานหรืออรูปฌานที่ไปบังเกิดในส่วนของรูปภพหรืออรูปภพนะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าวิถีชีวิตของเราท่านทั้งหลายนะครับที่ได้เกิดมาในยุคหนึ่งในสมัยหนึ่งก็ทำให้เราบางคนบางท่านอย่างเช่นเป็นฤาษีเป็นผู้มีบำเพ็ญแม้แต่ในยุคที่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในยุค 2,500 กว่าปีหรือในยุคการที่เป็นภัตตกัปนี้มีพุทธเจ้าบังเกิดแล้ว4พระองค์กัปปุสันโธโกนาคัมมโนกัสสโปแล้วก็โคตโมก็ในยุคของพระอริยเมตไตรัยที่จะมาอีกพระองค์หนึ่งในกัปนี้เรียกว่าภัตตกัปก็ไม่ได้ว่างเว้นจากพระพุทธศาสนาก็มีสมถกรรมฐานคู่กับวิปัสสนากรรมฐานเพราะว่าวิชาวิปัสสนานั้นเป็นการบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็สอน
ดังนั้นธรรมจักรกับปวัตนสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่ายสิปตนะมฤคทายวันเป็นพระธรรมเทศนากันแรกนั้นก็ทำให้เมื่อฟังธรรมมาจากกับปวัตนสูตรแล้วก็ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้ง5มีโกณทัญญะวัปปะพัทธิยะมหานามะอัสสชิซึ่งเป็นผู้อุปถากพระโพธิสัตว์ก่อนการตรัสรู้นะครับเห็นพระโพธิสัตว์คือเจ้าชายสิทธัตถะที่ออกผนวดแล้วก็บำเพ็ญไม่เป็นไปตามความเชื่อของอินเดียในสมัยนั้นนะครับอดข้าวอดน้ำจนถึงที่สุดแล้วก็ยังไม่ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณระยะเวลายาวนานที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตนโดยเปล่าประโยชน์เสียเวลาเปล่าๆนะครับ6 ปีก็ได้สดับเสียงพิณจากพระอินทร์ที่ดีดพิณ3 สายหนึ่งหย่อนเกินไปก็เสียงไม่เพราะสายหนึ่งตึงเกินไปก็เสียงไม่เพราะสายกลางๆไม่ตึงไม่หย่อนก็เป็นเสียงไพเราะเพราะพริ้งนะครับก็ทำให้ได้สติพระโพธิสัตว์เจ้าชายสิทธัตถะที่บำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ในสมัยนั้นก็ได้สติว่าทางสายกลางด้วยเสียงพระอินทร์ที่มาดีดพิณ3 สายให้ฟังก็ได้สติได้ข้อคิดในการพิจารณาธรรมก็สามารถที่จะเดินทางสายกลางโดยปฏิบัติตามหลักของมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางก็มีศีลมีสมาธิมีปัญญานะครับเป็นฐานของวิปัสสนาอยู่แล้วเราก็เริ่มที่อธิศีลอธิศีลสิกขาศึกษาในศีลอธิจิตตสิกขาศึกษาในจิตอธิปัญญาสิกขาศึกษาในปัญญาดังนั้นเราก็ไม่ต้องอาทรร้อนใจนะครับถ้าเราเริ่มต้นมีศีลเป็นฐานที่เรามีโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5ก็ดีโครงการเหล่านี้มีมาก่อนถึงจะไม่มีโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5แต่มนุษย์ชายหญิงเราถือมั่นในศีล5เคร่งครัดในศีล5ก็ทำให้สีเลนะสุขติงยันติสุขติงยันติก็ทำให้เรามีความสุขกายสุขใจได้เพราะเรารักษาศีลเมื่อเราไม่เบียดเบียนใครใครก็ไม่เบียดเบียนเรานะครับสีเลนะโภคสัมปทาคนเราจะมีโภคทรัพย์ของกินของใช้สมบัติภัสถานต่างๆก็ด้วยอำนาจของศีลถ้าเราจะเห็นได้ว่าอาจจะเป็นการทวนกระแสว่าคนทำผิดศีลในศีล5แล้วทำไมยังเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินั้นก็คงไม่นานแต่เราพิจารณาในเรื่องของความเป็นจริงสีเลนะโภคสัมปทาโภคทรัพย์สมบัติจะมานอนเนื่องได้สืบทอดจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพ่ออุ้ยแม่อุ้ยลงมาถึงรุ่นพวกเราแล้วก็ต่อไปถึงลูกหลานนั้นก็เพราะว่าต้องเป็นครอบครัวหรือเป็นตระกูลที่รักษาศีลก็จะรักษาสมบัติไว้ได้จะไม่อันตรธานไปสีเลนะนิพุติงยันติการที่เราจะล่วงพ้นจากความทุกข์ได้คือการปฏิบัติวิปัสสนาบรรลุมรรคผลนิพพานบรรลุในมรรค4ผล4นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เราเรียกว่าวิชาวิปัสสนานั้นก็ต้องมีฐานจากศีลถ้าศีลไม่มีฐานจากศีลเป็นบาตรสมาธิก็ไม่เกิดปัญญาก็ไม่เกิดหรือว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญามีสมาธิครับก็อาจจะเป็นการเจริญสมถะเพ่งกสิณของโยคีฤาษีแต่เขาเหล่านั้นก็ต้องมีฐานจากศีลไม่ได้เบียดเบียนสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่หรือไม่ได้ไปทำผิดในศีล5ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วดังนั้นศีลจึงเป็นฐานที่สำคัญเราจะเจริญสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานเราจะเป็นชาวพุทธหรือชาวต่างชาติถ้าเขาเข้าในลักษณะ5ข้อไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดไม่กล่าวคำเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นเครื่องดองของเมาปัจจุบันเราก็ผนวกเรื่องของยาบ้ายาไอยาอีกัญชายาฝิ่นเข้าไปอีกก็เป็นผิดศีลข้อที่5ข้อสุราผสมเข้าไปด้วยทั้งเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ยาเสพติดทุกประเภทนะครับผนวกกันเข้าไปก็ถือว่าถ้าผิด
ข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าเป็นความเสื่อมเสียไม่สามารถจะเข้าถึงคุณธรรมชั้นสูงได้ดังนั้นสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งครอบครัวใดที่มีผู้นำครอบครัวเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านมีลูกมีหลานนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมก็เป็นเรื่องที่เห็นว่าครอบครัวในยุคอดีตหรือยุคปัจจุบันก็ตามที่เป็นครอบครัวที่ขาดศีลขาดธรรมไม่ได้นำพาศีลธรรมเข้าสู่จิตใจของผู้ที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านหรือคนในครอบครัวลูกหลานญาติมิตรก็ตามก็จะทำให้เกิดความหายนะความเสื่อมในส่วนของความเสื่อมจากอบายมุขต่างๆปากทางแห่งความเสื่อมมากมายทีเดียวที่มีเรื่องของอบายมุขเข้ามาครอบงำเราภาคประชาชนมนุษยชาติทุกวันนี้แสวงหาความสุขด้วยการทำผิดศีลห้าก็คงจะเป็นเรื่องที่ทรมานกายทรมานใจเมื่อสร้างเหตุไม่ดีก็รับผลของความทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้นดังนั้นถ้าเรามาพิจารณาแบ่งปันความคิดดีๆสู่ท่านผู้ฟังซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญากันแล้วก็ในยุคใดๆในยุคของศีลธรรมเจริญขึ้นก็ทำให้มนุษย์ไม่รังแกกันไม่เบียดเบียนกันไม่ทำลายกันแต่ในยุคที่ผิดศีลห้าที่เราเรียกว่ากาลียุคแห่งการเข็นฆ่าทะเลาะเบาแว้งกันขัดแย้งกันก็จะใช้อาวุธหรือเครื่องทุ่นแรงที่จะเป็นอาวุธปืนอาวุธต่างๆเป็นหอกเป็นดาบในสมัยโบราณเป็นปรมาณูนิวเคลียร์ในปัจจุบันก็แล้วแต่ก็จะตายกันเป็นเบื่อคนก็จะอายุสั้นลงเพราะว่าไม่สามารถจะอยู่ไปตามอายุไขถ้าเราเห็นว่าในยุคพุทธกาลที่พระโพธิสัตว์ลงมาบังเกิดนั้นมนุษย์อินเดียโบราณ 2,500 กว่าปีนั้นมนุษย์มีอายุไข100ปีเสื่อมทรามลงมาลดลงไป25ปีเหลือ75ปีเป็นอายุไขในปัจจุบันถึง 2,600 ปีก็จะเหลือ74ปีลดลงไปทุก100ปีเพราะว่าฆ่ากันรังแกกันข่มเหงกันก็ด้วยอำนาจโลภะความอยากโทสะความโกรธโมหะความลุ่มหลงในส่วนของอำนาจบาดใหญ่ที่เกิดขึ้นก็อยากเป็นใหญ่อยากเป็นเจ้าโลกอยากเป็นผู้มีอำนาจครอบครองเป็นผู้เรียกว่าแผ่อิทธิพลเป็นประเทศมหาอำนาจเป็นชาติมหาอำนาจก็ด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลงที่เข้าสิงอยู่ในจิตใจความมืดมนอนทการก็มีมากขึ้นดังนั้นก็ปัญหาของการเข็นฆ่ากันก็มากขึ้นทำให้อายุขัยของคนเรานี่จะลดลงไปตามหลักวิชาการในทางพุทธศาสนา100 ปีลดลงไป1 ปีจนถึง10 ปีก็ภาพอเนจอนาถของการเข็นฆ่านั้นไม่ว่าพี่น้องก็ฆ่ากันเองไม่ใช่ญาติก็ฆ่ากันเองนานาประเทศก็ข่มเหงฆ่ากันเราจะได้ทันเห็นการเข็นฆ่ากันในยุคสงครามโลกครั้งที่3หรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่คนจะเกิดมาในยุคปัจจุบันและก็จะเกิดมาในยุคอนุชนที่เกิดมาในภายหน้าก็ตามนะครับก็เป็นยุคของการเข็นฆ่าพระคุณเจ้าที่เคยตั้งมั่นเคร่งครัดในศีลธรรมก็อาจจะหย่อนยานในพระธรรมพระวินัยตามคำสอนก็เป็นข่าวเกลียวกล่าวกันนั้นก็เรียกว่าบาปเป็นปัจจัยให้เกิดบาปบุญเป็นปัจจัยให้เกิดบาปก็ความจริงพระภาคกาสาวพัสต์เป็นธงชัยของพระอรหันต์เป็นปัจจัยของบุญที่เราจะได้สร้างบุญแต่เราก็มารับข้อมูลข่าวสารเรื่องของพระคุณเจ้าทุศีลผิดศีลทำอะไรต่างๆรวมไปถึงพวกเราคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็อาจจะทำเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เกิดการเสื่อมทรามทางศีลธรรมนะครับก็ฝากเป็นแง่คิดกันว่าถ้าศีลธรรมอยู่ในจิตในใจยังรักษากายวาจาและจิตใจของพวกเราอยู่จะเป็นบรรพชิตจะเป็นคฤหัสถ์เราก็สามารถช่วยกันจันลงรักษาพระพุทธศาสนาหรือผู้ที่นับถือในต่างศาสนาก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนนับถืออยู่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งสำหรับพี่น้องชาวพุทธเราถ้าได้มีโอกาสปฏิบัติกรรมฐานในส่วนของสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานโดยเฉพาะวิชาวิปัสสนากรรมฐานก็เชิญชวนท่านทั้งหลายได้แสวงหาสำนักปฏิบัติธรรมสำนักวิปัสสนาที่มีพระวิปัสสนาจารย์สอนสั่งสอนแล้วก็นำท่าน
เข้าสู่การปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรมนะครับก็เป็นไปตามหลักสูตรของวิปัสสนาดังนั้นพระวิปัสสนาจารย์ก็จะน้อยลงเมื่อเป็นอย่างนี้ผู้ที่จะเข้าสู่การปฏิบัติก็น้อยตามไปและก็จะเสื่อมสูญไปหมดไปในที่สุดนะครับท่านผู้ฟังก็ขอให้เราได้รักษาพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ก็คือฆราวาสผู้ครองเรือนก็ไม่เคร่งครัดไปถือศีล8ก็ถือศีล5เคร่งครัดให้สมบูรณ์บริบูรณ์ส่วนวันศีลวันธรรมสวนะก็ถืออุโบสถศีลหรือสมาทานศีล8ก็เป็นอัฏฐศีลอุโบสถศีลก็ได้หรือสำหรับแม่ชีก็เป็นผู้ถือศีล8ตลอดชีวิตก็เป็นเรื่องที่ส่วนสามเณรก็ถือศีล10พระคุณเจ้าก็227นะครับส่วนจะมีการอุปโลกกันใหม่ในยุคปัจจุบันว่ามีภิกษุณีเกิดขึ้นนั้นก็ผู้ดำเนินรายการไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นไปตามเรื่องของการบัญญัติแต่ว่าก็เป็นเหตุให้เกิดบุญเกิดกุศลได้นะครับเพศหญิงก็ถือว่าสิทธิสตรีแต่ว่าจะถูกจะผิดตามหลักพระวินัยหรือไม่อย่างไรก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้าครับวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดวิทยากรแบ่งปันความคิดดีๆสู่ท่านผู้ฟังในเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นการผนวกเรื่องของศีลธรรมไม่กลับมาโรกาจะพินาศขอทุกคนทุกท่านยึดมั่นในศีล5สุขกายสุขใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพการแบ่งปันความคิดดีๆวันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการก็นำธรรมสาระต่างๆให้ท่านได้คิดได้พิจารณากันเรียกว่าพี่รู้2น้องรู้1กันนะครับก็ถือว่าเป็นการได้ศึกษาตนเองเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเราก็จะได้รับรู้รับทราบว่าในสกลกายของเรานั้นกายอันยาววากว้าง1 ศอกหนา1 คืบก็คือของแต่ละคนแต่ละท่านก็ย่อมจะมีความสุขความทุกข์จากการได้อัตภาพร่างกายมาสมบูรณ์เท่ากันไม่เท่ากันอย่างไรนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในส่วนอวัยวะ32ของเราตาหูจมูกแล้วก็อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งตั้งแต่เกศาผมโลมาขนขาทันตานะครับผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่านะครับที่อยู่ในสกลกายทั้งที่เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟสิ่งเหล่านี้นะครับก็เรียกว่าย่อมเกิดขึ้นย่อมตั้งอยู่ย่อมหายไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเมื่อแตกสลายก็วัยใน10แต่ละวัย10 ปีอาบน้ำบ่หนาว20 ปีเที่ยวสาวบ่เบื่อ30 ปีก็ถือว่าเป็นหนุ่มซึ่งกำลังแข็งแรง40 ปีก็มีสติปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์50 ปีก็เช่นเดียวกันมีสติปัญญาพร้อมนะครับในกำลังกายกำลังสติปัญญา60 ปีก็เริ่มโรยราเริ่มอ่อนแรงที่คนทำงานข้าราชการก็จะเรียกว่าเกษียณอายุราชการ70 ปีก็อ่อนแรงน้อยลงนะครับ80 ปีก็เรียกว่าอ่อนแอลง90 ปีก็เรียกว่ากลับมาเป็นเท่าทารกอีกครั้งหนึ่ง100 ปีไข้ก็ตายไม่ไข้ก็ตายอะไรทำนองนั้นก็เรื่องราวเหล่านี้นะครับท่านผู้ฟังถ้าเรามาพิจารณากันในสังขารของความเป็นหญิงเป็นชายถ้าเราจะพูดเรื่องของปรมัตถ์และก็บัญญัตินั้นก็เป็นเรื่องของการสมมุติว่าเป็นหญิงสมมุติว่าเป็นชายสมมุติว่าเป็นเด็กสมมุติว่าเป็นผู้ใหญ่สมมุติว่าเป็นคนไทยคนกัมพูชาลาวเมียนมาเวียดนามจีนอินเดียฮ่องกงหรือว่าลังกาหรือแต่ละประเทศก็เรียกกันไปก็หญิงชายเหล่านั้นก็เป็นชาติพันธุ์ที่
นานาประเทศมากกว่า100 กว่าประเทศนะครับที่เราได้รับรู้รับทราบกันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราได้รับรู้รับทราบซึ่งเรื่องของชาติพันธุ์ส่วนเรื่องราวที่เกี่ยวกับการมีสติปัญญากำหนดรู้ในเรื่องของรูปกายก็คือสรีระบางคนก็ได้เรียกว่าจักขุที่สมบูรณ์บริบูรณ์มาสมประกอบนะครับก็เมื่อใช้ไปนานๆจากเด็กๆตาที่เคยเห็นแจ่มใสชัดเจนก็เริ่มสั้นหรือยาวก็จะประกอบแว่นใส่ทำให้ช่วยในการมองเห็นนะครับหูก็เช่นเดียวกันที่เคยได้ยินเสียงชัดเจนก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนก็เปลี่ยนไปตามอายุตามวัยจมูกดมกลิ่นก็เช่นเดียวกันลิ้นที่เคยสัมผัสรสอาหารเครื่องดื่มอาหารและเครื่องดื่มก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปสิ่งที่สัมผัสกายปัจจุบันนี้มีเครื่องปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นแอร์คอนดิชั่นพัดลมแก้ความร้อนแก้ความหนาวกันในฤดูหนาวเครื่องทำความอบอุ่นร่างกายเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มและก็เครื่องที่ทำความร้อนในช่วงหน้าหนาวก็มีอะไรที่เราได้เห็นแต่ว่าเราก็ถูกปกปิดกันในเรื่องของบัญญัติที่เราติดกันในบัญญัติสมมุติกันเรียกว่าสมมุติสัจจะความจริงโดยสมมุติว่าเป็นหญิงเป็นชายสมมุติว่าเป็นชายชื่อนายนั้นนายนี้ชื่อว่าเด็กชายนั้นเด็กชายนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติกันบางคนก็มีชื่อซ้ำๆกันในจังหวัดต่างๆทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศแต่อาจจะแตกต่างกันที่นามสกุลบัญญัติใช้นามสกุลพ่อหรือใช้นามสกุลสายแม่ก็แล้วแต่ก็เป็นส่วนที่ชื่อนามสกุลก็บัญญัติกันขึ้นมาสมมุติกันขึ้นมาก็เป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนการเปลี่ยนแปลงของโมฆะธรรมที่เราเห็นกันเราดูตัวเราอาจจะตั้งแต่จำความได้ก็อาจจะมองไม่เห็นตัวเองแต่ว่าถ้าเราโตมาเป็นผู้ใหญ่ในขณะนี้เราก็จะมองเห็นเด็กตั้งแต่แรกเกิดหรืออุลตร้าเข้าไปดูหญิงตั้งครรภ์ที่สามารถเห็นเด็กหญิงเด็กชายที่อยู่ในครรภ์ได้แล้วในปัจจุบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เจริญและทันสมัยก็สามารถอุลตร้าเข้าไปเห็นว่าหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นเป็นหญิงเป็นลูกชายหรือลูกสาวเป็นหญิงหรือเป็นชายอะไรทำนองนี้พ่อแม่ก็ลุ้นกันนะครับแต่บางคนก็ไม่ได้ลุ้นกันในทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็รอลุ้นกันในตอนคลอดหรือว่าผ่าตัดออกมาก็แล้วแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็สมมุติกันว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นสามีเป็นภรรยาเป็นสถาบันครอบครัวหนึ่งซึ่งพ่อแม่ก็อยู่กินกันมายาวนานมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองบางวงตระกูลก็มีลูกหลานหลายนะครับมีชื่อเสียงก็มีไม่มีชื่อเสียงก็มีก็แล้วแต่วงตระกูลที่อยู่ที่ไหนอย่างไรถ้าเรามองไปที่คนอินเดียโบราณในยุค 2,500 กว่าปีนั้นก็ก่อนหน้าพระพุทธองค์จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนธรรมและวินัยกับมนุษย์และเทวดาทั้งหลายในบทว่าสัทธาเทวมนุษสานังนั้นเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็คือสอนมนุษยชาติที่เป็นมนุษย์แล้วก็มนุษย์นั้นไม่ใช่มีเฉพาะในส่วนของชมพูทวีปพวกเราหน้ารูปไข่เท่านั้นที่มีอายุขึ้นลงไม่แน่นอนถ้ามีศีล 5สมบูรณ์บริบูรณ์ก็นับเป็นอสงไขยปีถ้าผิดศีลธรรมอายุก็ไขลงนับ
10 ปีเป็นอายุไขเรียกว่าสารวันเตี้ยลงลดลงอำนาจของศีล 5นี่แหละครับท่านผู้ฟังที่เราได้ตั้งข้อสังเกตเห็นกันอย่างชัดเจนว่าคนทำผิดศีล 5มากขึ้นหรือว่าลดน้อยลงถ้ามีการทำผิดศีล 5ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เสพกามที่ผิดกล่าวคำเท็จแล้วก็ดื่มสุราเมรัยหรือว่ายาเสพติดดังนั้นในข้อใดข้อหนึ่งหรือผิดทั้ง5ข้อก็ตามก็จะทำให้สังคมพลเมืองของประเทศพลเมืองของหมู่บ้านพลเมืองของตำบลพลเมืองของอำเภอพลเมืองของจังหวัดพลเมืองของประเทศขยายออกไปในนานาประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปอเมริกาแถบเอเชียเราก็ตามในโลกใบนี้100 กว่าประเทศคนเรานั้นมีชีวิตอยู่ไม่เกิน100 ปีในปัจจุบันแต่ว่าอาจจะเกิน100ก็มีน้อยมากนะครับอยู่ที่การดูแลสุขภาพอนามัยของตนทั้งหญิงทั้งชายที่ยืนยาวนานมีอยู่แต่ว่าอำนาจของศีล 5ที่จะทำให้อายุไขขึ้นนะครับเรียกว่าอายุมั่นขวัญยืนอายุวัฒโกธนวัฒโกที่ว่ามีอายุวัฒนะเจริญด้วยอายุเจริญด้วยทรัพย์เจริญด้วยสิ่งดีๆงามๆนั้นก็เกิดจากการทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาหลายชาติพันธุ์นะครับวันศีลวันพระก็เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมยังมีขนบธรรมเนียมประเพณีพาคนในครอบครัวสามีภรรยาเข้าวัดลูกหลานเข้าวัดที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรือวัดที่เราศรัทธาเรื่อมใสจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนของการที่เราเข้าไปวัดนั้นก็มีความหมายได้บริจาคทานได้สมาทานศีลได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้เจริญสมาธิกรรมฐานไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาสมาธิกรรมฐานจะเป็นทำวัดเช้าวัดเย็นหรือมีโครงการปฏิบัติธรรมนำสุขก็รวมกลุ่มกันปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็แล้วแต่โอกาสที่จะพึงได้พึงมีกันอย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังในส่วนที่เราได้มีโอกาสศึกษาธรรมอย่างเดียวนั้นก็คงยังไม่เพียงพอจะต้องมีโอกาสแสวงหาสำนักวิปัสสนากรรมฐานปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอาจจะอยู่ใกล้บ้านท่านก็เป็นที่น่ายินดีชาวต่างชาติต่างประเทศที่เดินทางบินข้ามน้ำข้ามทะเลจากแดนยุโรปอเมริกาหรือโซนต่างๆทั่วโลกมาสู่ประเทศไทยเพื่อมาแสวงหาสำนักวิปัสสนากรรมฐานแสวงหาครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐานแล้วก็ลงมือปฏิบัติหรือคนไทยจะใกล้เกลือกินด่างไม่ได้ใกล้เกลือกินด่างอยู่ในประเทศไทยก็แสวงหาครูอาจารย์สำนักปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานกันก็จะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตามที่เคยผ่านการปฏิบัติแล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์แนะนำพร่ำสอนกันได้เรียกว่าสอนวิปัสสนาภูมิเบื้องต้นปฏิบัติในเบื้องต้นด้วยการเดินจงกรมการนั่งสมาธิก็เป็นโอกาสเรียกว่าเป็นโอกาสดีที่หลายคนหลายท่านได้ยินได้ฟังคำสอนว่าชั่วช้างสะบัดหูชั่วงูแลบลิ้นชั่วไก่ปกปีกก็ดีแล้วการนั่งสมาธิการเจริญพระกรรมฐานแต่ว่าเราก็นั่งอาจจะได้นั่งสมาธิได้5 นาที10 นาทีเดินจงกรมได้5 นาที10 นาทีก็แล้วแต่อุบายวิธีเราต้องเป็นศิษย์ที่มีครูมีวิปัสสนาจารย์เป็นอาจารย์ที่สอนแล้วก็สอบอารมณ์ขึ้นกรรมฐานแนะแนววิธีปฏิบัติแก้อารมณ์แก้วิธีปฏิบัติถูกทางผิดทางอย่างไรนี่เป็นหัวใจสำคัญหลายคนหลายท่านอาจจะคิดว่าเราศึกษาพระไตรปิฎกแล้วไม่ต้องพึ่งพาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์สอนวิปัสสนาไม่ต้องพึ่งพาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์กรรมฐานเราก็คิดว่าเราปฏิบัติเองได้นั้นอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องนัก
เพราะว่าผู้ที่ผ่านการปฏิบัติเป็นวิปัสสนาจารย์เป็นอาจารย์ที่สอนพระกรรมฐานนั้นท่านลงมือปฏิบัติมาก่อนรู้แนวทางแล้วก็ฝึกวิชาครูที่จะมาสอนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็เป็นโอกาสดีที่สถานศึกษาในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษาหลายแห่งทั่วประเทศนะครับก็เปิดโอกาสให้มีการฝึกกรรมฐานในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมจริยธรรมต่างๆโดยเฉพาะนิมนต์พระคุณเจ้าก็ดีหรือผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเรียกว่าพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนโอกาสที่จะเข้าใกล้ชิดลูกหลานของเรานะครับเป็นพระอาจารย์ที่สอนในสถานศึกษาก็ถือว่าเราได้ให้โอกาสพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษากันโครงการนี้กระจายไปทั่วประเทศอาจจะไม่ได้ทั่วทุกแห่งของโรงเรียนหรือของสถานศึกษาก็อาจจะได้มากนะครับมีโอกาสที่จะได้สัมผัสด้วยการศึกษาเรียนธรรมศึกษาตรีโทเอกหรือได้มีคอร์สปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถะและวิปัสสนาก็แล้วแต่โอกาสเหล่านี้มีได้ยากนะครับถ้าเราไม่ส่งเสริมสนับสนุนยิ่งบรรดาสถาบันครอบครัวตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงพ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทางวันหนึ่งคืนหนึ่งก็ไม่ค่อยจะได้มีโอกาสพบปะสนทนากันในส่วนของสถาบันครอบครัวพ่อแม่ลูกหรือว่าลูกหลานคนที่อยู่เป็นญาติมิตรสนิทอะไรต่างๆห่างไกลกันก็อาจจะขาดความเข้าใจกันบางครั้งลูกหลานก็มีเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าไม่ได้ใกล้ชิดกับพ่อแม่หรือลุงป้าน้าอาหรือญาติผู้ใหญ่ที่เคยเป็นผู้อุปการะนะครับเหล่านี้เมื่อห่างเหินกันไปสิ่งอะไรทำถูกทำผิดก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของพ่อแม่ผู้ปกครองส่วนในสถานศึกษาปัจจุบันนั้นก็มีการประชุมผู้ปกครองในการที่จะต้องดูแลบุตรหลานของท่านที่เข้าสู่สถานศึกษาอย่างไรผู้บริหารสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการคณาจารย์ครูอาจารย์ที่สอนในสถานศึกษาฝ่ายประถมศึกษามัธยมศึกษาอุดมศึกษาอาชีวศึกษาหรือมหาวิทยาลัยต่างๆก็ตามเมื่อเป็นผู้ใหญ่ขึ้นก็อาจจะห่างไปแต่ว่าในระดับอนุบาลก็ต้องมีครูบาอาจารย์ดูแลใกล้ชิดพอขึ้นมาประถมก็เช่นเดียวกันมัธยมหรือไปทางสายอาชีวะหรือไปทางสายม.ปลายเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยรั้วมหาวิทยาลัยเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกตามคณะของการศึกษาในคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยของรัฐหรือเอกชนก็ตามทั้งมหาวิทยาลัยภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเรามองการไกลในสถาบันครอบครัวนี้ก็ขาดความอบอุ่นคำว่าขาดความอบอุ่นนั้นก็หมายความว่าไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันเพราะว่าลูกเมื่อโตขึ้นจะเป็นลูกสาวลูกชายก็จะไปสู่สถานศึกษาเมื่อเรียนจบก็จะไปทำงานก็จะห่างไกลปล่อยให้ผู้สูงวัยก็คือพ่อแม่ลุงป้าน้าอาหรือผู้ปกครองที่ดูแลอยู่นะครับก็ไม่ค่อยจะกลับมาใกล้ชิดกันเมื่อโตขึ้นไปทำงานมาทำงานแล้วก็ห่างไกลผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็จะเห็นได้ว่ากว่าจะได้กลับมาก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลปีใหม่เมืองหรือเทศกาลที่มีวันหยุดติดต่อกันหลายวันลูกหลานก็มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านภูมิลำเนาในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคครับก็กลับมาเราจะเห็นรอยยิ้มหน้าตาของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่เป็นผู้สูงวัยอยู่เห็นลูกหลานกลับมาเยี่ยมบ้านก็มีความชื่นอกชื่นใจนะครับเคยทำอะไรให้ทานก็ทำเลี้ยงลูกหลานต้อนรับลูกหลานก็มีความอบอุ่นได้พูดจากันตามภาษาพ่อแม่ลูกหรือญาติ
ที่เคยอุปการะกันดังนั้นความอบอุ่นเหล่านี้ห่างหายไปบางครั้งลูกหลานของหลายครอบครัวนะครับถูกส่งเข้าเรียนที่โรงเรียนประจำก็ดีหรือบางครั้งก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสใกล้ชิดนะครับทำให้มีเพื่อนเป็นผู้ใกล้ชิดมีครูบาอาจารย์ที่สถานศึกษาใกล้ชิดความประพฤติต่างๆในปัจจุบันนั้นผู้บริหารสถานศึกษาโดยเฉพาะระดับประถมและมัธยมปัจจุบันนั้นก็มีส่วนต้องตามให้ทันเพราะว่าลูกหลานของเรายุคใหม่นั้นก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กโทรศัพท์มือถือใช้อินเทอร์เน็ตใช้ไลน์ใช้เฟซบุ๊กใช้อินเทอร์เน็ตกันมากมายสื่อสารต่างๆช่องทางที่เข้ามาสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจของลูกหลานเรานั้นก็สื่อสารในสมัยอดีตไม่ทันสมัยปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ตก็ไป 3G 4G 5G 6G กันไปแล้วก็จะก้าวกระโดดไปในไม่ช้าก็จะกว้างไกลมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เจริญเหล่านี้นะครับจะทำให้เป็นดาบสองคมให้คุณก็มีให้โทษก็มีถ้าใช้ไปในทางที่ดีก็ไม่มีปัญหาใช้ไปในทางที่ผิดก็ทำให้เกิดผิดกฎหมายผิดต่อศีลธรรมแล้วก็ทำให้ความประพฤติของตนเองของหญิงและชายของคนหนุ่มคนสาวหรือของเด็กก็ตามเราจะเห็นได้จากข่าวสารต่างๆที่ออกอากาศกันทั้งวิทยุทีวีทั้งดาวเทียมทั้งดิจิตอลหรือทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ก็ตามข่าวเหล่านั้นเป็นข่าวที่เกิดได้เมื่อเกิดแล้วก็ได้รับรู้รับทราบบุญได้กำจูพุทธศาสนาสะต้อนปิกมารักษาพี่น้องสุขสบายเหมือนกันทุกคนนะเจ้าป้ออยู่ป้อกินก็ป้อห่มป้อยองอย่าได้คัดคล้องอย่าได้คัดสนจะหิขอฮือปันมาจะหาฮือปันได้ดันโดนอย่าเจ๊งอย่าเจ็บอย่าจนอย่าได้กังวลพ้นจากทุกโศกแม้นจะอยู่ขอฮือมีใจแม้นจะไปฮือมีโจกอย่าได้มีความทุกโศกอย่าได้มีโรคอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยแต่นะบุญที่ได้ดูแลวัดว่าโบราณเปิ้นว่าอานิสงส์ยิ่งใหญ่ว่าสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาของวัดสายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมใจกันจัดงานเพลงส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุท่านเจ้าคุณพระอภัยสารธาสังฆปาโมกข์ครูบาโสภาครบ187 ปีปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาไทยสมัยรัชกาลที่5และเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกท่านเกิดวันอังคารที่12 เมษายนพุทธศักราช 2374 มรณภาพวันอังคารที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2457 ก็เป็นส่วนที่จะได้มีกิจกรรมงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุกำหนดการประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุพระอภัยสารธาสังฆปาโมกข์ในวัน
ที่ 21 เมษายน 2561 มีกำหนดการเวลา 12:30 น.พระสงฆ์และคณะศรัทธาพร้อมกันในพิธี 13:09 น.ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชานำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลอาราธนาธรรมประธานสงฆ์ให้ศีลแสดงพระธรรมเทศนา1 กันพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปเจริญพุทธมนต์และก็สวดมาติกาบูชากล่าวคำถวายน้ำสงฆ์อธิธาตุและถวายเครื่องทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาของน้ำรูปปั้นครูบาโสภาแทนเจดีย์อธิธาตุเป็นเสร็จพิธีช่วยกันเด้อพี่น้องศรัทธาเจ้าเกี่ยวข้องกับกายยาววากว้าง1 ศอกหนา1 คืบนี้ก็คือตัวเราให้ดีตาหูจมูกลิ้นกายและก็ความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจเราจะทำอย่างไรเห็นความจริงของชีวิตก็จะถูกกายถูกใจขอทุกคนทุกท่านได้ศึกษาตัวเองเรียกว่าศึกษาตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็จะนำตัวเองพ้นทุกข์พ้นภัยพ้นอันตรายถูกกายถูกใจโดยทั่วหน้ากันสวัสดีครับความเป็นบัณฑิตในทางพระพุทธศาสนาสุวิชชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนั้นก็เป็นส่วนที่มีมาทุกยุคทุกสมัยคำว่าผู้รู้ดีเป็นบัณฑิตในทางศีลธรรมในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าการประพฤติสุจริตนะครับที่เป็นบัณฑิตสุจริตทางกายสุจริตทางคำพูดสุจริตทางความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจก็เรียกว่าเป็นบัณฑิตทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องของใบกระดาษไม่ว่าจะจบประถมมัธยมอุดมศึกษาหรือในระดับปริญญาตรีโทเอกหรือดุษฎีบัณฑิตคำว่าสุจริตสุวิชชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนั้นก็รู้ดีทางกายก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่เสพกามที่ผิดรู้ดีทางปากก็คือใช้ปากไม่ใช่เป็นหอกเที่ยวทิ่มแทงกล่าวโทษกล่าวร้ายโจมตีโพลธนานะครับส่วนสุจริตทางใจหรือว่ารู้ดีทางใจก็คิดไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เป็นเรื่องที่น่าสรรเสริญทายกทายิกาข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ด้วยทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมใจกันจัดงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุท่านเจ้าคุณพระอภัยสารธาสังฆปาโมกข์ครูบาโสภาครบ187 ปีปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาไทยสมัยรัชกาลที่5และเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกท่านเกิดวันอังคารที่12 เมษายน พุทธศักราช 2374 มรณภาพวันอังคารที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2457 ก็เป็นส่วนที่จะได้มีกิจกรรมงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุกำหนดการประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุพระอภัยสารธาสังฆปาโมกข์ในวันที่ 21 เมษายน 2561 มีกำหนดการเวลา 12:30 น.พระสงฆ์และคณะศรัทธาพร้อมกันในพิธี 13:09 น.ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบูชานำกล่าวบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลอาราธนาธรรมประธานสงฆ์ให้ศีลแสดงพระธรรมเทศนา1 กัน
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปเจริญพุทธมนต์และก็สวดมาติกาอุจารกล่าวคำถวายน้ำสงฆ์อธิธาตุและถวายเครื่องทายทานพระสงฆ์อนุโมทนาของน้ำรูปปั้นครูบาโสภาแทนเจดีย์อธิธาตุเป็นเสร็จพิธีสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ผมเกษตรเพชรสำลิดผู้ดำเนินรายการก็เป็นช่วงรายการพิเศษวันนี้เป็นวันชาตการครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะ187 ปีคณะสงฆ์คณะศิษย์คณะศรัทธาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลก็จัดกิจกรรมที่วัดฝายหินในช่วงเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็มีพิธีกราบรัตนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สวดพุทธมนต์แล้วก็ทำพิธีทักษิณานุปทานอุทิศส่วนกุศลถวายครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์เป็นอดีตเจ้าวาดวัดฝายหินเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกผมเกษตรเพชรสำลิดได้นำเอกสารประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปบ้างแล้วนะครับท่านผู้ฟังเรื่องของประวัติของครูบาหลวงทางล้านนาเราเรียกว่าครูบาหลวงซึ่งครูบานั้นเกิดก่อนยุคครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับในกำหนดการต่างๆที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปบ้างแล้วโดยเฉพาะประวัติของครูบาโสภาซึ่งท่านก็เป็นคนพื้นเพอยู่ในพื้นที่ของเชียงใหม่ล้านนาเราเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังก็เรารับรู้รับทราบวันนี้คณะสงฆ์คณะศิษย์คณะศรัทธาทั้งญาติธรรมทางใกล้ทางไกลท่านผู้ฟังนะครับเชิญชวนนะครับวันนี้ที่วัดฝายหินเวลา 13 นาฬิกาที่วัดฝายหินก็จะมีพิธีนะครับเราจัดกันในภาคบ่ายเพื่ออำนวยความสะดวกก็นำเล่าไปบ้างแล้วเรื่องของประวัติก็ยังมีส่วนที่จะเสริมนะครับได้ออกอากาศออนแอร์กันในหลายคลื่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าเป็น2 สัปดาห์นะครับก่อนเทศกาลสงกรานต์ก็ทำสปอตสั้นๆประชาสัมพันธ์เชิญชวนท่านมาร่วมงานปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งนะครับทุกวันที่21 เมษายนของทุกปีก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันมรณะของครูบาแต่ว่าถ้านับชาตการที่ท่านเกิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ.เกิดจนถึงปีนี้ก็187 ปีขออนุญาตนำเล่าย้อนรอยไปถึงยุคอดีตสมัยเจ้าพ่ออินทวโรรสเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่เวลาที่พระองค์จะเสด็จไปกรุงเทพมหานครโดยพระราชโองการโปรดเกล้าของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับก็พระองค์เสด็จไปกราบนมัสการพระราชครูและพระเจดีย์ที่วัดสวนดอกวัดบุภารามเดิมชื่อวัดสวนดอกก็คือวัดบุภารามเดิมแปลว่าอารามดอกไม้แต่ปัจจุบันก็คือวัดสวนดอกพระอารามหลวงตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับทิศปัจฉิมก็เป็นทิศบริวารของเมืองเชียงใหม่เพื่อขอพรแล้วก็รับศีลถวายเครื่องทายธรรมแก่พระสมณะเถระราชครูของเมืองเชียงใหม่เป็นปฐมฤกษ์แล้วจึงจะเสด็จไปยังเวียงเจ็ดลินทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองเชียงใหม่ในสมัยนั้นซึ่งเป็นทิศราหูแล้วก็เพื่อส่งน้ำแล้วก็ดื่มน้ำที่เวียงเจ็ดลินก็ปัจจุบันนั้นร่องรอยของเวียงเจ็ดลินก็คือวัดโชติกุลสุวรรณารามวัดหมูบุญนะครับอยู่ตะวันออกของลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยก็เป็นอนุสรณ์เวียงเจ็ดลินที่ทางกรมศิลปากรได้ชี้จุดไว้อย่างไรก็ตามเวียงเจ็ดลินนั้นก็มีพระคณาจารย์ได้คอยรับเพื่อสวดชยันโตให้พรในนี้เรื่องนี้เล่าเรื่องอดีตจนแล้วเสร็จก็เปลี่ยนฉลองพระองค์นะครับเจ้าอินทวโรรสนะครับเขาฉลองพระองค์เปลี่ยนฉลองพระองค์ใหม่ตามนามวันแล้วก็ทรงช้างพระที่นั่งพลายชัยมงคลเสด็จไปยังขวงสิงห์
ขึ้นไปทางตะวันออกนะครับแล้วก็ขออำนาจแห่งเดชะอำนาจแล้วก็เสร็จแล้วก็ทรงเสด็จไปที่วัดชัยศรีภูมิคนล้านนาเรียกว่าวัดบันตะเกินในปัจจุบันนะครับก็วัดชัยศรีภูมิซึ่งอยู่ทางทิศอีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองเชียงใหม่เดิมชื่อว่าวัดพันตะเกินนั่นนะครับหรือว่าวัดศรีของเมืองเชียงใหม่เวลานี้ก็ยังมีอยู่นะครับวัดชัยศรีภูมิหรือว่าปันตะเกินพระองค์ทำประทักษิณวัดรอบวัดนี้3 รอบเสร็จแล้วก็ขอให้มีสง่าราศีจุดเทียนชัยถวายพระประธานในโบสถ์ของวัดชัยศรีภูมิปันตะเกินนะครับพระองค์เสด็จไปยังเจดีย์กิ่วหน้าเทศบาลเวลานี้นะครับเจดีย์ขาวเจดีย์กิ่วนะครับอ้อมไปทางท่าแพเป็นทิศมูชะนะครับมูระนะครับขออภัยเป็นทิศมูระเป็นทิศที่เป็นมูลของเมืองเชียงใหม่แล้วก็โปรยทานให้กับชาวตลาดร้านค้ากาดมั่วเพราะถือเคล็ดว่ามูระนั้นเป็นที่ประกอบการค้าให้เงินให้ทองไหลมาเทมาก็เอามติราษฎรทั้งหลายก็จะนั่งเรียงรายไปตาม2 ข้างทางมีทหารกองเกียรติยศและทหารหมู่กองประคมกรองชนะเชียงใหม่เรียกว่ากองสะบัดชัยนะครับเป็นกรองล้านนาแล้วเสด็จต่อไปยังท่าเรือชัยมงคลซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเชียงใหม่ครับก็มีนามดาวอังคารทิศอุตสาหะลงเรือที่หน้าวัดชัยมงคลปัจจุบันวัดชัยมงคลก็อยู่ติดลำน้ำฝั่งตะวันตกของน้ำปิงก็จะมีเรือหางนะครับเป็นเรือหางแมลงป่องหรือว่าเรือมาดนะครับตรงท่าเรือชัยมงคลก็จะมีราษฎรและเจ้านายไปส่งอย่างล้นหลามนะครับพระเถระราชครูก็จะสวดชยันโตจนกว่าเรือพระที่นั่งเคลื่อนออกจากท่าไปพญาโหรากำหนดเลิกถวายพระเจ้าแผ่นดินเชียงใหม่ในสมัยนั้นแล้วพระก็จะสวดถวายพระพรหรือว่าเจริญชัยมงคลคาถานั่นนะครับจนกว่าเรือพระที่นั่งเคลื่อนออกจากท่าชัยมงคลไปสุดสายตาแล้วบรรดาพระคณาจารย์ตลอดญาติประชาชนที่ไปส่งก็จะเดินทางกลับบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีการประกาศห้ามราษฎรทั้งหลายกระทำอวมงคลในวันดังกล่าวห้ามประหารสัตว์ทุกชนิดห้ามนะครับเพื่อเมื่อผู้ใดทำผิดก็จะผิดพระราชอาชญาหรือว่าราชอาญาถูกลงโทษอย่างแรงก็ไม่มีใครกล้ากระทำผิดในพระราชอาชญาแม้แต่คนเดียวนะก็เป็นเรื่องเล่าที่ปรากฏอยู่เราก็นำเล่าย้อนรอยอดีตหลังจากเสด็จถึงกรุงเทพมหานครเมืองกอกในสมัยอดีตนั้นก็เป็นกำหนดเสด็จวันที่จะเสด็จนครเชียงใหม่กลับมาชาววังราษฎรและประชาชนทั้งหลายก็เตรียมตกแต่งเรียกว่าตกแต่งดาทำราชวัตรปักธงชัยเรียงรายตามแนวถนนหนทางต่างๆที่เชียงใหม่ที่จะพระเจ้าแผ่นดินหรือเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่จะเสด็จกลับดวงประทีปจุดตามข้างทางเป็นระยะก็มีทหารคอยรักษาความปลอดภัยโดยถือแส้และก็ดาบในสมัยนั้นตั้งแต่ท่าเรือชัยมงคลไปจนถึงวัดเชียงยืนอยู่เยื้องคูเวียงตำบลช้างเผือกมีพระมหาเถรเจ้าโสภาก็คือราชครูพระอภัยตรัฐะนี่แหละครับคือในสมัยนั้นได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่เป็นพระมหาเถรเจ้าโสภาราชครูของเมืองเชียงใหม่ฝ่ายเหนือนะครับเป็นมหาสังฆนายกะของพระสงฆ์ฝ่ายเหนือตอนนั้นยังไม่ได้รับการแต่งตั้งจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระอภัยสารทะนะครับก็ทางฝ่ายเหนือเราก็แต่งตั้งนะครับมีสังฆราชารูปที่1ที่2ที่3ที่4ที่ผู้ดำเนินรายการได้นำเล่าไปแล้วนะครับในข่าวก่อนวันก่อนนะครับที่
จะเป็นตำแหน่งทางการปกที่ทางเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่แต่งตั้งไว้มีสังฆราชารูปที่หนึ่งก็คือปฐมสังฆนายกะก็คือครูบาวัดฝายหินเชียงใหม่สังฆราชาศาสนโพธิ์นั้นก็อยู่ที่วัดแม่วางอำเภอสันป่าตองในสมัยอดีตขึ้นกับอำเภอสันป่าตองปัจจุบันก็คืออำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่สังฆราชาสรพังของวัดนันทารามตำบลไหยาประตูเชียงใหม่นะครับเป็นตระกูลเขินเชียงใหม่สังฆราชองค์ที่3นะครับสังฆราชของเมืองเชียงใหม่ในสมัยอดีตรูปที่4สังฆราชาคันธาอยู่ที่วัดเชตุพนอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปิ่งนะครับส่วนรูปที่5สังฆราชาครูบายะวัดหนองโขงอยู่เขตเมืองลำพูนภายหลังท่านก็มาจำวัดอยู่ที่วัดดับไผ่อำเภอเมืองเชียงใหม่สังฆราชาองค์ที่6ก็คือสังฆราชาเจ้าตุปัญญาวัดพวกแต้มองค์นี้ก็มีเชื้อสายราชตระกูลณเชียงใหม่แล้วก็สังฆราชาองค์ที่7ก็คือสังฆราชายานะรังสีวัดสันขยอมนะครับก็มีรายนามที่ผู้ดำเนินรายการได้นำเล่าไปเมื่อสัปดาห์ก่อนๆแล้วเพื่อการประชาสัมพันธ์ในการทำบุญในโอกาสครบรอบ187 ปีชาติการของครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะก็คงจะนำเล่าไปจนถึงเวลาพอสมควรนะครับเดี๋ยวจะมีรายการสดจากทนายความประจำวันเสาร์นะครับก็คือทนายสุรชัยผมผู้ดำเนินรายการก็ขออนุญาตนำเล่าให้ท่านเห็นร่องรอยในอดีตในการที่ครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะสังฆปโมกข์นั้นเป็นผู้นำสงฆ์เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกนำสงฆ์ในยุคก่อนที่จะได้แต่งตั้งจากส่วนกลางพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระอภัยสารทะในส่วนที่นำเล่ามาถึงก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านล้านนาในสมัยอดีตก็จะเรียกว่าครูบาฝายหินความจริงท่านเป็นพระเถระองค์สำคัญของเมืองเชียงใหม่ในสมัยนั้นต่อมาก็เป็นพระอภัยสารทะเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์แรกหรือว่ารูปแรกโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงสถาปนาขึ้นเป็นสังฆราชเมืองเชียงใหม่ราชครูฝ่ายเหนือของวัดฝายหินนะครับก็รอบรู้ในพระไตรปิฎกอรรถธรรมอย่างดีเลิศนะครับที่เราได้นำเล่าประวัติไปแล้วหาพระเถระรูปใดเสมอเหมือนมิได้ก็มีการแก้ปัญหาของคณะสงฆ์ในสมัยนั้นที่เคยแตกแยกกันให้กลับมาสามัคคีปรองดองกันในการฟื้นฟูพื้นฐานโรงเรียนพระปริยัติธรรมของเมืองเชียงใหม่ก็เริ่มในสมัยของท่านด้วยเช่นเดียวกันส่งเสริมการศึกษาปริยัติการปฏิบัติแม้ว่าในสมัยอดีตนั้นวัดฝายหินเป็นอรัญญวาสีเป็นวัดป่านะครับเป็นวัดที่ห่างไกลตัวเมืองก็ยังมีคำวาสีวัดที่อยู่ใจกลางเมืองในสมัยอดีตอยู่ดังนั้นในสมัยนั้นท่านก็ทั้งสอนปริยัติธรรมมูลกระจายรวมไปถึงสอนภาคปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานศิษยานุศิษย์ในสมัยอดีตต่อเนื่องกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ส่งไปเรียนบาลีนักธรรมที่วัดเบญจมบพิตรเป็นครั้งแรกในสมัยยุคอดีตก็มีพระเชียงใหม่หรือเมืองเชียงใหม่ก็เรียกว่าพระดีเป็นเพชรน้ำหนึ่งของนครพิงค์ในสมัยนั้นก็เจริญด้วยปริยัติศาสนาปฏิปติศาสนาเพราะครูบาเจ้าศรีวิชัยรูปขออภัยเพราะครูบาฝายหินนะครับครูบาเจ้าโสภารูปนี้นะครับถือว่าเจ้าเหนือหัวเมืองเชียงใหม่ในสมัยอดีตเมื่อเสด็จมาถึงท่าเรือชัยมงคลก็จะเสด็จเรียบเวียงมาที่วัดรอยเคราะห์คือเอาชื่อคำว่ารอยเคราะห์รอยเคราะห์นามตามที่เป็นชื่อว่าวัดรอยเคราะห์นั้นก็จะมีการสวดสะเดาะเคราะห์ที่วัดนี้แล้วเสด็จไปยังวัดดับภัยอยู่ที่ถนนสิงหาราชในปัจจุบันวัดนี้อยู่ตรงข้ามในสมัยอดีตนั่นก็คือบ้านคุณทิมโชตนาอดีตเขต
การทางและนายกเทศมนตรีเมืองเชียงใหม่ในขณะนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับคุณทิมโชตนาและถ้าท่านสังเกตดีๆภายในวัดดับภัยนี้จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่1บ่อทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหน้าวิหารเรียกว่าบ่อน้ำดับภัยทรงนำน้ำพุทธมนต์ดับภัยที่วัดนี้แล้วก็เสด็จไปยังวัดเชียงยืนเพื่อสืบดวงชะตาของพระองค์ที่วัดนี้พระมหาเถระเจ้าราชครูผู้เป็นผู้เริ่มพิธีก็จะมีเครื่องสืบชะตาอย่างจารีตประเพณีล้านนาเชียงใหม่ในสมัยนั้นก็คำว่าราชครูก็หมายถึงครูบาฝายหินนั่นแหละครับก็จะเรียกขวัญรับขวัญผูกมือด้วยพานทองคำบ่ายสี7ชั้นแล้วก็จะมีการละเล่นต่างๆ8วัน8คืนทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังพระองค์ก็โปรยทานนะครับเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ก็จะโปรยทานให้กับข้าทาสบริวารเรียกว่าโหงสตังต่อจากนี้ก็จะเข้าไปยังวัดเชียงมั่นจุดธูปเทียนถวายพระพุทธเสตังคมณีพระแก้วขาวในปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่ที่วัดเชียงมั่นก็ไปอธิษฐานขอให้เจ้าผู้ครองนครพระองค์นี้ก็ขอให้พระชนมายุมั่นยืนยาวตั้งมั่นถวายทายทานแก่พระเถระคณาจารย์เท่าพระชนมายุของเจ้าผู้ครองนครในสมัยนั้นก็เสร็จพิธีก็เสด็จพระราชดำเนินเข้าวังที่ประทับคุ้มหลวงซึ่งเวลานี้เป็นย่านการค้าไปหมดแล้วพระวงศาคณาญาติไม่สามารถจะรักษาพระตำหนักของเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในอดีตไว้ได้ถ้าหากยังมีอยู่ในปัจจุบันเราคงจะได้เห็นโบราณวัตถุหรือสถาปัตยกรรมของช่างเมืองเชียงใหม่หรือวัสราเชียงใหม่เห็นความวิจิตรของช่าง10 หมู่สมัยก่อนของเมืองเชียงใหม่ลวดลายหางหงส์หางนกยุงแดงเหมือนลงว่ายน้ำเล่นนะครับแสนเสียดายสุดหัวใจทีเดียวนะครับที่ศาลาเหล่านี้ก็ทิ้งร่องรอยไว้บ้างก็คือในส่วนของลวดลายดังนั้นศิลปะต่างๆล้านนาครูบาฝายหินหรือว่าครูบาโสภาครูบาเจ้าโสภาท่านก็จะรักษาฮีทฮอยเรียกว่ารักษารูปแบบเดิมๆไว้ก็สั่งสอนพระสงฆ์ไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทในพระรัตนตรัยกล่าวถ้อยคำกล่าวต่างๆนะครับท่านในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่และครูบาฝายหินก็ทำนายไว้ว่าครูบาฝายหินนั้นเป็นอัจฉริยะเถระสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่กล่าวสืบกันมาอย่างนั้นรู้ภาษานกภาษาสัตว์สมัยอดีตของวัดฝายหินเป็นที่ครูบาฝายหินทำกรรมฐานและหาความวิเวกก็ท่านบำเพ็ญทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานก็สามารถล่วงรู้จิตใจของคนได้ก็เป็นเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างนั้นส่วนเรื่องต่างๆที่เล่าเป็นเกร็ดไว้ขอเล่าก่อนจบรายการพิเศษที่จะมีรายการทนายได้จัดรายการสดนั่นก็คือเรื่องมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแจ็คเสงบ้านอยู่ทุ่งช้างคลานตัวเมืองเชียงใหม่อาชีพขายขนมเปี๊ยะขนมโกใส่กระด้งทูลหัวไปขายที่ดอยผาลาดขึ้นอยู่ไปทางทิศตะวันตกเหนือไปจากวัดฝายหินนะครับเป็นทางเก่าเป็นทางเดินนะครับผ่านวัดฝายหินประจำขึ้นไปที่ผาลาดที่ศาลาพักก็จะมีคนขึ้นลงไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุดอยสุเทพนะครับก็มีเรือเงินเรือทองแก้วแหวนแสนสิ่งมากมายแล้วก็พ่อเลี้ยงมองมีตามศักดิ์แล้วเป็นปู่ของ
ผู้เขียนในสมัยนั้นชื่อปู่หม่องมีเป็นชาวพม่าเจดีย์นี้มีอายุประมาณ75ปีในสมัยนั้นนะครับก็ถูกโจรปล้นศาสนาทำลายขโมยขุดเอาของดีไปหมดแล้วแต่ลูกชายของท่านมีชีวิตอยู่ก็คือพ่อเลี้ยงหม่องทุนละพรหมมินทร์บ้านอยู่หน้าวัดเชตวันถนนท่าแพอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นแพทย์แผนโบราณครับปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับสลามองแจ็คเสียงนั้นขายขนมไม่หมดก็จะเดินเข้าไปยังวัดฝายหินไปนอนพักผ่อนที่ศาลาหน้ากุฏิครูบาฝายหินประจำท่านครูบาก็มักจะสงสารแจ็คเสียงอยู่เคยใช้สอยอยู่เสมอให้ข้าวให้น้ำกินทุกวันแจ็คเสียงก็มีน้ำใจเป็นการกุศลอยู่ได้ถวายดูแลเรียกว่าถวายดูแลงานปฏิบัติครูบาเป็นก้นกุฏิทีเดียวนะครับเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ก็ตักให้ครูบาได้อาบได้ใช้ได้ฉันแทบทุกวันวันไหนน้ำแห้งหม้อท่านครูบาฝายหินก็มักจะเรียกชื่อเจ๋ง2-3 ครั้งติดวัดแล้วก็พระเนนต้องว่ามีน้ำอาบน้ำฉันของครูบาหมดแน่เมื่อครูบาเรียกอย่างนั้นแต่พอเตรียมจะคว้ากระป๋องไปตักน้ำแจ็คเจ๋งก็มาพอดีเป็นอย่างนี้8-9 ปี10 ปีมาแล้วดังนั้นเรื่องของแจ็คเจ๋งจะพ้นทุกข์แบกขนมโกขายก็มีอยู่วันหนึ่งครูบาฝายหินท่านนั่งอยู่ที่ธรรมศาลาพอแจ็คเจ๋งเดินเข้าไปหานั่งยองกราบท่านครูบาวัดฝายหินแล้วครูบาก็กล่าวว่าไอ้เจ๋งต่อไปนี้มึงบ่มาไหว้กูแล้วมึงไปเตอะไปเหวยแจ็คเจ๋งตกใจนึกว่าครูบาไล่ตัดพ้อต่อว่าครูบาเฮามาหาครูบาตักน้ำฮื้อตึงวันบอกว่าดีไล่เฮาแถมนะก็เป็นภาษาเมืองในสมัยนั้นก็แจ็คเจ๋งร้องไห้ครูบาฝายหินก็หัวเราะแล้วก็กล่าวว่าบ่ใจจะอั้นกูบ่ได้ไล่มึงจะไปจากกูแล้วกูหูเพราะว่ามึงพ้นกรรมเก่าที่ได้ลักกินข้าวบาตรพระมาแล้วในชาติก่อนชาตินี้มึงต้องมาตักน้ำฮื้อครูบากินนานถึง10 ปีกูจะฮื้อพรมึงตั้งใจถือสัจจะรับศีลแต่บัดนี้แล้วต่อไปมึงก็จะได้เป็นเศรษฐีแล้วบ่ท่ากลับมาหากูเนอร์เนี่ยเป็นศัพท์ที่ครูบาเล่าต่อกันมาแจ็คเสงงงถามว่าเป็นเศรษฐีได้อย่างไรขายขนมยังบ่ได้สักแถบเชียงใหม่ในสมัยนั้นใช้เงินรูปีอังกฤษนะครับท่านผู้ฟัง1 แถบเท่ากับ80 สตางค์ไทยสมัยนั้นครูบาฝายหินท่านก็ให้ศีลแจ็คเสงแล้วก็ให้พรแจ็คเสงยกมือไหว้แล้วก็ร้องไห้ครูบาท่านจึงพูดปลอบใจท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการทนายความพบประชาชนดำเนินรายการโดยทนายสุรชัยอาจินวัฒน์ครับสวัสดีครับพบกับผมทนายสุรชัยอาจินวัฒน์นะครับรายการทนายความพบประชาชนทุกวันเสาร์10 ถึง 11 นาฬิกาโดยประมาณนะครับสถานี FM 104.5 วัดฝายหินเป็นสถานีพุทธศาสนานะครับคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.5 แล้วก็รับฟังได้ทางนะครับไลน์สดนะครับกลุ่มไลน์วัดฝายหินแล้วก็ Facebook Live นะครับ
มีวัดฝายหินแล้วก็ YouTube นะครับวัดฝายหินนะครับก็เห็นทั้งภาพได้ยินทั้งเสียงทุกวันเสาร์ก็เทศกาลสงกรานต์ก็ยังเดือนนี้ยังเป็นเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็วันนี้วัดฝายหินก็มีงานครูบาวัดฝายหินนะครับทุกวันที่21เมษายนก็ใครว่างก็เชิญนะครับมาร่วมทำบุญครูบาก็นะครับเมื่อกี้ก็ได้ยินคุณเกษตรคุยถึงประวัติของครูบาแล้วนะครับก็เป็นรายการกฎหมายนะครับเป็นรายการกฎหมายง่ายๆก็เป็นกำลังใจนะครับมีผู้ฟังแล้วก็โทรเข้าไปเสาร์ก่อนก็มีนะพอดีผมไม่ได้รับโทรศัพท์ก็ขอโทษด้วยพอดีขับรถอยู่นะครับแต่แล้วก็ไม่ได้โทรกลับไปแล้วก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีโทรไปนะครับเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินเรื่องของทรัพย์สินสมรสทรัพย์สินส่วนตัวอะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวคุยอันนั้นนิดนึงนะครับก็อยากจะคุยนะครับเกี่ยวกับจะว่าเป็นธรรมะก็ได้เนาะ ความจริงของโลกเนี่ยนะมันมี2 อันนะครับแต่เราไปติดความจริงที่เขาเรียกว่าสมมุติอะครับคำว่าสมมุตินี่ก็คือตกลงกันมีมติกันนะครับเป็นสมมุติก็โฉนดที่ดินก็เป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของสมมุติว่ามีกฎหมายออกมารองรับเพราะเดิมเนี่ยมันจะไม่มีอะไรนะครับอยู่กันตรงไหนก็อยู่กันตรงนั้นนี้พอคนเยอะเข้านะครับกฎหมายมันก็จะตามมาเพราะว่าถ้าคนเยอะถ้ามีคนเดียวนี่มันก็บอกไม่มีขโมยนะแต่ถ้ามี2 คนขึ้นไปมันก็จะมันของจะหายก็มีขโมยละแล้วในชีวิตจริงๆในจิตใจเราเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครับมันไม่ใช่ เป็นจิตที่มาจุติแล้วมาอาศัยร่างกายนี้นะครับอาศัยพ่อแม่ให้กำเนิดแล้วจิตก็ลงไปแล้วก็คลอดออกมาในจิตที่มาเนี่ยมันก็มีทั้งส่วนดีเรียกว่าเป็นพุทธะก็ได้นะครับเป็นปัญญาแต่ที่มันร้ายกว่านั้นก็คือมันก็มีเรื่องที่กิเลสติดมากิเลสก็ความโลภความโกรธความหลงนะครับติดของจิตมาตลอดเพราะถ้าไม่มีโลภโกรธหลงก็หมายว่าเป็นพระอรหันต์ละก็ไม่เกิดละเกิดเพราะความไม่รู้นะเพราะอวิชชานะครับแล้วก็มีโลภโกรธหลงเพราะก็ไม่รู้อีกว่าโลภนะครับไม่ดีโกรธไม่ดีแต่มันไม่รู้ไงมันก็เลยเรียกว่าหลงนะครับอีกโลภโกรธหลงเป็นเรื่องของธรรมชาติจริงๆของจิตใจทุกคนนะครับแล้วมันเกิดจากอะไรเกิดจากเรายึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายเราแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดมีเคลื่อนไหวอะไรไปได้เป็นตัวเราจริงๆแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่นะครับแต่ก็ต้องศึกษานะครับว่ามันใช่ไม่ใช่นะมันยากก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆอย่างน้อยต้องมีศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะครับว่าสิ่งที่ท่านพูดไว้หรือสอนนะครับมันเป็นเรื่องจริงส่วนใหญ่เราก็ฟังกันนะครับฟังกันแล้วก็รู้แล้วก็เรียนก็เป็นปริยัติหมดนะครับส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นก็คือต้องเอาปริยัตินี่ไปจะปฏิบัตินะไปทดลองไปอะไรเนี่ยตามทฤษฎีตามตำราที่ท่านพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่าทำไมว่าร่างกายไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นของเราเราต้องสั่งมันได้เนาะถ้าเราเป็นเจ้าของอะไรนะเราก็ต้องสั่งได้เราต้องควบคุมเขาได้แต่จริงๆไม่ได้เอาสังเกตดูดินะครับเราเกิดมาก็ตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเจริญเติบโตไปเกิดมาก็ส่งเสียงร้องละเมื่อหิวนะครับแม่ก็ป้อนน้ำนมพอหิวแล้วก็ร้องพอโตขึ้นหิวข้าว
แล้วก็พ่อแม่เลี้ยงยังเล็กอยู่เสร็จแล้วเราก็ไปเรียนรู้ทางโลกซะเยอะเลยนะครับสมัยก่อนยังคนพาไปวัดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ห่างวัดแล้วเดิมสมัยก่อนไปวัดก็คือไปทำบุญก็คือไปให้ไปทำทานแล้วก็ไปรับศีลมาปฏิบัตินะครับไม่ใช่เอาฟังไปอาราธนาศีลแล้วศีลก็ให้เบญจศีลมาไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราแต่เราไม่เอามาปฏิบัติสังคมมันก็ไปเรื่อยเลยนะครับเราก็ไปเห็นเสื้อผ้าสวยจริงๆเรามันก็นึกว่าเราใส่แล้วเราจะสวยอ่ะเนี่ยมันเป็นอุปทานเป็นความนึกคิดขึ้นมานะครับเสื้อมันไม่ได้เรียกเราไปซื้อเลยเนาะเสื้อมันไม่มีจิตใจไม่ได้เรียกเราไปซื้อแต่เราไปปรุงแต่งคนเดียวว่าเสื้อผ้าสวยเราไปซื้อแล้วก็ทุกคนก็เลยไปทางโลกเพราะว่าความสะดวกสบายทั้งหลายที่เขาคิดขึ้นมานะครับก่อนไม่มีทีวีไม่มีรถยนต์เราก็ระว่าลำบากมานี่มันเกินสบายไปละสุดท้ายไม่ได้ก็คือไปค้ายาบ้าเพราะว่าคิดว่าเงินเนี่ยให้ความสุขเราได้มีเงินเราก็มีความสุขพอเราจะไปซื้ออะไรก็ได้แต่ถามว่ามันจริงไหมนะครับเดี๋ยวนี้คนที่ไปค้ายาบ้าเนี่ยอายุน้อยๆทั้งนั้นนะครับเพราะว่าตกเป็นเครื่องมือของในทุนใหญ่ไปค้าเยอะเลยนะครับถามว่าคนอายุ20-21เนี่ยจะมีเงินไปซื้อยาบ้าเป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านนี่เหรอนะครับเขาก็หลอกให้เราไปส่งมั่งไปค้ามั่งให้กำไรเรานะครับสุดท้ายติดคุกกันก็ตลอดชีวิตลดเหลือครึ่งหนึ่งก็50 ปีนะครับ50 ปีลดอีกก็25 ปีเนี่ยไปติดคุกตอนไม่ได้ทำก็ไม่ได้คิดเพราะว่า2 วันก่อนที่ผมพูดเรื่องนี้ก็คือคดีอาญาอันหนึ่งเกิดที่ในพื้นที่ที่ผมอยู่ก็คือบันทินะครับคดีอาญาเนี่ยแล้วก็โทษมันสูงก็ต้องให้ทนายไปนั่งฟังคำสอบสวนของพนักงานสอบสวนก็อายุ20เองนะครับค้ายาบ้าค้ายาไอซ์ยาเป็นพันเม็ดแล้วยังมีไอซ์อีกเดี๋ยวนี้ก็ค้าไอซ์กันแล้วไอซ์เนี่ยเขาก็เรียกเป็นน้ำแข็งตอนแรกผมก็งงเขาไม่เรียกไอซ์ก็เรียกน้ำแข็งมีน้ำแข็งด้วยตอนแรกก็งงขายยาบ้าแล้วทำไมมีน้ำแข็งคือไอซ์นะครับเป็นยาเสพติดที่มันสูงกว่าบริสุทธิ์กว่ายาบ้านะครับราคาก็แพงกว่าโลกมันก็เลยไปทางนั้นหมดนะครับแต่ความจริงถ้าเรากลับมาสนใจเรื่องของจิตใจบ้างนะครับไม่ปล่อยให้กิเลสมันพาไปจูงเราไปตลอดเลยนะครับก็ฝึกได้ฝึกให้มันมีสติเยอะๆสติก็คือตัวระลึกได้เตือนเรานะครับก็ขอเริ่มรายการอย่างนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้จิตใจเราสบายได้เท่ากับพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าพระธรรมนั้นต้องเอามาปฏิบัติให้ได้นะครับเอามาใช้เป็นเครื่องมือทำให้จิตใจเรานะครับอยู่กับโลกนี้ได้อย่างไม่เดือดร้อนมากก็แล้วกันไม่ทุกข์พระเจ้าทำไมสอนทุกข์เลยเหมือนกับคนไม่รู้เรื่องทุกข์นะเราไม่รู้จริงนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นทุกข์ตลอดเลยนะครับเพราะเราเปลี่ยนอิริยาบถไปเรื่อยเมื่อยเราก็เปลี่ยนได้เราก็คิดเมื่อยฉันก็เดินได้หิวฉันก็กินได้นะครับไม่รู้ฉันก็ไปอ่านหนังสือได้นะครับไม่รู้ทางโลกนะครับแต่รู้ทางธรรมเนี่ยมันต้องเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติก็เป็นรายการกฎหมายอยู่นะครับเดี๋ยวจะว่าคนจัดรายการนี่จะไปบวชแล้วนะยังไม่บวชนะครับแล้วก็รู้สึกยังไม่บวชอ่ะแต่จะสนใจเรื่องธรรมะไปเรื่อยๆนะครับมันก็ปกติเนาะชีวิตเราก็ต้องแต่งงานกฎหมายเขาก็เขียนตามเรื่องชีวิตจริงนะครับปรับ5เรื่องของครอบครัวนะครับประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มี6บับคือ6หมวดใหญ่ๆนะครับหมวดที่5เป็นเรื่องนะครับครอบครัว
แล้วบับสุดท้ายบับที่6เป็นเรื่องของมรดกครอบครัวก็เกิดจากผู้หญิงผู้ชายมาสร้างครอบครัวกันก็เขียนตั้งอันแรกเลยมั่นกฎหมายก็เขียนเรื่องมั่นเรื่องแต่งงานมั่นกันก็อายุ17เนาะพ่อแม่ยินยอมหรือจริงๆอายุ17เนี่ยถ้าจะแต่งงานกันก็ได้นะครับถ้าผู้ปกครองทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายยินยอมถ้าเขามีวุฒิภาวะเราเห็นว่าเขาที่จะออกเรือนได้ก็แต่งงานได้แต่ถ้าอายุน้อยก่อน17เนี่ยต้องขออนุญาตศาลนะครับศาลคดีเยาวชนพิจารณาว่าให้สมรสกันได้แต่ถ้า17ขึ้นไปเนี่ยมั่นได้สมรสได้บิดามารดายินยอมได้แต่ถ้าหลังยังไม่ถึง17เนี่ยนะครับผมเคยมีคดีอายุ13มั้งผู้หญิงผู้ชายอายุ35 13 14นะแต่ผู้หญิงมาเห็นแล้วตัวโตใหญ่แล้วก็เหมือนกับ18 19อะครับแต่อายุจริงๆไม่รู้พ่อแม่จดวันเกิดผิดหรือเปล่านะก็ต้องไปยื่นคำร้องขอศาลนะครับเพราะก็ได้เสียกันแล้วเราก็เลยต้องให้แต่งงานกันผู้ชายก็รับเป็นภรรยานะครับแต่ไปจดทะเบียนสมรสอะไรแต่งงานกันไม่ได้สมรสไม่ได้ก็ขอศาลก็พิจารณาแล้วก็อนุญาตก็เอานะไปจดทะเบียนสมรสได้นะครับการจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันเป็นเรื่องของกฎหมายก็เขียนไว้นะเพราะว่าฐานะของฝ่ายหญิงฝ่ายชายอาจจะไม่เท่ากันมีการทำสัญญานะครับในวันที่จดทะเบียนสมรสว่าทรัพย์สินที่มันมีมาก่อนเราจะแยกไว้ก็ได้นะว่าอันนี้ให้ชัดเจนเลยว่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นของเราแต่ถ้าไม่ทำสัญญาไว้นะครับหรือทำสัญญาไว้แล้วก็ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนตอนจดทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะครับอันนี้แจ้งไว้เพื่อว่า2คนสมรสกันแล้วบุคคลภายนอกจะได้รู้ว่าอ๋อเขา2คนนี้สมรสกันเพราะว่ามันมีทรัพย์สินส่วนหนึ่งเป็นสินส่วนตัวอีกทรัพย์สินที่ได้มาหลังสมรสมันถึงจะเป็นสินสมรสเป็นสินสมรสหมายถึงทั้งคู่นะครับทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นฟังดูก็ว่าจะคุยให้ง่ายๆเนาะมันก็จะฟังยากอีกละเอาสินส่วนตัวก็เป็นสินที่มีกฎหมายเขียนนะครับว่าสินที่มีก่อนสมรสและอีกอันหนึ่งถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็เป็นของมั่นถ้าของมั่นเนี่ยมีการมั่นกันนะสินสอดที่มั่นไม่ได้สินสอดของมั่นเนี่ยก็เป็นของผู้หญิงนะครับแล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวเครื่องประดับส่วนตัวนะครับของฝ่ายใครก็เป็นฝ่ายนั้นนะครับของฝ่ายชายมีทรัพย์สินมาก่อนสมรสก็เป็นของเขานะครับหรือได้มาระหว่างสมรสนะครับหลังจากจดทะเบียนสมรสทรัพย์สินที่ได้มานะครับถ้าไม่ใช่เป็นการตกมรดกของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับหรือมีคนให้โดยเสน่หาให้ใครก็เป็นของคนนั้นนะครับมรดกของฝ่ายใครของฝ่ายหญิงได้มาก็เป็นของฝ่ายหญิงนะครับมันจะไม่เป็นของฝ่ายชายเพราะอันนั้นไม่ใช่สินสมรสนะครับมรดกนะครับผู้ชายได้มาหลังจดทะเบียนสมรสแล้วเป็นมรดกก็ถ้าฝ่ายชายได้นะครับมรดกก็คือเป็นเอาว่าเป็นของพ่อแม่ของฝ่ายชายเสียชีวิตไปมรดกก็มาตกของฝ่ายชายก็ไม่ใช่เป็นสินสมรสก็คือฝ่ายหญิงไม่มีสิทธิ์ทางฝ่ายหญิงเหมือนกันพ่อแม่เสียชีวิตไปมรดกก็คือทรัพย์สินของคนตายที่จะตกแก่ทายาทนะครับทายาทกฎหมายก็เขียนไว้ผู้สืบสันดานบิดามารดาอันเนี้ยแล้วก็พี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องต่างบิดามารดาคือร่วมบิดาหรือร่วมมารดาลุงป้านะนะครับปู่ย่าตายายมี6ลำดับแต่ถ้ามีลำดับที่1ที่2ก็คือ
บิดามารดานะครับแต่ถ้าบิดาเสียชีวิตไม่มีก็ตกมาเป็นของลูกครับผู้สืบสันดานคือลูกหรือถ้าลูกตายไปก่อนแล้วมีลูกของลูกก็คือหลานก็ได้ไปเรียกว่ารับแทนนะครับยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะครับสมมติลูกผมไปแต่งงานนะครับจดทะเบียนสมรสทรัพย์สินที่เขาได้มาหลังจดทะเบียนสมรสเช่นไปซื้อรถจะเป็นชื่อใครก็แล้วแต่ใส่ชื่อใครก็ได้ไปซื้อที่ดินไปซื้อบ้านอันนั้นก็เป็นสินสมรสสินสมรสก็บริหารด้วยกันนะครับจะเอาไปจำนองเอาไปขายนะครับตอนไปซื้อนี่ไม่ต้องยินยอมให้ซื้อเนาะเพราะว่าซื้อเพราะมันกฎหมายมันเป็นอัตโนมัติอ่ะฝ่ายชายไปซื้อรถนะครับผ่อนคนเดียวซื้อคนเดียวมีรับผิดชอบคนเดียวรถก็เป็นทะเบียนนะครับของฝ่ายชายแต่ทรัพย์สินกรรมสิทธิ์ในรถยนต์นั้นนะเป็นทั้งฝ่ายหญิงทั้งฝ่ายชายแม้จะไม่มีชื่อนะครับแต่ทะเบียนรถมันไม่เหมือนทะเบียนโฉนดที่ดินนะครับแต่ฝ่ายชายไปซื้อบ้านผ่อนบ้านก็เป็นสินสมรสหรือไปซื้อเงินสดเลยไม่ต้องผ่อนไปซื้อที่ดินมีเงินไปซื้อที่ดินมาเป็นชื่อทั้งบ้านทั้งที่ดินก็เป็นชื่อฝ่ายชายอย่างเดียวนะครับเป็นชื่อนะครับเฉพาะชื่อแต่ฝ่ายหญิงมีกรรมสิทธิ์ด้วยแล้วก็มีสิทธิ์ขอไปลงชื่อเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ร่วมที่ดินได้ด้วยนะครับใส่ไว้จะได้แน่ใจว่านั่นบางคนไม่ได้ใส่ไว้แต่มันเป็นโดยอัตโนมัตินะเพราะว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสโดยการซื้อหามาด้วยกันแต่ในข้อที่จริงเนี่ยอาจจะฝ่ายชายจ่ายเงินคนเดียวก็ได้หรือฝ่ายหญิงจ่ายเงินคนเดียวก็ไม่ได้เป็นสาระนะครับถือว่าเป็นสินสมรสหมดหรือฝ่ายหญิงไปซื้อลอตเตอรี่ฉบับนึงถูกรางวัลขึ้นมาเนี่ยที่หนึ่งอย่างเงี้ยฝ่ายชายก็มีส่วนครึ่งหนึ่งนะครับของรางวัลลอตเตอรี่นั้นนะครับแต่ถ้าอย่างลูกชายผมแล้วผมเสียชีวิตแล้วผมมีมรดกตกไปให้ลูกชายผมไอ้มรดกจากผมที่ตกไปให้ลูกชายก็เป็นเฉพาะของฝ่ายชายของลูกชายผมฝ่ายหญิงก็ไม่มีสิทธิ์ในที่มรดกอันนั้นลูกชายผมหรือฝ่ายชายผมเนี่ยมรดกที่ได้ไปเขาไปขายเงินที่ได้มาจะไปบอกว่ามันได้มาหลังจากจดทะเบียนสมรสไม่ได้มันเป็นเงินที่ขายสินส่วนตัวก็เป็นของฝ่ายชายนะครับมันจะเป็นสินสมรสก็คือดอกผลนะครับเช่นดอกเบี้ยเงินฝากหรือถ้ามีบ้านมีที่ดินให้เช่าเป็นมรดกของฝ่ายชายแต่มีรายได้จากการให้เช่าที่ไอ้เงินที่เช่าที่นั่นแหละนะครับก็เป็นสินสมรสกับกันก็เหมือนกันนะฝ่ายหญิงเขาได้มาก็เป็นของฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรกับเขานะครับแต่เราก็ไม่สบายใจนะเราเป็นพ่อเป็นแม่บางทีเราก็ไม่สบายใจเฮ้ยมันลูกชายเราก็จริงอ่ะแต่มันไปรักเมียมากกว่ารักแม่ห่วงไปถึงนู่นเนาะ เดี๋ยวมันก็ให้เมียมาอ้อนมันเอาไปขายเอาเงินมาแบ่งกันใช้มันยาวไปแล้วนะครับมันยาวไปแล้วถ้าไม่อยากให้แล้วจะไปให้หลานให้หลานเป็นเด็กก็ต้องให้พ่อแม่ไปลงชื่อแทนพ่อหรือแม่ผู้ปกครองของเด็กก็เป็นของลูกแล้วจะคิดเหรอแน่นอนเหรอชีวิตลูกกับชีวิตพ่อใครจะตายก่อนกันให้ลูกดีรอลูกโตเป็นของลูกเดี๋ยวแม่เขาก็มาอ้อนลูกได้ไหมให้ไปขายถ้าเราคิดว่าไม่อยากให้เขามาเอาที่เราไปขายมันเป็นไปได้ไหมไม่นั้นยกให้วัดไปเลย เขียนมรดกถ้าฉันตายแล้วที่อันนี้ให้วัดทำบุญไป
ยกให้วัดได้นะครับวัดเป็นนิติบุคคลถ้าเราจะคิดไปถึงอนาคตโดยวิตกกังวลว่ามันจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเนี่ยเราทุกไปละทุกล่วงหน้าไปละทำไมไม่เอาปัจจุบันเนี่ยยังกินข้าวอร่อยอยู่ยังนอนหลับอยู่ยังขับรถได้ยังไปไหนได้ยังอ่านหนังสือได้ยังเล่นโทรศัพท์เล่นไลน์เล่นนะครับ Facebook ได้คุยกับเพื่อนทางไลน์ได้อนาคตมันพรุ่งนี้ไม่รู้เป็นอะไรชั่วโมงต่อไปยังไม่รู้เลยเป็นอะไรอย่ากังวลมากนะครับกฎหมายก็มีเขียนไว้ว่าให้ทำมรดกได้ถ้าไม่สบายใจก็ไปทำมรดกนะครับแนะนำให้ไปทำที่อำเภอนะครับถ้าเป็นที่ดินก็ถ่ายโฉนดที่ดินไปนะครับถ้ามีบ้านก็ถ่ายทะเบียนบ้านไปด้วยว่าบ้านอันเนี้ยมันอยู่บนที่ดินแล้วก็บ้านเนี่ยมันจะมีคำว่าเจ้าบ้านบางคนมีบ้านหลายหลังเป็นเจ้าบ้านอยู่หลังนึงก็เป็นได้หลังเดียวนะครับอีกหลังนึงก็ต้องให้คนอื่นเป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ที่ดินโฉนดนี่เป็นชื่อเรากี่ชื่อก็ได้นะครับกี่แปลงก็ได้ไม่ใช่กี่ชื่อนะครับ10 แปลงก็ใส่ชื่อเรา10 แปลงเลยแต่บ้านที่ปลูกบนที่ดินนะครับเขาถือว่าเป็นทรัพย์สินของที่ดินนั้นใครเป็นเจ้าของที่ดินก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับก็เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์แล้วก็สิ่งที่มันติดอยู่กับอสังหาริมทรัพย์คือติดกับที่ดินโดยธรรมชาติก็เป็นของเจ้าของที่ดินนะครับยกเว้นเขามาเช่าที่ดินมีสัญญาเช่าให้เขาเช่าที่แล้วก็ปลูกบ้านอยู่หมดสัญญาเช่าเขาก็ลื้อไปได้เพราะบ้านนั้นเป็นบ้านไม่ใช่บ้านของเจ้าของที่ดินก็ฟังนะครับอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงผมก็จะพูดอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะพูดบ่อยๆหน่อยเพราะว่าบางคนถ้าไม่ไปมีเรื่องมีราวเรื่องกฎหมายก็ไม่มีใครไปสนใจเนาะแล้วก็ฟังยากเพราะว่าเมื่อมันไม่เกิดเนี่ยคนเราก็ไม่มีประสบการณ์ทางนั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ถึงจะสนใจก็อาจจะเข้าใจยากก็ต้องยกตัวอย่างใกล้ตัวแต่บางทียกตัวอย่างไปก็ยังงงอยู่เนาะยังงงอยู่ฉะนั้นบางทีเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมันก็ทุกข์อีกอะทุกข์เพราะเราไปห่วงมันเรามีความรักมีความห่วงในเรื่องอะไรไอ้ตัวนั้นน่ะทำให้เกิดทุกข์ละแล้วเราก็จะฝืนธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นสิ่งไม่แน่นอนเป็นอนิจจังแต่เราจะให้มันแน่นอนที่ดินเราก็ได้ใช้ประโยชน์หรือทรัพย์สินทั้งหมดในปัจจุบันที่เราได้ใช้ประโยชน์เนี่ยจะเป็นของเราเป็นของสาธารณะเป็นของญาติเราเป็นอะไรก็แล้วแต่ของโลกเนี่ยนะครับมันก็ของใช้ชั่วคราวตอนที่เรามีชีวิตยังเดินเหินได้และยังไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถนนเนี่ยของใครถนนในบ้านเราถ้าเราพิการนอนติดเตียงเนี่ยถนนเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็มีแต่ความรู้สึกว่าไอ้ถนนเนี่ยมันอยู่ในบ้านฉันก็เป็นของฉันแต่เราไม่ได้ใช้เลยคนอื่นมาใช้ก็เครียดหรือเปล่าหรือในอาณาจักรบ้านเราเนี่ยมีรอบรั้วขอบชิดมีโฉนดที่ดินมีอะไรเรียบร้อยเขามาสร้างตึกหลังเริ่มเลยหลังบังแสงแดดอยู่ไม่เป็นสุขละถ้าเราไม่แข็งแรงนะครับเราก็ไม่ได้ไปใช้อะไรแม้แต่ร่างกายเราจริงๆก็ไม่ใช่ของเราเลยถ้าใช่ก็ต้องสั่งได้เนาะอย่าป่วยอย่าหิวนะครับหนุ่มอยู่ตลอดวกเข้ามาเรื่องธรรมะอีกแล้วนะครับทรัพย์สินระหว่างนะครับเขาบอกทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยานอกจากที่แยกไว้เป็นทรัพย์ส่วนตัวย่อมเป็นสินสมรสสินส่วนตัวได้แก่ทรัพย์สินที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอยู่ก่อนสมรสอันนี้มาตรา1471ประมวลกฎหมายแพ่งวงเล็บ1วงเล็บ2ที่เป็นเครื่องใช้ส่วนตัวเครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับกายตามสมควรแก่ฐานะ 3. ที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้มาระหว่างสมรส
โดยการรับมรดกหรือโดยการให้โดยเสน่หา 4. เป็นของมั่นก็เขียนไว้แค่นี้เป็นของมั่นเดี๋ยวนี้เราก็ไปคิดว่าของมั่นก็ต้องชายมั่นหญิงก็ตกเป็นของหญิงเดี๋ยวนี้หญิงมั่นชายมีไหมชายมั่นชายมีไหมโลกมันเปลี่ยนแล้วเนาะผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายใครไปมั่นใครผู้ชายเหมือนกันแต่ผู้ชายคนหนึ่งเหมือนผู้หญิงก็ต้องได้ผู้ชายไปขอหรือเป็นอินเดียนี่ผู้หญิงไปขอผู้ชายของมั่นก็มีแค่นี้ถ้าไม่ใช่สี่เรื่องเนี่ยนะครับแล้วได้มาหลังสมรสก็เป็นเรื่องของนะครับสินส่วนตัวยกเว้นเรื่องมรดกหรือเรื่องให้เสน่หาเนี่ยผู้ให้เนี่ยเจตนาให้ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็จะเขียนในการยกให้เลยหรือในเขียนในพินัยกรรมมรดกเลยว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปที่ดินแปลงนี้ให้ตกแก่นายและนางก็คือให้ทั้งสามีและภรรยาอย่างเงี้ยใช่หรือผมยังไม่ตายผมยกที่ดินให้ลูกชายผมถ้ายกอย่างนี้ไปเรียกลูกชายมาไม่ได้บอกลูกสะใภ้เลยใส่ชื่อลูกชายไปคนเดียวก็เป็นของลูกชายลูกชายจะไปทำอะไรก็เรื่องของลูกชายแต่ถ้าจะให้ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายทั้งลูกสะใภ้ด้วยก็ต้องเรียกเขาทั้งสองคนมาเอาพ่อให้นะไปจดทะเบียนการให้เลยให้ผู้หญิงลูกชายเราให้ลูกสะใภ้นะครับเมียลูกชายเราก็ลงชื่อไปเลยเป็นผู้รับให้การให้กับการเป็นมรดกนี่ต้องตายนะครับจะมีพินัยกรรมไม่มีพินัยกรรมก็แล้วแต่ถ้าไม่มีพินัยกรรมมันก็ไปโดยที่กฎหมายเขียนไว้ว่าถ้าไม่มีพ่อถ้าผมตายแล้วพ่อแม่ผมไม่มีนะก็ตกแก่ลูกนะครับแล้วไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้เขียนพินัยกรรมว่ามีลูก2 คนก็ลูกก็ได้คนละครึ่งนะครับได้คนละเท่ากันเงินฝากในธนาคารที่ดินรถยนต์อะไรก็แล้วแต่ก็ถ้าพี่น้องคุยกันรู้เรื่องก็ว่ากันคนละครึ่งตกลงกันได้ก็ว่ากันไปตามส่วนนะครับก็คนละครึ่งหรือบางคนก็ไม่เอาละให้น้องอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอันนี้เรื่องมรดกหรือไปเขียนพินัยกรรมว่าถ้าฉันตายไปก็ให้ทั้งคู่มรดกนี่จะให้ใครก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นทายาทก็ได้ใจดีให้ผมก็ได้นะครับนะผมออกรายการคนใจดีเขียนมรดกไว้ก็ต้องแจ้งด้วยนะว่าเป็นไร แล้วแนะนำนะครับถ้าจะทำมรดกนี่ไปที่อำเภอนะครับเสียค่าธรรมเนียมไม่ถึง100 บาทเนาะ50 บาทหรือ100 บาทเองก็เรียกว่าทำพินัยกรรมฝ่ายเมืองแต่ถึงจะมีพินัยกรรมยังไงเนี่ยหลังจากเสียชีวิตไปนะครับทายาทจะเอาพินัยกรรมไปเพียวๆเลยไปเบิกเงินจากธนาคารหรือไปโอนที่ดินเนี่ยที่ดินอาจปฏิเสธนะครับธนาคารก็อาจปฏิเสธก็ต้องไปขึ้นกระบวนการศาลร้องเป็นผู้จัดการมรดกตามพินัยกรรมนะครับมีส่วนได้เสียในพินัยกรรมในพินัยกรรมอาจจะระบุไปว่าให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกด้วยนะครับก็ไปร้องถ้าไม่ระบุว่าใครเป็นผู้จัดการมรดกลูกผู้รับมรดกก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในกองมรดกก็มีสิทธิ์ในการไปร้องให้ศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดกคือไปผ่านกระบวนการศาลนะครับศาลก็จะไต่สวนว่าเราเป็นลูกเอาอะไรแสดงเอาทะเบียนบ้านแสดงมีชื่อพ่อตอนนี้พ่อเสียไปแล้วมีมรณบัตรนะครับแล้วจะขึ้นศาลไหนก็ต้องว่าพ่อนะครับขณะถึงแก่ความตายเนี่ยมีภูมิลำเนามีบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่อะไรนะครับเอาอย่างผมอยู่เชียงใหม่ผมอยู่ลำพูนทะเบียนบ้านอยู่ลำพูนแล้วผมมาตายที่โรงพยาบาลเชียงใหม่นะครับมันก็ต้องไปขึ้นศาลที่ลำพูนนะครับเพราะว่าขณะตายผมมีคนตายเนี่ยมีภูมิลำเนาทะเบียนบ้านตามทะเบียนบ้านอยู่ที่ลำพูนก็ต้องไปขึ้นศาลจังหวัดลำพูนนะครับกลับกันไปตายที่
อุบัติเหตุตายก็ได้ หรือไปเข้าโรงพยาบาลตายที่ลำพูนนะครับ แต่ผมมีทะเบียนบ้านคนตายเนี่ยทะเบียนบ้านอยู่เชียงใหม่ก็ต้องมาขึ้นศาลที่เชียงใหม่เป็นเขตอำนาจศาลเรื่องการจัดการมรดกนะครับหรือไม่นั้นถ้าอยู่ต่างประเทศนะหรือไปตายต่างประเทศอย่างเงี้ยแต่ทะเบียนบ้านไม่ได้ย้ายไปต่างประเทศนะบางคนย้ายไปต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องเอาที่ตั้งของทรัพย์มรดกละว่าเป็นศาลที่จะต้องร้องนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องรายละเอียดถ้ามีเคสอย่างเงี้ยก็ปรึกษาได้นะครับปรึกษานะครับก็0896355649เพราะว่าแต่ละคดีมันอาจจะมีรายละเอียดไม่เท่ากันอันนี้ก็เป็นคุยกว้างๆคุยทั่วๆไปจะได้สบายใจหรืออาจจะยิ่งไม่สบายใจใหญ่มีเยอะนะครับคนที่มีทรัพย์สินแล้วทุกข์นะครับเจ้าของโรงน้ำแข็งที่เชียงใหม่มีลูกชายคนเดียวมีทรัพย์สินเยอะเนาะอยู่ก็ลูกชายหายสาบสูญไปนะครับหายสาบสูญไปมรดกก็จะต้องตกแก่ลูกชายมีลูกชายคนเดียวเนาะสามีก็ไม่มีละทีนี้มีปัญหาที่ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้เขาก็บอกว่าบางอย่างมันเป็นสินสมรสเนาะก็ต้องไปว่ากันละอันนี้ก็ต้องไปฟ้องศาลสุดท้ายก็ต้องขายลงน้ำแข็งไปเพราะว่าไม่มีใครดูแลแล้วไปถือศีลอยู่ที่วัดนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัดนะครับมีเงินนิดหน่อยก็ไปปลูกสร้างหรือมีหลายส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนาะไม่ค่อยเห็นผู้ชายนะหรือผู้หญิงอายุยืนกว่าก็ไม่ได้อยู่บ้านไปอยู่เป็นแม่ชีมั่งเป็นอะไรอย่างงี้มั่งนะครับเพื่อความสุขบั้นปลายชีวิตผมเห็นที่วัดป่าดาราพิรมก็มีแม่ชีไปอยู่นะไปปลูกมีเงินนิดหน่อยก็ไปขอวัดปลูกแต่นี้ไม่รู้จะได้ไม่ได้เนาะนะครับก็ที่วัดฝายหินก็เห็นมีแม่ชีมาอยู่คนหนึ่งแม่ชีนะครับนุ่งขาวห่มขาวแม่ชีนี่ก็ถือศีล 8เองนะครับน้อยกว่าเนนนะครับเรื่องทรัพย์สินเนี่ยก็คงจะมรดกเรื่องมันก็มีตลอดนะถ้าไม่มีมันก็ไม่มีเรื่องเนาะนี่มันมีเนี่ยทำไง แล้วเราก็ยังห่วงมันอีกนะครับห่วงจะไปให้ก็กลัวว่าเขาเอาไปขายหรือเอาไปให้แล้วก็เขาไม่ดูแลเราถ้าไม่ดูแลเรานี่เพิกถอนการให้นะได้ถือว่าเนรคุณหรือมาด่านะครับให้ไปแล้วไม่เลี้ยงดูด้วยไปว่าไปด่าอันนี้ถอนการให้ได้เราต้องทำใจให้มันสบายๆนะว่ามันให้เขาไปแล้วก็จะไปทำอะไรก็ต้องเรื่องเขานะครับเราก็เอาปัจจุบันนี้ว่ามันมีจากข่าวเนี่ยมันไม่น่าจากไทย BPS นะครับเมื่อวานนี้ผมดูข่าวอันนี้จบเรื่องมรดกแล้วนะครับเรื่องครอบครัวแล้วทางอีสานเขามาเปิดบัญชีชวนมาเปิดบัญชีหมดเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินมาเป็นหมื่นล้านนะแล้วเงินนั้นมาจาก UN น่ะองค์การสหประชาชาติว่าจะเอาเงินมาช่วยปลูกไม้อีสานมันแรงเนาะแต่ว่ามันสิ่งที่แรงก็คือต้นอินทผลัมนานแล้วก่อนนี้ก็มีทีแล้วอินทผลัมเนี่ยนะครับก็มีเรื่องมีราวกันทีแล้วไม่รู้อันนี้มาอีกแล้วนะครับแล้วเงินจาก UN นะซึ่งมันไม่ใช่นะมันผิดสังเกตเนาะทางราชการก็มาออกก็ห่วงว่าชาวบ้านไม่รู้เรื่องนะเป็นพันคนนะครับเอาทะเบียนบ้านเอาบัตรประชาชนและไปเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ถ่ายเอกสารให้คนที่มารวบรวมเป็นวิสาหกิจอะไรไม่รู้ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับว่ามาเถอะเดี๋ยวจะได้เงินจาก UN
ซึ่งทางราชการก็บอกถ้า UN จะมอบเงินให้ใครเนี่ยต้องมอบให้องค์กรเนาะไม่ใช่มอบให้คนหนึ่งคนใดพอไปถามคนที่มาชวนเขาเปิดบัญชีเนี่ยบอกเงินนี่มาจากไหนก็บอกกับเพื่อนอยู่กรุงเทพมาบอกว่าให้ไปทำอย่างนี้มีเงินมาเราก็ไปเชื่อง่ายเนาะคนอยู่ดีจะเอาเงินมาให้เนี่ยให้ระมัดระวังนะครับการไปเปิดบัญชีจากคนเดียว2 คนไม่รู้เนี่ยนะครับเขาเอาบัญชีไปแล้วก็ไปค้ายาเสพติดหรือเอาไปทำผิดกฎหมายเรื่องฉ้อโกงเอาเงินที่ฉ้อโกงก็คือหลอกลวงหรือขายยาเสพติดอันนั้นก็คดียาเสพติดแล้วโอนเงินมาเข้าบัญชีที่เป็นชื่อเราที่เราเปิดบัญชีจะเปิดบัญชีเพราะหลงผิดเนี่ยเขาจ้างเราก็จ้างไปเปิดบัญชีเราก็ไม่ได้รู้ว่าการไปเปิดบัญชีโดยสภาพมันไม่น่าผิดเนาะแต่คุณจะโดนข้อหาสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดทั้งคดีอาญาทั้งคดีปราบปรามยาเสพติดเลยโทษนะครับถ้าเป็นในคดีอาญาเนี่ย2 ใน 3แต่ถ้าเป็นคดียาเสพติดเนี่ยเท่ากับตัวการเลยตัวการก็คือคนที่มาจ้างเราไปเปิดบัญชีหรือเราก็รู้นะแล้วเราปฏิเสธว่าเขาไปค้ายาเสพติดเราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยไม่ได้นะกฎหมายปิดปากทำไมไม่เอะใจว่าอยู่ดีทำไมเขาไม่เปิดบัญชีเองแล้วมาจ้างเราทำไมแล้วเราก็เห็นแก่เงิน1,000-2,000เขาก็ไปล่อลวงเป็นแก๊ง call center มั่งอันนั้นช่อโกงกันหลอกเอาเงินเข้าบัญชีหรือไปค้ายาเสพติดแล้วโอนเงินเข้ามาแล้วก็ไปกด ATM เบิกเงินเขาไม่ได้ไปเบิกเงินเซ็นลายเซ็นเนี่ยบัตร ATM ก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็ให้รหัสให้อะไรก็ไปหมดเลยติดคุกมาเยอะแล้วนะครับไม่กี่วันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยวสักเมื่อ 2-3 เดือนเนี่ยมีคดีแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นนะครับสืบก็โดนพี่น้องกันบอกช่วยเปิดบัญชีให้หน่อยเถอะเอาแล้วถามทำไมไม่เปิดบัญชีเองเดี๋ยวฉันจะเปิดไว้แล้วก็ฉันจะเอาเงินใส่บัญชีให้แม่นะครับถ้าเปิดเองเดี๋ยวแม่มาให้ไปเบิกเงินก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงถ้าเธอไปเปิดให้ฉันน่ะญาติกันเนี่ยฉันก็บอกเงินเธอแล้วทำไมไม่ให้แม่ไปเปิดจริงถ้าแม่เปิดจริงก็เดี๋ยวแม่ก็ไปถอนใช้คนเดียวอันนี้อยากจะให้ออมเงินให้แม่นะช่วยเปิดหน่อยเถอะคนนั้นก็พาซื่อเนาะไปเปิดบัญชีให้พอเปิดบัญชีให้ก็เอาสมุดบัญชีให้เลยเอาบัตร ATM ให้เลยเอารหัสให้เลยไม่กี่วันมันไปค้ายาเสพติดเงินโอนมาคนนั้นโดนติดคุกไป25 ปีปปส.นะครับก็ให้ตำรวจดำเนินคดีคนที่ไปเปิดบัญชีให้ในฐานะสนับสนุนช่วยเหลือโทษเท่ากันเลยนะครับเด็กผู้ชายคนที่ไปเปิดเรียกว่าเด็กก็แล้วกันเพราะเพิ่งอายุ20แล้วคนที่ไปช่วยเปิดก็อายุ18-19นะครับไอ้คนนั้นโดนตัดสินไปละ25 ปีกับอีกกี่เดือนไม่รู้โดนปรับอีก500,000นี่ผู้หญิงนี่เลยผมก็ยังหนักใจว่าแต่ก็ปฏิเสธไว้นะครับว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ศาลจะเห็นว่ายังไงเพราะว่าถ้ามันปฏิเสธง่ายเนี่ยกฎหมายมันก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เนาะมันก็ฉันไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็ไม่มีโทษอย่างเงี้ยรู้เห็นกฎหมายเลยเขียนรู้เห็นไม่รู้เห็นนะครับว่าคนนั้นเขาจะเอาไปใช้ทำผิดเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้ระมัดระวังนะครับอย่าไปเปิดบัญชีให้ใครเลยนะครับจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรไม่ต้องเลยนะครับเดี๋ยวจะติดคุกไม่คุ้มค่ากันติดคุกก็จะเป็น10 ปีนะครับมาไล่แรงนะครับไปธนาคารก็เห็นว่ามีป้ายห้ามเปิดบัญชีเป็นความผิดทางกฎหมายน่าจะเพิ่มไปว่าอาจจะจำคุกตลอดชีวิตก็ได้
เขาจะได้กลัวแล้วพนักงานก็ควรจะถ้ามันไม่ใช่เนี่ยแต่พนักงานเขาจะไม่ถามคุณไปเปิดบัญชีถึงถามเราก็ไม่บอกว่าไปเปิดบัญชีให้คนอื่นเนาะจะไปโทษพนักงานก็ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นะฝากไว้อย่าไปเปิดบัญชีนะครับอีกอันนึงผมก็เพิ่งรู้นะคนไปเป็นไกด์เนี่ยเวลารับทัวร์เนี่ยไปรับจากสนามบินมาเนี่ยนะครับแล้วพาไปเที่ยวพาไปกินพาไปเข้าที่สถานท่องเที่ยวหรือโรงละครอะไรนั่นนะไกด์นั่นจะต้องออกเงินสำรองให้ก่อนแทนเพราะทัวร์นั้นเขาซื้อมาละรวมทั้งหมดเลยโดยเฉพาะทัวร์อย่างผมไปทัวร์เมืองนอกอะผมก็จ่ายค่าทัวร์หมดผมไปก็ไม่ต้องจ่ายอะไรนะครับไกด์เขาก็จะไปดูละครเขาก็ซื้อให้จะไปเข้าสถานไหนที่ไหนที่ต้องเสียตังค์ไปกินอาหารไกด์เขาก็จ่ายเพิ่งรู้นะครับว่าไกด์เนี่ยเขาไม่ได้เบิกเงินสำรองมาจากบริษัททัวร์ที่เขาสังกัดอยู่นะต้องออกเงินส่วนตัวโอ้เป็นอาชีพดิต้องมีเงินด้วยเนาะไม่ใช่เป็นแต่ไกด์พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาจีนได้นะครับรู้สถานที่ท่องเที่ยวรู้แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ไปเห็นว่าไกด์น่าจะได้เงินดีพาไปซื้อของซื้ออะไรได้ 20-30% เรียกว่าค่าน้ำแต่กลายเป็นออกเงินเองทีนี้มีปัญหาก็คือทุกทีพอสำรองเงินจะไปแล้วนะครับออกทดลองเงินไปแล้วก็เอาใบเสร็จทั้งหลายต้องเก็บไว้แล้วก็ไปเบิกกับบริษัทที่ตัวสังกัดอยู่บริษัทก็คือเป็นบริษัทที่ทัวร์เขาซื้อมานะครับแต่ทีนี้มันมีปัญหาก็คือบริษัทไปปิดบริษัทอะแล้วทัวร์ไปเบิกเงินไม่ได้เชียงใหม่เนี่ยโหหลาย10 คนเลยเป็นทัวร์จีนเป็นไกด์จีนไปร้องที่กรุงเทพแล้วก็ไปร้องไอ้ที่ไทย BPS เนี่ย PBS เนี่ยครับว่าเบิกเงินจากบริษัทไม่ได้บริษัทหมุนเงินไม่ทันเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้บริษัทเขาบอกไอ้เงินทัวร์ที่ทัวร์ซื้อมาเขาก็ยังเบิกไม่ได้ที่ผมพูดนี่ก็คือจะได้เห็นใจอาชีพหนึ่งที่ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองนะครับไอ้เราคิดว่าทัวร์ก็เหมือนเราพาแขกไปเที่ยวอ่ะเหมือนมีคนจะมาเที่ยวบ้านเราอย่างเงี้ยบอกว่าช่วยพาไปเที่ยวหน่อยพาแขกไปเที่ยวแขกทัวร์ก็ซื้อมาแล้วผมเป็นไกด์จะเข้าไปกินอาหารก็ต้องจ่ายแต่ถ้ามันเป็นร้านอาหารที่เครือเดียวกับบริษัททัวร์มันก็โอเคเนาะมันก็ลงบัญชีไว้ทัวร์นี้มากินไกด์ก็ไม่ต้องสำรองจ่ายทีนี้มันมีปัญหาคือไกด์สำรองจ่ายแล้วเบิกไม่ได้นะครับค่ารถค่าไม่รู้ค่ารถนี่รถทัวร์รถอาจจะไม่ได้สำรองเนาะรถของบริษัทก็แล้วแต่ถ้าเกิดไปเติมน้ำมันเนี่ยนะแล้วคนขับรถก็บอกว่าไกด์ออกให้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณไปเบิกเอาแล้วเนี่ยบางทีเราไม่ได้มองเข้าไปหรือไม่ได้ดูข่าวแล้วเราไม่ได้ดูว่าอาชีพนั้นมันไม่ใช่ดีอย่างที่เราคิดนะโอ้ได้เที่ยวด้วยเที่ยวก็เที่ยวฟรีกินก็กินกับเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าไปอุบัติเหตุเนี่ยนะครับไกด์เนี่ยก็ต้องสำรองค่ารักษาพยาบาลก่อนนะครับแล้วก็ไปเบิกของบริษัทที่ประกันภัยผมเพิ่งรู้เห็นว่าไกด์เนี่ยจะต้องออกเงินก่อนแต่เขาบอกก็ทำกันมาอย่างเงี้ยทั่วโลกเลยไกด์จะต้องสำรองก่อนสำรองเงินค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับทัวร์ลูกทัวร์เรียกว่าลูกทัวร์นะครับแล้วก็พอเสร็จทริปนั้นเที่ยวนั้นแล้วก็กลับไปเบิกฉะนั้นเป็นไกด์เนี่ยนอกจากเก่งภาษาเก่งรอบรู้เรื่องอื่นเรื่องการเข้าออกสนามบินเรื่องสถานที่อะไรประวัติศาสตร์อะไรแล้วก็ยังต้องมีเงินด้วยเนาะถ้าเขามีบัตรเครดิตก็ยังพอบรรเทามาเบิกของบริษัทได้ก็ไปเคลียร์บัตรเครดิตได้ถ้าไม่ได้ก็เป็นหนี้เป็นสินอีกนะครับเนี่ยอาชีพบางทีเราคิดว่าดีหรือตำรวจเนี่ยผมเห็นแล้วก็พยาบาลอย่างเงี้ยหมออย่างเงี้ยนะครับ
แม้แต่ทนายความหรือศาลหรืออัยการภาคษาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของคนทะเลาะกันทั้งนั้นน่ะแล้วเราก็ไปอยู่ตรงกลางนะครับแล้วเราก็จะชี้ผิดชี้ถูกเครียดนะนี่ผมยังมีคดีค้างอยู่ยังไม่รู้จะออกยังไงแม่ไปร้องเป็นผู้การมรดกลูกไปคัดค้านศาลก็ไม่รู้ไงเอานั้นตั้งรวมด้วยกันพอแม่จะไปแบ่งมรดกให้ลูกไอ้คนที่เป็นผู้การมรดกก็บอกฉันยังไม่อยากแบ่งเรื่องอะไรคาราคาซังอยู่เนี่ยไม่รู้จะทำไงนะครับไม่รู้จะไปทำเรื่องถอนก็ต้องหาว่าเขาไม่ปฏิบัติตามหน้าที่คำว่าเป็นผู้จัดการมรดกมีหน้าที่แบ่งมรดกนะครับแล้วใครก็เป็นผู้การมรดกได้แต่คนที่จะแต่งตั้งให้ใครเป็นผู้การมรดกต้องมีส่วนได้เสียในกองมรดกเช่นทายาทผู้รับเงินหรือเจ้าหนี้ของคนตายก็ต้องได้เงินจากกองมรดกก็มีสิทธิ์ร้องตั้งเป็นผู้ตั้งใครเป็นขึ้นมาเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นทายาทก็คือถ้าเป็นพ่อแม่ก็เป็นลูกนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหรือถ้าลูกตายก็แม่ครับหรือผัวเมียตายก็สามีหรือลูกอันนี้เป็นรายละเอียดนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันเห็นก็เลยมาคุยให้ท่านทั้งหลายฟังเป็นรายการกฎหมายนะครับทนายความพบประชาชนทุกวันเสาร์ FM 104.5 10 โมงถึง 11 โมงนะครับโดยประมาณ FM 104.5 หรือทาง Facebook นะครับถ่ายทอดสดก็พิมพ์เข้าไปวัดไฝหิน YouTube ก็วัดไฝหินพิมพ์ภาษาไทยเลยนะครับหรือ LINE เนี่ยต้องคนในกลุ่มแล้วไปชวนเพื่อนมาเข้ากลุ่มเดี๋ยวนี้ก็มีร้อยกว่าคนนะในกลุ่มนั้นนะครับก็มีอะไรอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผมนั่งคุยก็ต้องใช้สมาธินะครับแล้วก็ต้องคุยผู้ฟังก็ต้องใช้สมาธิก็ต้องไปฝึกสมาธินะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนะพรุ่งนี้นะครับวันที่22เมษายนก็สาขา24สถาบันพลังจิตานุภาพสาขาที่24บ้านศรีสุกรีนะครับอยู่ถนนสายหางดงนะครับจากแยกสนามบินหรือแยกเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเนี่ยไปมุ่งหน้าหางดงก่อนแยกบิ๊กซีนะครับอยู่ที่แม่เหี่ยเข้าตรงกาดวลุนนะครับซ้ายมือเข้าไปสัก100 เมตรซอย1นะครับกาดวลุนพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เรียนชินสาสมาธิ1วันฝึกเบื้องต้นนะครับชนะชินสาสมาธิคือสมาธิเพื่อชนะใจตนเองอยากจะให้ไปเรียนนะครับที่สถาบันพลังจิตานุภาพยังเรียนเต็ม6 เดือนในหลักสูตรครูสมาธิไม่ได้ก็ไปเรียนชินสาจะมีทุกเดือนนะครับประมาณสัปดาห์ที่3หรือสัปดาห์ที่4เป็นวันอาทิตย์แต่เดือนเมษายนนี่ก็เป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่22เมษายนตั้งแต่ไปสัก8:30แล้วกันนะครับก็เริ่มเรียน9 โมงก็เอาถ่ายบัตรประชาชนไปใบเดียวนะครับทะเบียนบ้านไม่ต้องถ่ายไปก็ได้นะครับไปสมัครเรียนฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่งตัวสุภาพไม่ต้องใส่ชุดขาวทั้งชุดก็ได้นะครับแล้วก็มีอาหารว่างมีอาหารกลางวันเรียนเพื่อจะได้รู้ว่าสมาธิเนี่ยไม่ยาก2ประโยชน์มันเยอะนะครับประโยชน์มันเยอะก็คือคนที่นอนหลับยากเพราะว่าใจไม่เป็นสมาธินะครับไปเรียนก็จะทำให้นอนหลับง่ายขึ้นนะครับอายุเยอะๆบางทีก็หลับยากเนาะนะครับแต่จริงๆมันก็หลับเนาะแต่เราหลับไม่สนิทหลับไม่ลึกเราก็คล้ายๆไม่หลับก็ทำให้รอบคอบในการทำงานทำให้มีสติดีนะครับจะทำงานทำการอะไรแล้วก็ส่งเสริมทำให้สติปัญญานะครับสติด้วยดีขึ้นสติก็คือคอยตัวเตือนเราว่าอันไหนไม่ดีไม่ดีแล้วก็เอาปัญญามาแก้นะครับแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บก็บรรเทาได้จากการสมาธินะครับ
สำคัญสุดก็คือนะครับได้ความสุขพิเศษอันหนึ่งระหว่างปัจจุบันเนี่ยก็มีความสุขมันความสุขจากสมาธิเพราะว่ามันสงบจากกิเลสทั้งหลายสิ่งรบกวนเราอ่ะมันไม่ใช่สำเร็จความโลภมันมีน้อยลงมันก็สบายขึ้นความโกรธมีน้อยลงมันก็สบายขึ้นผมถามว่าโกรธเนี่ยสบายเหรอโกรธมันก็หน้าแดงแล้วหัวใจเต้นปึกๆละหรือดีใจเนี่ยบางทีก็ดีใจเกินก็มันเดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโกรธอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเราทำสมาธิเราก็มันจะโกรธมันไม่ใช่ไม่โกรธนะแต่มันมันรู้ว่ากำลังโกรธไม่ต่อมันเดี๋ยวก็หยุดได้นะครับไม่ใช่ไม่โกรธนะครับโกรธแต่รู้นะครับแต่สมัยก่อนไม่รู้ไงไม่ได้ฝึกเนี่ยโกรธก็ไปเลยด่าตีนะครับทะเลาะเบาะแว้งยาวเลยไปเรื่องคดีความไปเลยนะครับสาขา24นะครับไปไม่ถูกก็โทรถามทางกาดวรุณนะครับที่เป็นกาดก่อนแยกแม่เหี่ยเนี่ยนะครับแยกไฟแดงแม่เหี่ยเนี่ยก่อนบิ๊กซีแม่เหี่ยเนี่ยก่อนสำนักงานขนส่งจังหวัดตรงนั้นมีปั๊มเชลนะครับแล้วก็เข้าไปวรุณนิเวศทางอนุบาลมยุรีนะครับก่อนอนุบาลมยุรีเข้าไปทางขวามือเข้าทางซ้ายแล้วก็ซอย1วรุณนิเวศอยู่ทางขวาสถาบันพลังจิตอานุภาพพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยู่ทางแม่ริมก็วัดป่าดาราพิรมนะครับวันอาทิตย์หน้านะครับจินอาสาเหมือนกันหรือถ้าใครอยู่ใกล้ๆวัดฝายหินนี่ก็ของพระอาจารย์ภาสกรนะครับก็กวดวิชาพุทธศาสนานะครับอันนี้สนุกนะครับเรียนกับท่านอาจารย์ภาสกรเยอะเลย3วันศุกร์เสาร์อาทิตย์27 28 29นะครับพอดีผมเห็นใน Facebook ก็เลยมาประชาสัมพันธ์ผมก็มาทำบุญนะครับผมมาประชาสัมพันธ์เรื่องธรรมะมั่งมาให้ข้อกฎหมายนะครับก็ถือเป็นวิทยาทานนะครับเดี๋ยวจากนี้ไปบ่ายผมไปสอนอย่าว่าไปสอนเลยนะครับไปเป็นวิทยากรไปบรรยายเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหลักสูตรครูสมาธิเรื่องในหัวข้อสมาธิตื้นที่วัดป่าดาราพิรมนะครับช่วงบ่ายนะครับถ้าใครสนใจนะครับเรื่องของสถาบันพลังจิตอานุภาพของหลวงพ่อวิริยังซึ่งเปิดมานะครับตั้งแต่ปี40เดี๋ยวนี้ก็21ปีละครบ20ปีละก็มีประมาณ220สาขาทั่วประเทศที่เชียงใหม่นี่เปิดเมื่อปี53บ้านศรีสุกรีเนี่ยตอนนั้นสาขามีแค่สาขาที่24เองนะครับแล้วผมเรียนสมาธิรุ่นที่26นะครับทุกท่านเรียนเชิญนะครับผมอยากให้ชีวิตหนึ่งเนี่ยได้สัมผัสเกี่ยวกับการทำสมาธิที่ถูกต้องถ้าไม่พร้อมที่จะไปสถาบันพลังจิตอานุภาพก็ไปที่ไหนก็ได้นะครับแต่จริงๆมันก็เป็นการฝึกสตินะครับแต่ของสถาบันพลังจิตอานุภาพนี่มันมีเป็นตำราเป็นหลักสูตรนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเพราะว่าหลวงพ่อวิริยังอายุจะครบ100แล้วนะครับเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นนะครับก็เอาของหลวงปู่มั่นเนี่ยแล้วก็จากประสบการณ์ที่ท่านทำสมาธิได้มาตั้งแต่อายุ13นะครับจนเดี๋ยวนี้อายุ100นะครับยังแข็งแรงอยู่ยังเดินได้แล้วท่านก็ยังสอนได้นะครับท่านก็เขียนตำรับตำราถ้าหลักสูตรครูสมาธินี่ก็ถ้าไปทำที่อื่นท่านบอกว่าเป็น10ปียังไม่รู้เท่ากับที่มาเรียน6เดือนไหมนะก็ต้องไปลองดูนะครับไปลองดูว่าเราถือว่าให้รางวัลชีวิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยากนะแล้วโอกาสตายง่ายนะครับแล้วเรามีเวลาเนี่ยเราจะไปอ้างว่าไม่มีเวลาสมาธิเดี๋ยวเกษียณค่อยไปอาจจะอยู่ไม่ถึงพ้นเกษียณหรือเกษียณแล้วก็ยังไม่ไปอีกนะครับเชิญนะครับมีทั่วนะครับจากอยู่แถวไหนก็โทรถามผมได้ว่าอยู่ตรงนี้สาขาที่ไหนใกล้นะครับก็ได้ของสถาบันพลังจิตอานุภาพของหลวงพ่อวิริยังหรือเข้าไปใน Facebook ก็ได้ใน YouTube ก็ได้ลงไปดูก่อนนะครับเพราะว่าของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังที่ใช้คำว่าหลักสูตรครูสมาธิเรียน6เดือนเนี่ยนะครับเพราะว่าต้องการให้ไปเผยแพร่ได้ด้วยสอนตนเองก็ได้สอนผู้อื่นก็ได้เพื่อขยายให้คน
มีสมาธิเยอะๆโลกจะได้มีความสุขครับท่านบอกว่ามาสอนสมาธินะครับใช้คำว่าพลังจิตก็คือเอาชนะไอ้ตัวโลภโกรธหลงให้มันน้อยลงไปไม่ได้โดนเขาจูงไปเรื่อยนะครับจะทำให้โลกมีสันติสุขนะครับแก่ชาวโลกแล้วก็ผมถือว่าเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องด้วยนะครับก็ของสถาบันพลังจิตอานุภาพนะครับวันพรุ่งนี้สาขา24ถ้าของธรรมสถานนะครับของหลวงพ่อพระอาจารย์ภาสกรก็ศุกร์นะครับ8:30ก็มาสมัครเลยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะครับที่ธรรมสถานวัดฝายหินหลวงพ่อนะครับกวดวิชานะครับธรรมสถานวัดฝายหินนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับเป็นคงพอเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านขอทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็จิตใจสำคัญสุดเลยนะครับความสุขทางด้านจิตใจนะครับก็พบกันใหม่เสาร์หน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่ดอยอินทนนท์ความรักซาบซึ้งแนบตรึงที่ตรงดวงจิตกับได้พบมิตรถูกจิตถูกใจทุกคนกัลยาณมิตรแนบสนิทชิดในทุกคนเคียงกันไม่บ่นแม้เหนื่อยล้าปานใดเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลคว้าไปเถิดนาพวกเราเพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจ ต่อแม้
มีองค์ภิกขุหนุ่มน้อยกิริยาเรียบร้อยมีนามว่าปิงบ่ฮือสุงสิงพระสงฆ์ตนเท่าบ่ฮือไปไวตุเจ้าติดมัดอกมัดแอวสักพาเตกแถวเป็นสองหมู่สองข้างพระสงฆ์แตกมังกาจัดกาใหญ่เป็นสองนิกายวุ่นวายเสียงทานนาพระป่าพระบานแยกกันวันตาลัทธิมหาปิงท่านกุมภาบ่มัดอกคือจ่าพอแล้วบ่งามหลายคนหันตามไปนิยมชอบสู่นิกายใหม่ไฟยุอคติลำเอียงปากกันทบเถียงสำเนียงตอบโต้พ้องก่อปวดโอว่าลัทธิไม่ดีพ้องกะบอกยอมนี้ว่าเก่าดีดังอันนาต่างก่อคัดค้านขาดแย้งบ่มาชมให้บอกประนอม ท่านอยู่ในช่วงของรายการพิเศษนะครับก็ต่อเนื่องเมื่อสักครู่นี้ผู้ดำเนินรายการนำเล่าครับก็เป็นส่วนที่เราหลายคนหลายท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็ในส่วนที่เราได้รับรู้รับทราบกันนะครับในช่วงของวันนี้เป็นวันกตัญญูของศรัทธาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลนะครับท่านผู้ฟังก็ช่วงไม่ชั่วโมงเศษนะครับหลัง 12 นาฬิกา 13 นาฬิกานะครับก็จะมีพิธีได้กราบราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีงานสำคัญวันนี้ในรอบ1 ปีศรัทธาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนญาติธรรมทางใกล้ทางไกลเราก็ร่วมกันจัดกิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุแล้วก็ส่งน้ำรูปเหมือนพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์ครูบาเจ้าโสภาปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาและท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกวันนี้ถือว่าเป็นวันกตัญญูชาตการของครูบาเจ้าโสภา187 ปีนะครับก็ตามที่ประวัติที่นำเล่าว่าท่านเกิดวันที่เท่าไหร่เราก็ได้รับรู้รับทราบได้ประชาสัมพันธ์ไปทางสปอร์ตแล้วบางส่วนนะครับท่านเกิดวันอังคารที่12 เมษายนพุทธศักราช 2375แล้วก็ท่านมรณภาพวันอังคารที่ 21 เมษายน 2457นะครับดังนั้นทุกวันที่ 21 เมษายนจึงเป็นวันกตัญญูของศรัทธาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงรวมไปถึงญาติธรรมทางใกล้ทางไกลเราก็จัดกิจกรรมกันวันนี้นะครับก็หลังจากรายการพี่ทนายสุรชัยนะครับจัดรายการกฎหมายจบลงไปขั้นรายการ1 ชั่วโมงนะครับผมเกษตรเพชรนิตก็ร่วมกับคณะสงฆ์คณะศรัทธาของวัดฝายหินนะครับในฐานะที่ก็ยังทำงานอยู่ที่วัดฝายหินก็เหมือนศิษย์เก่านะครับเราก็ทำหน้าที่เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาบุญบารมีวัดฝายหินวันนี้นะครับแม้ว่าครูบาเจ้าโสภาเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับก็มีเจ้าอาวาสองค์ก่อนก็มีลำดับเจ้าอาวาสแต่ขออนุญาตไม่ได้นำเล่าก็นำเล่าเฉพาะครูบาเจ้าโสภาซึ่งท่านมีประวัติแล้วก็นำเล่าก่อนที่จะเข้ารายการของทนายสุรชัยก็เล่าไปถึงค้างไว้นะครับที่ครูบาก็มี
คนจีนนะครับเจ๊กเสงนะครับที่มาขายขนมแล้วก็มาแวะปฏิบัติวัดถากครูบาเจ้าโสภานะครับที่วัดฝายหินในยุคอดีตเล่ามาถึงที่เจ๊กเสงขายขนมไม่หมดก็จะเดินผ่านขึ้นไปที่วัดฝายหินเลยไปถึงวัดผาราชนะครับก็โดยเฉพาะเดินผ่านวัดฝายหินก็จะแวะที่วัดฝายหินไปนอนพักผ่อนในขณะที่ขายขนมยังไม่หมดนะครับก็เป็นชาวช้างคลานนะครับขนมเปี๊ยะขนมโกนะครับขายเดินขายมาก็มาพักแล้วก็มาดูแลครูบาเจ้าโสภาวัดฝายหินก็ไปนอนพักที่ศาลาหน้ากุฏิครูบาวัดฝายหินประจำเจ๊กเสงนี้ก็โดยท่านครูบาก็สงสารเมตตานะครับเจ๊กเสงอยู่เป็นเนืองนิดเคยใช้สอยอยู่เสมอให้ข้าวน้ำกินทุกวันเจ๊กเสงก็มีน้ำใจเป็นบุญเป็นกุศลก็ช่วยดูแลปฏิบัติวัดถากนะครับตักน้ำให้ครูบาเจ้าโสภาอาบสงน้ำนั่นแหละค่ะคืออาบก็สงอันเดียวกันแล้วก็ฉันคือน้ำใช้น้ำฉันนะครับทุกวันไหนน้ำแห้งหม้อท่านครูบาฝายหินก็มักจะเรียกชื่อเจ๋ง3 ครั้งศิษย์วัดแล้วก็พระเนนที่อยู่ใกล้ได้ยินก็รู้ความประสงค์ของครูบาว่าครูบาจะอาบน้ำจะฉันน้ำหรือว่าน้ำอาบน้ำฉันหมดแล้วแต่พอเตรียมจะคว้ากระป๋องไปตักน้ำเจ๊กเสงก็มาพอดีอย่างนี้เป็นระยะเวลา 9-10 ปีตามประวัตินำเล่าอย่างนั้นหลังจากที่เจ๊กเสงจะพ้นทุกเรื่องนี้ก็แบกขนมโกขายวันนั้นนะครับครูบาเจ้าโสภาวัดฝายหินก็ท่านนั่งอยู่ที่ธรรมศาลาพอเจ๊กเสงเดินเข้าไปหานั่งยองและกราบท่านครูบาเจ้าโสภาแล้วท่านก็กล่าวว่าไอ้เจ๋งต่อไปนี้มึงบอกถ้ามาไหว้กูแล้วมึงไปเตอะไปเหวยเจ๊กเสงตกใจนึกว่าครูบาไล่จึงตัดพ้อต่อว่าครูบาเฮามาหาครูบาตักน้ำฮืดตึงวันบอกว่าดีไล่เฮาแถมแล้วก็หมายความว่าเจ๊กเสงร้องไห้ครูบาก็หัวเราะบรรยากาศที่ตรงกันข้ามนะครับเข้าใจเจ๊กเสงไม่เข้าใจความหมายของครูบาแล้วครูบาก็ว่าบ่ได้ใจจะอ่านกูบ่ได้ไล่มึงจะไปจากกูแล้วกูหูเพราะว่ามึงพ้นกรรมเก่าที่ได้ลักกินข้าวบาทพระมาแล้วชาติก่อนท่านระลึกชาติได้นะครับครูบาชาตินี้มึงจึงต้องมาตักน้ำฮื้อกินนานถึง10 ปีกูจะฮื้อพรมึงตั้งใจถือสัจจะรับศีลแต่บัดนี้แล้วต่อไปมึงจะได้เป็นเศรษฐีแล้วบ่ท่ากลับมาหากูเนอร์อันนี้ก็เป็นคำเล่าตามเจ๊กเสงก็เลยงงที่ครูบากล่าวอย่างนั้นก็ถามว่าเป็นเศรษฐีได้อย่างไรขายขนมยังบ่ได้สักแถบเชียงใหม่สมัยก่อนเขาใช้เงินรูปีอังกฤษนะครับท่านผู้ฟังครับก็ทำให้1 แถบก็เท่ากับ80 สตางค์ไทยเราสมัยอดีตครูบาเจ้าโสภาท่านก็ให้ศีลเจ๊กเสงแล้วก็ให้พรเจ๊กเสงยกมือไหว้แล้วก็ร้องไห้ครูบาท่านจึงพูดปลอบใจว่าไอ้เสงมึงบ่ท่าร้องไห้มึงไปดีมึงจะได้ไปอยู่เมืองบางกอกเป็นเศรษฐีเนอร์นะเพิ่นก็ให้ศีลให้พรแล้วท่านว่าวันนี้เวลาย่ำค่ำค่อยกลับบ้านเวลาเที่ยงคือมึงตื่นแล้วออกจากบ้านไปที่ป่าช้าไปเหี้ยวนะครับนอนในศาลาป่าเหี้ยวจะมีคนเอาโชคมาให้มึงแล้วมึงจะได้เงินเพราะชาติก่อนไอ้หมู่นั้นเป็นหนี้มึงคืนนี้มันเอามาใช้มึงแล้วบ่เป็นบาปไปเตอะค่ำแล้วเจ๊กเสงก็ก้มกราบครูบาเจ้าโสภาวัดฝายหินแล้วก็ออกจากวัดฝายหินไประยะทางบ้านเจ๊กเสง
อยู่แถวป่าช้าทุ่งช้างคลานคืนนั้นพอถึงกำหนดเวลาที่ครูบาท่านกำหนดไว้ก็มีพวกจีนฮ่อถือสัญชาติฮอลันดาขนฝิ่นไปซ่อนไว้ที่ป่าช้าขุดหลุมฝังไว้ใกล้ๆหลุมฝังศพแจ็คเสงแอบดูจนพวกจีนเหล่านั้นกลับบ้านไปแล้วแจ็คเสงจึงถือโอกาสตอนนี้แอบซ่อนตัวไปย้ายปิ๊บยาฝิ่นไว้ที่อื่นรวมถึง10ปิ๊บไปฝังไว้ในหลุมศพร้างเพื่อพรางตาคนแล้วก็กลับมานอนต่อปล่อยเวลาล่วงเลยไป3 วันแล้วก็แอบดูเจ้าของเดิมมาค้นจนอ่อนอกอ่อนใจก็ไม่พบฝิ่นต่อมาเจ๊กเสงก็แอบเอายาฝิ่นนี้มานิดเดียวเพื่อไปขายก็ได้นำฝิ่นนี้ไปขายให้เท่าแก่สะอุ่นสัวเฮงเสงสามีแม่นึงคือสกุลชวชาตินะครับเมื่อก่อนเป็นกงสีฝิ่นอยู่บ้านห่อเวลานี้เหลือแต่ลูกชายมีร้านค้าและก็ตึกอยู่หน้าออมสินสาขาข้างวัดมหาวันถนนท่าแพเชียงใหม่ก็ชื่อคุณจิตชวชาติเป็นกรรมการวัดมหาวันในสมัยนั้นก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้วอย่างไรนะครับแจ็คเสงก็ไปกระซิบว่าเท่าแก่ว่ามีฝิ่นหรือซื้อไหมเท่าแก่ชะอุ่นมองหน้าแจ็คเสงแล้วก็สงสัยว่าไอ้ย่าไอ้เสงเองแบกขนมโกขายทุกวันแล้วเองมาพูดเรื่องฝิ่นข้าชักสงสัยว่าเองจะเมาเหล้าแล้วมาพูดแจ็คเสงก็โมโหตอบว่าคนอย่างอ้วจะมีบ้างไม่ได้หรือไม่เชื่อดูของอ้วซี่พร้อมกับมือควักห่อของออกจากชายพกยื่นให้เท่าแก่ดูเท่าแก่ชะอุ่นจุงแจ็คเสงเข้าไปในโรงยาโรงฝิ่นนะครับแล้วก็พิสูจน์ด้วยการทดลองคือสูบดูเมื่อปั่นเข้าเป็นหลอดแยงเข้าไปในกล้องอัดอยู่พักเดียวร้องไอ้ย่าของหรือ100%หรือมีมากไหมเท่าแก่ถามหรือจะซื้อกี่ตำลึงว่ามีขายแจ็คเสงตอบนะครับแจ็คเสงตอบว่าเงินหรือมีกี่หมื่นเท่าแก่ชะอุ่นทำตาโตไอ้เจ๋งมึงมีเท่าไหร่กูซื้อหมด 4-5,000 ตำลึงมึงเอามาอะไรทำนองนั้นก็เป็นการพูดคุยกันในสื่อภาษาคนจีนนะครับท่านผู้ฟังในยุคที่จะเอาฝิ่นขายให้เท่าแก่ลงฝิ่นก็จากนั้นแจ็คเสงก็ทยอยมาขายทีละ100 ตำลึงจนได้เงินมากพอมีเงินซื้อเรือมาลำใหญ่ลำหนึ่งก็เตรียมตัวล่องไปบางกอกแจ็คเสงฉลาดที่ไม่ยอมขนฝิ่นล่องกรุงเทพพยายามขายฝิ่นที่เชียงใหม่จนหมดก็ได้เงินหลายหมื่นบาทนะครับท่านผู้ฟังโดยเท่าแก่ชะอุ่นช่วยซื้อเอาไว้จนหมดก็ต้องหาเงินร่วมเดือนคนจีนเขาไม่หักหลังกันนะครับเท่าแก่ชะอุ่นได้ช่วยสงเคราะห์จัดคนถ่อและหาวิธีเอาเงินลงเรือแจ็คเสงก็เอาเงินใส่ไหกระเทียมข้างล่างแล้วก็เอาปลาร้าใส่ทับข้างบนปิดฝาแน่นด้วยไม้เอาดินเหนียวยาจนแน่นแล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ก็ล่องเรือไปบางกอกนะครับมาตั้งตัวค้าขายในย่านสำเพ็งจนร่ำรวยเป็นเศรษฐีจริงและก็อาจมีลูกหลานสืบตระกูลอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับท่านผู้ฟังก็เป็นเรื่องราวที่กล่าวเป็นหลักฐานไว้ตามที่เราเล่าสืบกันมานะครับถึงสาระสำคัญในเรื่องเหล่านี้ส่วนที่ท่านรับฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณซึ่งการที่ท่านราชครูเมืองเชียงใหม่ก็คือครูบาเจ้าโสภาวัดฝายหินท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์แรกรูปแรกเป็นที่พระอภัยสารทะ
สืบมาจนถึงพระอภัยสารทะเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ที่3วัดเชตวันเชียงใหม่แล้วก็ครูบาอินทจักรซึ่งเป็นทวดของผู้ที่เขียนในสมัยนั้นนะครับก็เป็นอุปชาของท่านเจ้าคุณอภัยและพระศรีละสาธนโสพลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ที่6ของเชียงใหม่นะครับก็เป็นวารสารที่กล่าวถึงสิงห์เจ้าพ่อดำแห่งที่นำเล่าที่เกี่ยวกับเรื่องของสิงห์ของพ่อดำพ่อแดงที่วัดบุพารามนะครับเป็นข้อความที่นำเล่าต่อๆกันมานะครับท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งนำเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกันครับก็เป็นวันสำคัญในขณะที่รอเวลาเป็นรายการพิเศษนะครับที่จะมีพิธีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุและก็รูปเหมือนครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะวันนี้นะครับ21เมษายนก็เป็นวันเสาร์ที่21เมษายนวันนี้ก็ศรัทธาของวัดฝายหินก็แต่งดากันมาหลายวันเตรียมสถานที่กันมาหลายวันวัดฝายหินในปัจจุบันก็มีอาจารย์พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นเจ้าวาดวัดฝายหินพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจเป็นรองเจ้าวาดวัดฝายหินและเป็นผู้อำนวยการสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับพร้อมศรัทธาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนบ้านใกล้เรือนเคียงไม่ว่าจะเป็นฝายหินป่าแดงในพื้นที่ในตำบลสุเทพวันนี้ก็กราบรัตนาพระสงฆ์ในตำบลสุเทพแล้วก็พระเถรครูบาอาจารย์ในส่วนของคณะสงฆ์เชียงใหม่นะครับมาเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับที่จะได้ทำพิธีในวันนี้นะครับช่วงบ่ายวันนี้13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ได้กราบรัตนาโดยพิธีก็จะเริ่มในช่วง 12 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปคณะสงฆ์คณะศิษย์คณะศรัทธาของวัดฝายหินและญาติธรรมพร้อมกันในพิธี 13 นาฬิกา 9 นาทีประธานในพิธีก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยมัคคณายกปุจจารก็นำบูชาพระรัตนตรัยสมาทานเบญจศีลอาราธนาธรรมประธานสงฆ์ให้ศีลแสดงพระธรรมเทศนากับเรื่องกันในส่วนของการเจริญพุทธมนต์และก็สวดมาติกาทักษิณากล่าวคำถวายน้ำสงฆ์อธิธาตุหรือรูปเหมือนครูบาเจ้าโสภาวันนี้นะครับถวายเครื่องทายทานแด่พระสงฆ์อนุโมทนาแล้วก็ส่งน้ำรูปปั้นครูบาโสภาแทนเจดีย์อธิธาตุนะครับก็เป็นส่วนที่จะได้มีพิธีกันในช่วงเวลา12 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้จนกว่าจะแล้วเสร็จก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทางเครือข่ายสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วันนี้ก็คงจะถ่ายทอดบรรยากาศเสียงและภาพนะครับไปสู่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังซึ่งอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่รับชมรับฟังในเครือข่ายโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรมในช่วงนี้เป็นต้นไปนะก็ถ่ายทอดเสียงและภาพผมเกษตรเพชรตำลิดผู้ดำเนินรายการพิเศษก็ต้องการจะสนองงานในส่วนของงานซึ่งพระเถรครูบาอาจารย์ในยุคอดีตได้สร้างสิ่งดีงามไว้ก็คือครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์เป็นวันกตัญญูเป็นการกล่าวถึงชาติการของครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะวันนี้ก็เป็นวันที่ครบ187 ปีของครูบาเจ้าโสภาเพราะว่าถ้าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน12เนี่ยท่านมรณภาพและเป็นวันคล้ายวันมรณะ21 เมษายนท่านมรณภาพเมื่อ21 เมษายน 2457นะครับแต่ว่าถ้าเรานับจากวันเกิดของท่านมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่า187 ปีชาติการของครูบาเจ้าโสภาก็นำเล่าให้ท่านได้คิดได้พิจารณาแล้วก็ในส่วน เป็นมรณานุสติเมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศการสุมาคารวะพระสงฆ์ของคณะสงฆ์เชียงใหม่ผมเกษตรเพชรตำลิดได้มีโอกาสไปร่วมถ่ายภาพ
ทำข่าวรายงานข่าวกันที่พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่ก็มีพระเถระครูบาอาจารย์ในส่วนของคณะสงฆ์เชียงใหม่ที่เป็นพระมหาเถระโดยการนำของพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโรเป็นประธานสงฆ์ที่รับคารวะจากพระสังฆาธิการมีพระเถระที่รับคารวะมีพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลฝ่ายวิปัสสนาหลวงปู่ทองจากวัดพระธาตุศรีจอมทองเป็นประธานสงฆ์รับคารวะมีพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระอารามหลวงแล้วก็มีพระเถรานุเถระมีพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วก็มีพระเถรานุเถระอีกหลายรูปก็คงไม่ต้องเอ่ยนามถึงนะครับก็เป็นสามีจิกรรมเป็นการคารวะในเทศกาลปีใหม่เมืองนะครับเป็นประจำหลังจากเสร็จงานปีใหม่เมืองได้5วันเทศกาลเข้าพรรษาและออกพรรษาเทศกาลปีใหม่เมืองคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ก็จะรวมกันมาในส่วนของคณะสงฆ์25อำเภอมีเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลและท่านเจ้าวาดนะครับในส่วนของคณะสงฆ์เมื่อวานนี้ก็เต็มพระวิหารหลวงของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับพระเถรานุเถระก็เจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมวงศานุวงศ์ก่อนที่จะทำพิธีกระทำสามีจิกรรมคารวะดำหัวนะครับก็เมื่อวานนี้หลวงปู่ทองหรือพระพรหมมงคลฝ่ายวิปัสสนาท่านก็มีธรรมเมตตารับคารวะแล้วก็ให้โอวาทก่อนให้พรกับคณะสงฆ์ที่คารวะนะครับท่านก็เตือนในเรื่องของมรณานุสติให้ระนึกถึงความตายและก็กล่าวถึงปฏิสันฐานธรรมะปฏิสันฐาน2ประการไม่ว่าจะเป็นอามิตรปฏิสันฐานธรรมะปฏิสันฐานโดยวัดพระสิงห์วรมหาวิหารโดยการนำของพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์เจ้าวาดวัดพระสิงห์ท่านก็มีธรรมเมตตาจัดสถานที่ในการจัดพิธีคารวะสุมาคารวะในเทศกาลปีใหม่เมืองของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับก็มีพระเถรานุเถระทุกระดับของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เดินทางกันมานะครับเป็นพลังก็หลังจากจบพิธีก็ฝนพรำทำให้ดับร้อนในช่วงพิธีเสร็จในช่วงบ่าย2เศษเกือบบ่าย3เมื่อวานนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำเล่าให้เห็นความสำคัญของการแสดงออกซึ่งสามีจิกรรมอปจายนะของท่านเจ้าวาดรองเจ้าวาดผู้ช่วยเจ้าวาดในระดับพระสังฆาธิการระดับล่างขึ้นไปจนถึงระดับพระสังฆาธิการฝ่ายปกครองเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเจ้าคณะจังหวัดรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับรวมไปถึงที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคนะครับของคณะสงฆ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ก็มาร่วมกระทำสามีจิกรรมก็เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างของชาวเชียงใหม่ที่เคยถือปฏิบัติกันมาจากพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ได้ถือปฏิบัติกันก็นำบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับท่านผู้ฟังในส่วนข่าวสารต่างๆนะครับที่เราจะเสริมรอเวลาในพิธีวันนี้นะครับตัวของข้าพเจ้าตัดชั่วขัดเกลาพร้อมเป็นผู้มีศีลกลัวกรรมกลัวบาปสิ่งหยาบที่เป็นมลทิน
ชำระให้สิ้นย่นยินเอาทำบรรเทาเกี่ยวไว้หิริโอตปะให้ทำชนะหลายสิ่งเคยโง่เขลากายยังเป็นคนจิตพ้นร้อนรนมัวเมาละทิ้งใจเก่าใจใหม่เป็นเทวดาเข้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองผ่องภัยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาสติครับท่านผู้ฟังกำลังให้เกียรติรับฟังคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่วัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ผมเกษตรเพชรสำริดผู้ดำเนินรายการพิเศษในงานประเพณีสงน้ำเจดีย์อธิธาตุนะครับโดยมีสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรมตั้งอยู่ที่วัดฝายหินนะครับ 104.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายวันนี้ก็คงลิงก์สัญญาณไปยังเครือข่าย FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อยอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านก็มีอาจารย์พระครูสุจินต์นันทธรรมเป็นผู้อำนวยการสถานีก็ลิงก์สัญญาณกันประจำวันนะครับช่วงเวลานี้นอกจากนั้นก็ในช่วงที่รอเวลาในพิธีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุรูปเหมือนครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะวันนี้ช่วงเวลา 13 นาฬิกาขณะนี้เวลาก็ยังมีเวลาอยู่ก็เชิญชวนท่านผู้ฟังซึ่งอยู่ในตัวเมืองหรืออำเภอใกล้เคียงของตัวเมืองเชียงใหม่เรานี่นะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่จะมาร่วมงานนี้ยังทันอยู่นะครับก็เป็นส่วนที่เราจัดรายการพิเศษเพื่อรอเวลาคณะสงฆ์ซึ่งได้กราบราธนามาในงานพิธีนี้ในช่วง 13 นาฬิกาแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ที่กำลังเดินทางมาคณะศรัทธาหลายท่านที่กำลังเดินทางมาโดยเฉพาะญาติธรรมที่รับฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ในช่วงที่รอเวลาแล้วก็ผู้ดำเนินรายการก็นำเล่าประวัติของครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะมาหลายวันแล้วนะทำสปอร์ตเล็กๆน้อยๆเพื่อการประชาสัมพันธ์งานของครูบาเจ้าโสภาเป็นการจัดงานประจำปีวันกตัญญูทุกวันที่ 21 เมษายนของทุกปีก็มีกิจกรรมวันกตัญญูของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่และก็พื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงานนี้ยามนุษย์เทโวสองชายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเถิดคงขออนุญาตทำหน้าที่เป็นกระจกเงารอเวลาอยู่นะครับก็ขออนุญาตรายงานข่าวสารในพื้นที่เชียงใหม่ลำพูนภาคเหนือให้ท่านได้รับรู้รับทราบในช่วงของรายการพิเศษกันนะครับก็คงไปยังข่าวในพื้นที่ของเชียงใหม่เราก่อนนะครับที่รอเวลาอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับก็พิธีดำหัวอธิการบดี12 สถาบันอุดมศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เป็นการรายงานข่าวบรรยากาศเมื่อวานนี้20 เมษายนที่สาราธรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีศาสตราจารย์ดร.ไพโรจน์ วิริยะจารีรักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและทรัพยากรบุคคลผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ร่วมพิธีดำหัวอธิการบดี12 สถาบันอุดมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อธิการบดีคณะผู้บริหารบุคลากรตัวแทนศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันจาก12 สถาบันอุดมศึกษาเชียงใหม่เมื่อวานนี้ก็ร่วมงานกันเป็นจำนวนมากแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอพรปีใหม่เมืองเทศกาลสงกรานต์ปีนี้อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีล้านนา
สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของข่าวสารที่เราได้รับรู้รับทราบรายงานกันส่วนข่าวเมื่อวานนี้ที่ทางคณะสงฆ์ได้รดน้ำดำหัวผู้ดำเนินรายการรายงานไปแล้วในช่วงตอนต้นส่วนข่าวต่อเนื่องของจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานมหกรรมรวมพลังเครือข่ายแรงงานโดยหลายหน่วยงานร่วมกันลงนามความร่วมมือช่วง 11 นาฬิกาเมื่อวานนี้นายประวิน ชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ร่วมเปิดงานมหกรรม รวมพลังเครือข่ายแรงงานสร้างชาติด้วยศาสตร์พระราชาก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปกครองจังหวัดสำนักงานจังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดเกษตรจังหวัดยุติธรรมจังหวัดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเครือข่ายแรงงานอาสาสมัครแรงงานรวมแล้ว9องค์กรนะครับบันทึกข้อตกลงร่วมกันภาคีอาสาสมัครเพื่อประชาชนจังหวัดเชียงใหม่2วันนะครับ20เมื่อวานนี้และ21เมษายนวันนี้อีก1วันนะครับในส่วนของห้องแกรนด์ฮอลนะครับโรงแรมฮอไรซันวินเลดรีสอร์ทภายในสวนพฤกษศาสตร์ทวีชนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านรับรู้รับทราบงานข่าวนี้ซึ่งในขณะนี้เรารอเวลาที่จะถึงพิธีของงานวันกตัญญูของวัดฝายหินช่วงเวลา 13 นาฬิกาก็รายงานข่าวไปยังที่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเชิญชวนชาวน่านใช้วิธี3ป1รอช่วยชาติประหยัดพลังงานเมื่อวานนี้นายไพศาลวิมลรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวกับทีมข่าวของจังหวัดน่านว่าก็เป็นการขอความร่วมมือประชาชนชาวน่านช่วยประหยัดพลังงานในช่วงหน้าร้อนปีนี้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในครัวเรือนให้ความสำคัญต่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศขอความร่วมมือจากประชาชนชาวน่านผ่านวิธีการปิดปรับปลดเปลี่ยนประชาชนสามารถทำได้โดยง่ายนะครับโดยทางนายณพดลอุตสาหะพลังงานจังหวัดน่านได้ชี้แจงว่าวิธีการปิดการปรับการปลดการเปลี่ยนว่าจากข้อมูลของสำนักนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานได้เผยถึงการใช้ไฟฟ้าสูงสุดของประเทศไทยช่วงหน้าร้อนปี 2561 ว่าเกิดขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมจากปีที่ข้อมูลของปีที่ผ่านมาก็อยู่ที่ระดับ3,303 เมกะวัตต์พีคไฟฟ้าต่ำที่มีการพยากรณ์ไว้ราว 2,000 เมกะวัตต์ในปี 2561 ในปีนี้สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานคาดว่าพีคไฟฟ้าจะอยู่ที่ 31 หรือว่า 31,000 เมกะวัตต์เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาร้อยละ 2.1 นะครับก็ปัจจัยสำคัญที่จะทำการพยากรณ์การใช้ไฟฟ้าเบี่ยงเบนไปจากการคาดการณ์เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนครับก็กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์อุณหภูมิช่วงหน้าร้อน 36-38 องศาเซนเซียสหากอุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงลดลง1 องศาเซนเซียสก็จะมีผลต่อการใช้ไฟฟ้าประมาณ 400 เมกะวัตต์สำนักงานพลังงานต้องการสร้างความตระหนักในการประหยัดพลังงานและก็ขอความร่วมมือช่วยลดการใช้ไฟฟ้าด้วยการช่วยชาติลดพีคไฟฟ้ากลางวันและกลางคืนปิดปรับลดเปลี่ยนการใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้า2ช่วงเวลาครั้งละ2ชั่วโมงก็คือลดพีคไฟฟ้าช่วงกลางวันตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย3โมงคือ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและลดพีคไฟฟ้าช่วงกลางคืนตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาเป็นระยะเวลา2เดือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนพฤษภาคม 2561 สิ่งที่ทุกคนทำได้ทันทีก็คือปิดไฟดวงที่ไม่จำเป็นปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมอยู่ที่ 26 องศาเซนเซียสเพิ่ม 1 องศาประหยัดไฟเพิ่มได้ 10%พร้อมกับการปรับโหมดของเครื่องปรับอากาศนะครับให้ปลดในส่วนให้ปลดปลั๊กไฟเมื่อเลิกใช้ไฟฟ้าแล้วก็การเป
ปลี่ยนใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้อุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงานเบอร์ 5ประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวถึงชาวน่านสามารถสอบถามรายละเอียดการประหยัดไฟฟ้าได้ที่สำนักงานพลังงานจังหวัดน่าน054-716-028อันนี้ก็เป็นความร่วมมือของการประหยัดพลังงานไฟฟ้าเป็นสหายกับเหล่าเทวะเทวันจงคอยคุ้มกันคุ้มครองผ่องภัยรักษาทางโลกทางธรรมชักนำดังจินตนาสติปัญญามนุษย์เทโวส่องชายปรารถนาจงเห็นผลสำเร็จใจงามดังเพชรเหมือนดังที่มุ่งหมายทำชั่วไม่ขึ้นทำบาปไม่ขึ้นไม่ไปทำดีลื่นไหลดังตั้งใจด้วยเถิดครับท่านกำลังให้เกียรติรับชมรายการพิเศษนะครับงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุรูปเหมือนครูบาเจ้าโสภาผ้าไผ่สารทะสังฆปาโมกข์ปฐมสังฆราชล้านนาสมัยรัชกาลที่5และเป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกณวัดฝายหินตำบลตุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะครับ21เมษายน2561ช่วงเวลา 13 นาฬิกาที่จะมาถึงซึ่งทางคณะสงฆ์วัดฝายหินโดยการนำของอาจารย์พระครูปริยัติยานุศาสตร์เจ้าวาดวัดฝายหินอาจารย์พระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจรองเจ้าวาดวัดฝายหินพระภิกษุสามเณรแม่ชีแล้วก็ศรัทธาของวัดฝายหินทายกทายิกาบาสุปฏิกาของวัดฝายหินทุกหลังคาเรือนรวมไปถึงญาติธรรมทางใกล้ทางไกลพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงานกันแล้วแต่งดากันในหลายวันจนถึงขณะนี้วันนี้ก็เป็นวันกตัญญูของชาวบ้านวัดฝายหินนะครับวันกตัญญูที่สำคัญรำลึกนึกถึงครูบาเจ้าโสภาผ้าไผ่สารทะชาติการ187ปีในปีนี้นะครับก็งานจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผู้ดำเนินรายการก็จัดรายการประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกล่าวข่าวสารที่มีอยู่ในพื้นที่ซึ่งเป็นรายการพิเศษวันนี้ให้ท่านหลายท่านกำลังเดินทางมายังไม่ถึงวัดฝายหินโดยเฉพาะประชากรชาวมช.ก็เชิญชวนนะครับร่วมในฐานะที่ท่านได้เป็นญาติธรรมกับวัดฝายหินมายาวนานนะครับประชากรมช.ทั้งสองฝั่งนะครับไม่ว่าจะฝั่งตะวันตกตะวันออกนะครับประชากรมช.ท่านต้องรักศักดิ์ศรีของความเป็นผู้อุปถัมภ์ท่านจะเหินห่างหรือไม่เหินห่างจากการเข้าถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งดังนั้นความรู้สึกดีๆก็จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับประชากรมช.ที่ได้ให้การอุปถัมภ์มายาวนานท่านจะจิตใจห่างไกลหรือไม่ห่างไกลอย่างไรผู้ดำเนินรายการก็ฝากไว้ว่าเรามีบุญนิธิสังสมซึ่งบุญก็คือการเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่าได้นับถือกันแต่เพียงปากเราต้องเข้าถึงกันด้วยความรู้สึกศรัทธาแล้วก็เข้าบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างแท้จริงท่านครูบาอาจารย์ท่านจะเป็นนักวิชาการเรียนรู้อะไรกันมามากมายแต่อาจจะเรียนรู้เรื่องของตนเองไม่จบไม่สิ้นนะครับชีวิตตนเองในการเป็นอาจารย์เป็นนักวิชาการก็เรียนไม่จบนะครับในวิชาการทางโลกตายเกิดอีกกี่สิบชาติก็ไม่จบนะครับอย่าลืมมรณานุสติและลึกนึกถึงความตายกันบ้างนะครับทุกรูปทุกนาม
ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังรวมไปถึงผู้ดำเนินรายการก็ลำลึกเมื่อวานนี้หลวงปู่ทองสิริมังคโรก็เตือนสติเรื่องของมรณานุสติว่าความตายมีกันทุกคนก็ขอให้เราได้รีบเร่งทำความดีกันอย่าได้ประมาทว่าเรายังไม่เป็นอะไรยังไม่เจ็บไม่ตายเพราะฉะนั้นวันนี้เรายังแข็งแรงมาวัดได้ก็มาดังนั้นถ้าเรามองย้อนรอยอดีต187ปีของตนบุญคือครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะท่านเกิดมาก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกก็มีการบรรพชาตามประวัติที่ผู้ดำเนินในการเล่าไปแล้วครูบาอาจารย์ชื่อเด็กชายควายมีรูปร่างหน้าตาที่เข้าสู่ร่มเงากาสาวพัสท่านอยู่ในร่มเงากาสาวพัสตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็อุปสมบทต่อเป็นพระภิกษุจนเรียกว่ามรณภาพคาผ้าเหลืองนะครับก็วันกตัญญูของชาวฝายหินวันนี้มาถึงแล้วก็เชิญชวนนะครับผู้ดำเนินรายการก็ขออนุญาตจัดรายการข่าวผสมผสานรอเวลาที่ท่านกำลังเดินทางมาขอให้ท่านขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์ก็รถเยอะนะครับถนนในเมืองเชียงใหม่พอหลายครอบครัวก็พาญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายไปพักผ่อนกันบ้างไปตามห้างสรรพสินค้าไปอาศัยแอร์ไปอุดหนุนสินค้าของภาคเอกชนกันบ้างแต่ประตูวัดเราเปิดกันแทบจะ24ชั่วโมงนะครับเชิญชวนท่านมาพักผ่อนภายในวัดวันนี้เชิญมาที่วัดฝายหินนะครับอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็เชิญชวนประชากรมช.นะครับอย่าให้เสียชื่อนะครับประชากรมช.จะห่างไกลพระรัตนตรัยไม่ห่างไกลพระรัตนตรัยอย่างไรเราไม่ว่ากันวันนี้ท่านยังมีลมหายใจอยู่วันที่ท่านไม่มีลมหายใจแล้วใครจะช่วยท่านได้อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนผมขออนุญาตไปรายงานข่าวจากทีมข่าวลำพูนเมื่อวานนี้พี่น้องชาวพุทธลำพูนร่วมประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าห่มและสงน้ำรูปเหมือนอนุสาวรีย์3ครูบาเพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสประเพณีปีใหม่เมืองของชาวล้านนานะครับเมื่อวานนี้ที่ลานอนุสาวรีย์3ครูบาอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนายอันสิทธิสัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกเหล่ากาชาติจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องชาวพุทธลำพูนและก็นักท่องเที่ยวร่วมกันเปลี่ยนผ้าห่มแล้วสงน้ำรูปเหมือนอนุสาวรีย์3ครูบาเป็นที่เคารพนับถือตั้งแต่ช่วงเช้านะครับที่อำเภอลี้7 นาฬิกาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งมังสวิรัติพระสงฆ์108รูปเวลา9:30 นาทีก็ประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าห่มและสงน้ำรูปเหมือนอนุสาวรีย์3ครูบาก็มีพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าอาวาสวัดพระธาตุอริพุนชัยวรมหาวิหารเป็นประธานสงฆ์มีนายอันสิทธิสัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับก็ภายในงานก็มีขบวนแห่รูปเหมือนครูบาทั้ง3ขบวนแห่สลุงหลวงขบวนแห่น้ำศักดิ์สิทธิ์จากดอยขมอและน้ำจากบ่อน้ำทิพย์อำเภอลี้9บ่อที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่วัดพระบาทห้วยต้มมาประกอบพิธีโดยพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนประกอบพิธีเปลี่ยนผ้ารูปเหมือนครูบาทั้ง3องค์พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมส่งน้ำอนุสาวรีย์3ครูบาสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมายุ84 พรรษาและในโอกาสที่สถาปนาอำเภอลี้ครบ100 ปีก็เริ่มเททองหล่อเมื่อวันที่22 กันยายนพุทธศักราช 2552ตัวอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอลี้บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข106เพื่อให้พี่น้องชาวพุทธในอำเภอลี้และผู้ที่ใช้เส้นทางสัญจรผ่านไปมาและนักท่องเที่ยวได้สักการะบูชาอนุสาวรีย์ดังกล่าวมีรูปเหมือนของ3ครูบาอริยสงฆ์ล้านนาจังหวัดลำพูนก็มีครูบาเจ้าศรีวิชัยแห่งวัดบ้านปางตำบลศรีวิชัยครูบาเจ้าอภิชัยยะขาวปีครูบาขาวปีวัดพระพุทธบาทผาหนามตำบลป่าไผ่และครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาวัดพระพุทธบาทห้วยต้มตำบลนาทรายซึ่งครูบาทั้ง3เป็นอริยสงฆ์มีถิ่นกำเนิดในอำเภอลี้จังหวัดลำพูน
เป็นที่เคารพนับถือของชาวล้านนาและพี่น้องชาวพุทธทั่วไปนะครับภายในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดีส่วนข่าวจากจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้พระมหาวุฒิชัยววชิระเมธีเปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ไร่เชิญตะวันที่เชียงรายทีมข่าวจากเชียงรายรายงานบรรยากาศที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันตำบลห้วยสักอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีประธานศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันพร้อมด้วยนายวิรัตจันทารองผู้ว่าการกลุ่มบริการอุตสาหกรรมสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยก็เปิดศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ไร่เชิญตะวันซึ่งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์ก็นำองค์ความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมให้การสนับสนุนแหล่งเรียนรู้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับวิสาหกิจชุมชนนะครับที่เชียงรายผ่านพ้นไปนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้รับรู้รับทราบกันกลับไปยังข่าวจังหวัดแพร่จัดหางานจังหวัดแพร่เดินหน้าสร้างยุวแรงงานเปิดโอกาสให้เยาวชนเรียนรู้โลกอาชีพสร้างรายได้นางอนุวรรณแสงประเสริฐจัดหางานจังหวัดแพร่กล่าวกับทีมข่าวของจังหวัดแพร่ตอนหนึ่งว่าก็ทำงานร่วมกับหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่จังหวัดแพร่แล้วในช่วงปิดภาคเรียนหรือช่วงว่างจากการเรียนเป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดแพร่ได้มีรายได้จากการประกอบอาชีพเสริมเรียกว่าพาร์ทไทม์ในช่วงนี้นะครับก็ยังไม่ได้เปิดภาคเรียนไปอีกข่าวหนึ่งก่อนที่เราจะใกล้เข้าสู่พิธีในช่วงบ่ายวันนี้ที่วัดฝายหินนะครับก็ข่าวจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะก็แก้ปัญหาเรื่องของกระแสไฟฟ้าปัญหาไฟตกไฟดับในพื้นที่อำเภอแม่เมาะนายอมรพันธ์ลีลาพรผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้า2กล่าวกับทีมข่าวของลำปางว่าชาวแม่เมาะอาจต้องประสบปัญหาไฟตกไฟดับบ่อยครั้งเนื่องจากความต้องการใช้ไฟฟ้าของคนในอำเภอสูงถึง9เมกะวัตต์และก็มีจำนวนผู้ใช้ไฟถึง 13,000 คนขณะที่อำเภอแม่เมาะยังไม่มีสถานีไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต้องรับไฟฟ้าจากสถานีไฟฟ้าแรงสูงลำปาง2ตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปางซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอแม่เมาะระยะทาง70กว่ากิโลเมตรสายส่งพาดผ่านพื้นที่ภูเขาสูงที่มีต้นไม้หนาแน่นทำให้สายไฟฟ้าถูกพาดผ่านด้วยกิ่งไม้และต้นไม้ส่งผลให้เกิดไฟตกไฟฟ้าดับอยู่เป็นประจำนะครับก็แก้ปัญหาเพื่อให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะได้ใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอในช่วงนี้นะครับก็เรื่องของไฟตกไฟดับอะไรทำนองนั้นอาจจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ก็ฝากกันนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านต้องทำการบ้านให้ทันอกทันใจหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ไฟดับพายุฝนฟ้าคะนองจากการติดตามการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาหรือศูนย์อุตุนิยมวิทยานะครับก็ในช่วงนี้พักฟังเพลงแล้วเราก็จะกลับมารายงานข่าวจากพี่น้องสื่อมวลชนอีกช่วงหนึ่งครับ ดเป็นทุกข์เหตุทำให้เกิดทุกข์ช่องทางดับทุกข์นั้นคืออุเบกขาอริยสัจสี่รวมความได้เห็นปัญญาส่องฉายบัญชาในภาวะจิตในโลกิยธรรมโลกุตระธรรมจุดเชื่อมที่นำเจริญสมาธิใจโคตระภูยานเชี่ยวชาญมั่นคงสดใสปัจจักตั้งใช้อธิบายถ่ายทอดให้เห็นพอ
ตระผู้ยานสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอน์สไตน์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในยานชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎพระไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรืองรุ่งเข้าเขตโสดาบันสิ่งที่พระองค์ทรงรู้แต่ไอน์สไตน์ไม่รู้เหมือนมองไม่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่อาจพิสูจน์ประเด็นพระองค์ทรงเห็นเพราะอยู่ในยานชั้นสูงรู้แจ้งแจ่มชัดการเปลี่ยนแปลงยิ่งนักกฎพระไตรลักษณ์ชักนำใจปรับปรุงกายนอกกายในแยกได้ปัญญาจะรุ่งมรรคญาณเรืองรุ่งเข้าเขตโสดาบันทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธัมมังขอเชิญท่านฟังในทรัพย์แท้3ประการประการที่1ทิฏฐิญาณังเป็นทานปัญญาเบ่งบานจิตนิ่งรู้แจ้งสดใสทิฏฐิภูตังบอกต่อให้ฟังประการที่2รู้เห็นเรื่องรองจิตพ้นจำกัดเงื่อนไขมุมมองทุกสิ่งรู้แจ้งความจริงแบบไหนธรรมจักรครับท่านอยู่ในช่วงของรายการพิเศษงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุรูปเหมือนครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทัศน์สังฆปาโมกข์ปฐมสังฆราชแห่งล้านนาสมัยรัชกาลที่5เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกเป็นวันกตัญญูของชาวคณะสงฆ์คณะศรัทธาคณะศิษย์ของวัดฝายหินวันนี้นะครับเวลา 13 นาฬิกาก็จะมีพิธีเดี๋ยวช่วง 12 นาฬิกาก็จะคืนสัญญาณเสียงและภาพไปยังศาลาบำเพ็ญงานกุศลงานส่งน้ำเจดีย์อธิธาตุนะครับก็จะตัดสัญญาณเสียงไปก็ขอรายงานข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือเพื่อส่งต่อไปยังเครือข่ายอีกส่วนหนึ่งก็มีจังหวัดพะเยานะครับที่มีการสนที่กำลังปปส.ภาค 5ตำรวจทหารฝ่ายปกครองบุกตรวจปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่โครงการประชาร่มเย็นโมเดลของได้ของกลางแล้วก็จับกุมผู้กระทำความผิดได้เป็นจำนวนมากนะครับที่พะเยาส่วนจังหวัดอื่น
ก็ที่เราได้รับรายงานกันเข้ามาจากแม่ฮ่องสอนนะครับชาวตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุแล้วก็เชิดชูปูชนียบุคคลวันนี้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเติงอำเภอปายนะครับตำบลแม่นาเติงอำเภอปายจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในหลายพื้นที่ก็โดยการนำของนายธนกิจฉันทะจำรัดศิลป์นายอำเภอปายแล้วก็ร่วมในพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราสอดแทรกในรายการพิเศษวันนี้นะครับก็ในส่วนของคนเชียงใหม่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็มีแนวทางบริหารจัดการเชื้อเพลิงย้ำให้ผู้นำชุมชนสร้างความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่นะครับห่วงเวลาห้ามเผานะครับก็ยังมีเวลาอยู่ที่ยังต้องหยุดการเผาห้ามเผาขอความร่วมมือจากพ่อเมืองเชียงใหม่วันนี้นะครับก็ขอบคุณในเครือข่ายวันนี้หลังจากนี้จะตัดสัญญาณไปยังศาลาปฏิบัติธรรมของวัดฝายหินซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีงานส่งน้ำเจดีย์อธิษฐานรูปเหมือนครูบาเจ้าโสภาพระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์ปฐมสังฆราชร้านนาในสมัยรัชกาลที่5นะครับวันนี้เป็นวันกตัญญูหลายท่านที่กำลังเดินทางมาพร้อมด้วยพระสงฆ์พระเถรานุเถระที่กราบราตนาในพิธี 13 นาฬิกาวันนี้ก็ไหว้สานะครับที่ท่านอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับนิมนต์ใบดีกานิมนต์แล้วก็ศรัทธาญาติธรรมทางใกล้ทางไกลร่วมงานวันนี้นะครับผมขออนุญาตจากลาแล้วก็ขอบคุณเครือข่ายไลฟ์บล็อกเฟซบุ๊กไลฟ์ยูทูบเว็บไซต์เครือข่ายต่างๆขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก็คงจะเป็นเสียงถ่ายทอดจนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับทั้งเสียงและภาพผ่านขึ้น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เป็นแม่ข่ายวันนี้ขอทุกคนทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆปฏิบัติภารกิจสุขกายสุขใจติดตามการถ่ายทอดเสียงงานประเพณีส่งน้ำเจดีย์อธิษฐานของวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นวันกตัญญู21 เมษายนวันนี้ 13 นาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่าจะแล้วเสร็จสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับคืนเวลากลับไปยังศาลาปฏิบัติธรรมใจไม่มีสิ่งใดเข้าบังประการที่3ทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิฏฐิธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพานทิฏฐิญาณังทิฏฐิภูตังทิฏฐิธรรมังพระธรรมปลูกฝังชาวพุทธรู้เห็นประสานอานาปานสติจิตรู้จิตตื่นเบิกบานทรัพย์3 ประการล้วนมีติดตัวทุกคนการที่3ทรัพย์นี้งดงามหนักหนาพระท่านบอกว่าก็คือทิฏฐิธรรมังธรรมเดิมที่แท้พ้นจากสังขารธรรมจิตว่างเลิศล้ำหรือสุญญตานิพพาน
งนิโรธแล้วเจริญมรรคศีลสมาธิปัญญาเป็นหลักเพ่งออกไปเห็นตัวทุกข์ตัวดักรู้แจ้งประจักษ์แล้วผลักออกไปเรียนรู้พระอริยะเอาธรรมะนั้นบ่งแก้ไขผู้มีจิตผู้มีธรรมเราไม่ใช่เราจะรู้ด้วยตัวเองไม่ได้อริยสัจตรัสไว้ให้เดินไปตามธรรมเจริญปัญญาในมรรคองค์8เป็นหลักนั้นงามเลิศล้ำรู้เนื้อรู้ตัวไม่ตกต่ำฝึกจิตฝึกใจให้ดื่มดำรู้รูปรู้นามแยกธาตุแยกขันธ์ละไม้คนละมือไม่นานแน่ไม่เพียงบทสังเสริมแปรให้คงเดิมเป็นไม่ได้แท้นั้นวิปัสสนาเถิดพุทธชนทุกท่านอริยสัจสร้างสรรค์คือธรรมราชา
10 ปี20 ปีและที่ผ่านมานั้นเหตุการณ์อย่างนั้นบ่เคยมีเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์แม่ก็เจ็บต้องและจะเกิดลูกลักที่ได้ฟูมฟักละนานนับเกือบปีตัดพันอังการละเดือนเพศพอดีละขึ้นเดือนน้ำปีสีมาลงอเมนมันพศ2374นั้นนาเมซอนเกิดลูกมาพร้อมเหตุการณ์นั้นใกล้แจ้งก่อนหันแสงสุริยะก็ป้อนนานอินตั้งแม่สอนดีใจได้ลูกฮักที่เป็นพ่อใจตั้งชื่อว่าควายเป็นมังคละร่างกายแข็งแรงครบ32ผิวพรรณพดผ่องบ่มีไฟกากะเจริญไวบ่มีภัยโลคะช่วยงานสับปะยางานละอ่อนผู้กรรมเนาะเต้นตีนเต้นมือบอกว่าถือว่าติ้วถึงตัวน้อยนิ้วกำแผ่วซิวแผ่วควานหับน้ำโบนัวว่าเฮือนเตือนจานห้องใจเนี่ยการเมื่อคืนตันเมื่อวันใดบ่ได้บังคับบ่ได้วอนขอบ่ต้องได้รอฮือบอกแม่ห้องใจจีมและน้องเด็กใจควายละอยู่กับพ่อแม่ควายเฝ้าดูแลและสุขสันต์หันษามีวันหนึ่งละท่านเจ้าปูบาได้เมตตาละมาบินทับบาทละมาหันใส่ตัวละเด็กชายควายแก่ก้าวว่องไวและมีเบลฉลาดผู้บามันวิชาจะขออาโดยญาติกับพ่อนานอินตะทันทีเอาไปเป็นละขยอมละห้ำเฮียนเขียนอ่านฝึกฝนสันดานกรมเก่าคัดสีคือได้เป็นละคนเก่งคนดีที่วัดไฟนี่ละใจนิ่มเตียงมันอยู่กับคนไปเหมือนผ้าไม้ตัดดาบอยู่กับคนมีปัญญาจะมีวิชาหลายลำคำตกน้ำมาหอนเป็นหินเนาะอยู่กับคนนะผ่านพาไปหาพิษอยู่กับบัณฑิตพาไปหาผลอยู่กับครูบาได้ศึกษาฝึกฝนมุ่งมันอดทนจนอายุ15เขียนตัวเมืองอ่านแถวตัวไทยอ่านออกเขียนได้ชะฉานเก่งกล้าครูบาพอหันอนาคตวันหน้าเลยบรรพชาเป็นสามเณรสู่ร่มเงาผ้ากาสาวาพัดท่องมนต์ทำวัดเคร่งครัดตามเกณฑ์พยัญชนะสละวักเวนแม่นตัดชัดเจนเป็นที่อวดอ้างอักขระวิธีบาลีนักธรรมเก่งแค้มชำนาญบ่ผิดพลาดพลังเก่งขนาดเนาะจิมมาบ้านละพ่อชาละไปศิษย์ภาคดเฮียงหูจนหมดยกของหลากหลายภาษาบาลีพิธีมนต์ละกระจายธรรมวินัยกันและพระไตรปิฎกสามารถรอบรู้อักษรศาสตร์ภาษาศาสตร์นานาก็บังคับประตูท่านได้ศึกษาเป็นมหามรดกตกทอดสืบคืนนะเมื่อมา179 ปีมาถึงบัดเดียวเนาะยังมาสูญหายแต่เมื่ออายุ22 ปีครบกำหนดก็ได้อุปสมบทตามความเมตตาของอาจารย์ท่านเจ้าครูบายิ่งเพิ่มศรัทธานักหนาปาปานพระมหาเถระสวามีนั่นนาปิดพระอุปชาติวัดป่าเด้งแห่งนั้นได้เจ้าอาวาสวัดป่าแพ่งเมตตามาเป็นกรรมวาจาจารย์วัดไฟหินเป็นอนุสาวนาจารย์ได้ฉายางามว่าโสภาภิกขุได้ศึกษากะเฮียนต่อเพิ่มเติมจากของเก่าเดิมมาจากเนนฮอดตุเฮียนแตกหานสำเร็จล่วงลุเป็นที่น่าสาธุยินนาดี
ำเฮียนต่อไปนั่นเล่าเป็นตูเจ้าได้ประมาณ1 ปีครูบามาลวิชัยก็ได้สิ้นชีวิตได้รับหน้าที่แต่นครูบาเจ้าเป็นผู้สืบทอดเจตนาลมพ่อพระน้อยขยมเป็นผู้นำเป็นเก่าจีนและน้องตั้งแต่ปีพ.ศ. 2398เป็นเริ่มทำตามแบบละครูบาอาจารย์ครูบาโสภาและมีวิชาเตกฉานตั้งกรรมนาบทานและอาคารละจัดการคือมีละตั้งการศึกษาเกษบานินลาและเหล่าสังฆะมูลกัดยายและวิทยาสามัญญาพิธานนั้นว่าเจ้าหูหลายแขนงวิชาตอนนั้นห้องว่ากัสถาเป็ดมักใครคือวัดละมีครบองค์3สร้างต้องรอบรู้ละได้เป็นผู้นำมีพระธรรมละมีเสียงนำนาวัดบอกมันคงสูงมามีบทบาทพุทธศาสตร์ก็จะตกต่ำยาถ้าบักเก่งเต้น้อยน้อครูบาโสภาได้รับการยกย่องเป็นผู้จบทองกะหลากหลายสาขาพระไตรปิฎกอัฏฐดีกาวิปัสสนากรรมฐานเข่งครัดจบนิรุตทางอักษรศาสตร์พหูสูตรนักปราชญ์และการปฏิบัติท่านเอาเงิมผาอยู่ตั้งหลังวัดบำเพ็ญวิปัสสนาถึงวันเงิมผาหลังวัดเอาปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเป็นขอบเขตและเป็นพื้นฐานพุทธศาสตร์จะอยู่ยั่งยืนนานวัดเป็นสถานที่น่ากลับไว้คนบ่หูบ่มีผู้นำคนบ่มีคุณธรรมบ้านเมืองจะฮ้อนหายจิมและน้องนอกจากด้านปริยัติและด้านปฏิบัติสิ่งสาราสัตว์ท่านยังหูภาษาเสียงนกเสียงหนูเสียงไก่เสียงกาถ้าตั้งนึกกัดถ้าก็เข้ามาหาอดครูบาท่านเก่งเวทมนต์กัดถ้าเหาะขืนไปมาบ่ต้องได้ขี่รถกัดถ้าอาโคมเป็นร้อยบดปันบดบ่ต้องจดยำใดถ้าได้เป็นสมัยไปเที่ยวเนาะเสียงนกเสียงกาได้เฮียนหูมาเปิ้นมีตำลาจากโบราณอาจารย์ต้องอาศัยและในปัญญาญาณตั้งกับละมาทานชานันเกกาผู้แต่มีแต่ในอดีตตะการในปัจจุบันขับมาให้ยืนยันตาถึงวันนี้ถ้าจะเขียมนะแม่เนาะเจ้าแหมมาเรื่องนั้นก็หันกันจะกับพี่น้องอังวะตะกงหงสาเปิ้นเล่าลือกันแต่เหินเมินมาว่าหันครูบาไปเดินบินทบาทศรัทธาตัดเอากะลงบาเป้าคัดจนเป็นเงางามจนสะอาดเอาใส่น้ำเมียงแล้วเอาใส่บาตรถวายท่านเจ้าครูบาท่องใครพิสูจน์เอากะลงเกิงนั้นแล้วก็เดินทางมาเสาะถามหามาปะกะลงบาเป้านั่นนาที่ต้านครูบาไฟหินดังอันเจ้าว่าครูบาเหาะเหินเดินอากาศไปบินทบาทที่อังวะอุ่นนั้นจิมและน้องโอ้ความดีที่ทำไว้ทดสอบผลแห่งความดีได้มาตอบสนองแต่ครูบาโสภาผู้สร้างความเลื่อง
ก่ศาสนาบวรและศรัทธาเจ้าบ้านทางการใดน้องทว่าตำแหน่งสังฆนายกาดังอันปกทดสอบพระภิกษุสงฆ์สามเณรจากวัดวาอารามต่างๆที่มาถึงแล้วก็นิมนต์ตามอัธยาศัยในช่วงนี้ก็ยังเหลือเวลาประมาณ30 นาทีก็จะเริ่มพิธีดังนั้นก็นิมนต์ในศาลาและก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับทำซาเวลาประมาณ30 นาทีก็จะได้เริ่มพิธี40 นาทีเมื่อพระสงฆ์มาพร้อมแล้วถึงเวลาก็จะได้เริ่มดำเนินการ